โดยปกติแล้วคุณผู้ฟังกำลังฟังรายการ นะอันนี้ไม่ได้แล้วนะฮะก็ที่นี่คือสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็เป็นสถานีพระพุทธศาสนาที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงคุณโยมฮะเพราะวันนี้หลวงพี่เลียวเข้ามาแล้วมาพร้อมกับวันนี้ฝนไม่ตกเมื่อคืนฝนตกแล้วก็แต่น้ำไม่ไหล น้ำที่กุฏิไม่ไหลฮะแต่อาบแล้วไหลแล้วนะวิ่งวุ่นกับท่านเจ้าอาวาส 2 รูป ไม่ได้วิ่งหมายถึงว่าเดินไปหาที่มาที่ไปของระบบน้ำนิดหนึ่งก็อุบิเหตุกันหน่อยฮะแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาสู่ช่วงรายการก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่าเรื่องราวให้ฟังในวันนี้นะเพราะว่าหลวงพี่มีความผิดส่วนตัวก็เลยต้องสารภาพออกอากาศ จริงๆเป็นเรื่องสมควรไหมก็พระทำโทษตัวเองไม่เห็นแปลกเนาะก็เจริญพรทุกท่านวันนี้หลวงพี่ก็มาในรูปแบบของความเป็นพระเนาะนะฮะแล้วก็ปกติเราจะให้พรกันหลังรายการแต่โยมก็บอกว่าท่านเจ้าคะด้วยสังขารอีฉันไม่ไหว งั้นด้วยสังขารหลวงพี่ก็ไม่ไหว งั้นเรามาเจอครึ่งทางเดี๋ยวเราหลังจากนั่งสมาธิเสร็จปุ๊บเราก็ให้พรกันแต่ตอนปิดท้ายก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะอันนี้ก็ต้องบอกคุณโยมไว้ก่อนว่ามันก็จะมีเปลี่ยนแปลงบ้างนะเผื่อบางท่านต้องรีบกลับไปนอนนะเพราะว่าด้วยต้องถนอมอายุไข เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเหลืออีกไม่กี่วันเนาะอีก2 วันหลวงพี่เชื่อมั่นว่าน้องๆแล้วก็คุณโยมหลายๆท่านปกติไม่ใช่พระนี่หว่ามาจัดรายการตอนนี้ทำไมเป็นพระทำไมมีพระมาจัดรายการแทนพี่เลียวคือบางคนเขาไม่รู้ข่าวนะเปิดมาเห็นเหลืองๆก็ปิดแล้ว เหลืองอีกแล้ว มากันตลอดเลยสถานีพระพุทธศาสนาโยมไม่ใช่สถานีร็อก ร็อก FM เงี้ยไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นจะให้พระไปจัดร็อกก็ไม่ได้วันอีก2 วันก็จะเป็นประเพณีของชาวจังหวัดเชียงใหม่เป็นวันศุกร์นะตรงกับวันศุกร์คุณโยมคือถ้าท่านใดที่อยากท้าทายชีวิต นี่ใช้คำนี้เลยเรียกว่าครั้งหนึ่งเป็นอันซีนเลยนะ1 ปีเขาจัดให้1 ครั้งก็คือเป็นประเพณีเดินขึ้นดอยสุเทพเดินขึ้นไปเพื่อทำการส่งน้ำองค์พระธาตุดอยสุเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเดินจริงโดยปกติคนโบราณหลวงพี่ต้องย้อนกลับไปให้ฟังก่อนโดยปกติแล้วคนโบราณนะฮะชาวล้านนาเนี่ยเขาจะเดินกันช่วงค่ำไม่ใช่ช่วงดึกเปลี่ยนผ่านวันอย่างวันศุกร์เนี่ยที่เขาจะมีก็คือมันเป็นวันโกนถูกไหมแต่วันจริงๆที่เขามีวัตถุประสงค์ก็คือมันคืออีก1 วันก็คือวันวิสาขาบูชาคุณโยมนั่นก็คือว่าบนวัดพระธาตุดอยสุเทพเนี่ยท่านก็จะมีพระเดินลงมาเพื่อให้ญาติโยมนั้นได้ใส่บาตรตรงบันไดนาคนะแล้วจากนั้นเนี่ยเสร็จปุ๊บก็ขึ้นไปฟังเทศฟังธรรมนิดนึงแล้วไฮไลท์ก็คือร่วมกันสงองค์น้ำพระธาตุนะองค์น้ำส่งน้ำองค์พระบรมธาตุดอยสุเทพนั่นน่ะคือเป้าหมายแล้วเขาก็เดินกลับไปแต่คราวนี้เมื่อวันเวลามันเปลี่ยนไปเขาก็เริ่มเดินกันแต่วันนะพอเดินกันแต่วันเนี่ยบางคนขึ้นไปถึงแล้วเดินไปถึงแล้วนะแล้วเขาจะบอกฉันมาทำอะไรที่นี่ คือมันไม่มีอะไรให้ทำไงนั่นแหละก็เลยต้องบอกว่าพอเสร็จปุ๊บเขาก็เดินกลับบางคนก็เดินเอากำลังอันนี้ก็ดีไปแต่คราวนี้เรื่องของเรื่องมันก็อย่างที่หลวงพี่เล่าให้ฟังชาวเชียงใหม่เนี่ยในยุคก่อนนั้นเขาจะใช้เส้นทางสุเทพถนนสุเทพซึ่งเป็นถนนที่ต้องเดินตัดผ่านวัดไฟหินที่หลวงพี่อยู่เนี่ย
นะแล้วก็เดินขึ้นไปนะเส้นทางธรรมชาติ แล้วก็ตัดลัดผ่านเข้าไปที่วัดจริงๆเป็นวัดผาลาดนะแล้วถัดจากวัดผาลาดไปหน่อยนึงเนี่ยมันจะเป็นสะพานมันก็คือสะพานตรงผาลาดนั่นแหละโดยปัจจุบันนะแต่เมื่อก่อนนี้มันจะเป็นเส้นทางที่เรียบน้ำตกมันเป็นน้ำตกก็เป็นน้ำตกสายเดียวกันห้วยแก้วเนี่ยแล้วก็ขึ้นไปเป็นน้ำตกสายมณฑาทานแล้วจากนั้นก็เดินขึ้นไปจะไปถึงโค้งขุนกันเนี่ยเขาจะคำนวณเวลากันคุณโยมปกติแล้วเขาจะออกตี 2ไปถึงโค้งขุนกันเนี่ยประมาณตี 5นิดเพื่อที่จะเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวให้เป็นชุดขาวส่วนผู้ชายก็หม้อห้อมแล้วจากนั้นก็ไอ้ข้าวของที่เตรียมเพื่อใส่บาตรเนี่ยเขาก็จะเดินต่ออีกนิดนึงประมาณสัก500 เมตรก็จะถึงตรงสะพานขออภัยตรงบันไดหน้าของวัดพระธาตุดอยสุเทพเขาจะอยู่ตรงนั้นรอใส่บาตรนั่นแหละครับนั่นคือที่มาที่ไปเนาะที่หลวงพี่เล่าให้ฟังก่อนเนี่ยแต่ปัจจุบันนี้ก็วันเวลาเปลี่ยนไปแต่การเดินยังคงเหมือนเดิมหลังจากที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นได้สร้างถนนขึ้นมานะตรงนี้ชาวเชียงใหม่เราก็ถือได้ว่าครูบาเจ้านั้นท่านเป็นผู้มีบุญคุณนะแล้วก็เป็นผู้ที่ริเริ่มตรงนี้ขึ้นมาโดยที่การสร้างทางเนี้ยไม่ใช้เงินรัฐแม้แต่บาทเดียวเป็นเงินจากคณะศรัทธาทั่วทุกสารทิศของภาคเหนือลงเรียกว่าเป็นข้าหบดีของชาวเชียงใหม่ลำพูนด้วยซ้ำก็ทำให้มีถนนนี้ขึ้นมาดังนั้นเพื่อเป็นการระลึกถึงครูบาเจ้าท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดพระธาตุดอยสุเทพท่านจึงมีดำริ ให้จัดเป็นประเพณีขึ้นมาก็เลยทำให้วัดในเมืองทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะร่วมกันจัดเป็นบูธนิทรรศการขึ้นมาดังนั้นวัดฝายหินของเราก็จึงเป็นหนึ่งในนั้นนะที่ไปตั้งเป็นบูธนิทรรศการหลวงพี่ก็ต้องไปประจำ นะตรงนั้นเพราะว่าหลายๆท่านก็บอกว่าให้ช่วยไปหน่อยเอาไปก็ไปแต่หลวงพี่ด้วยวันที่2หลวงพี่มีตรวจสุขภาพตั้งแต่เช้าต้องเจาะเลือดแล้วก็ตรวจคือตรวจละเอียดนะก็เลยอาจจะต้องไม่จะใช้เวลาน้อยหน่อยที่จะอยู่ข้างบนนะแต่ก็จะพยายามแหละเพราะว่าพอขึ้นแล้วมันลงไม่ค่อยได้เป็นเรื่องจริงคุณเขาจะปิดถนนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ขึ้นรถได้แต่ขาลงต้องเดินกลับเพราะรถขึ้นและลงไม่ได้เลยถนนเส้นนั้นนี่จะให้คนนั้นเดินอย่างเดียวแต่จะมีขบวนบุษบกนะเป็นขบวนอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานเนี่ยน้ำสงฆ์องค์พระธาตุดอยสุเทพเนี่ยเป็นขบวนพระราชทานนะเป็นบุษบกก็จะสลับสับเปลี่ยนบุคคลสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภออย่างเงี้ยก็มานะก็เขาก็จะเปลี่ยนตามจุดต่างๆเนาะนั่นแหละทุกปีคุณโยมนั่นแหละใครที่อยากจะท้าทายมาเดิน11 กิโลเองแต่เนื่องจากวันนี้หลวงพี่ค่อนข้างจะเอาหนักนะวันนี้หลวงพี่เพราะว่าก็ขึ้นไปดูน้องเนนไปดูพื้นที่นิดนึงแล้วหลังจากนั้นหลวงพี่ก็ต้องวัดระยะทางจากวัดผาลาดลงมาเดินลงมาจนถึงวัดฝายหินคือหลวงพี่ต้องเช็คระยะเพื่อที่จะต้องทำแผนที่เพราะว่าปีหน้านะคุณโยมชาวเชียงใหม่ท่านใดไม่รู้เดี๋ยวหลวงพี่แจ้งให้ฟังแล้วกันพอดีว่าพระอาจารย์สง่านะซึ่งท่านเป็นเจ้าวาดวัดผาลาดแล้วก็รักษาการเจ้าวาดวัดปันเสาท่านก็บอกว่าปีหน้าเนี่ยก็จะจัดคณะศรัทธาให้เดินขึ้นดอยเช่นกันแต่ว่าให้เป็นเส้นทางธรรมชาติคือเดินป่าละคุณโยมแต่เป็นการเดินป่าตอนกลางคืนเดินขึ้นไปจนถึงวัดผาลาดในวันมาฆบูชาปีหน้าเห็นอาจารย์ว่าอย่างนั้นนะผ่านหลวงพี่มาอีกทีหนึ่งก็ประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าตื่นเต้นเพราะว่าอะไรเพราะเส้นทางเนี้ยกลางคืนไม่มีใครเดินจริงๆ
แต่ถ้ามันเริ่มต้นได้จะดีมากเพราะต่อจากนั้นสามารถต่อไปวัดพระธาตุดอยสุเทพเป็นเส้นทางโบราณเดินด้วยเท้าแล้วผ่านคือเราใช้เส้นทางโบราณมากๆเลยนี่แหละเพราะฉะนั้นเป็นมิติใหม่หลวงพี่เห็นด้วยเนาะก็เราขับรถกันขึ้นดอยสุเทพมันก็มาช้านานแล้วลองเดินมั่งเหมือนคนโบราณมันได้อรรถรสเนาะก็เช่นเดียวกันอีกไม่นานอันนี้ก็บอกว่าเป็นโครงการเนาะของวัดฝายหินที่จะจัดปฏิบัติธรรมก็จะมีโครงการเดินเพื่อให้ดูจิตดูใจตัวเองเดินขึ้นไปบนวัดผาลาดผ่านเส้นทางธรรมชาติที่นักท่องเที่ยวเขาเดินกันเนี่ยนะภาวนาไปด้วยแล้วก็จะนำไปนั่งตามจุดต่างๆอย่างเช่นม่อนภาวนาอย่างเงี้ยอย่างเช่นวัดสามยอบอย่างเงี้ยซึ่งเป็นวัดโบราณคุณโยมจะเห็นแต่ฐานเนาะแล้วจากนั้นก็เดินไปเรื่อยๆมันก็จะมีจุดพักนะเป็นจุดศึกษาธรรมะจนถึงวัดผาลาดนั่นแหละก็จะมีเรื่องราวเรื่องเล่าผ่านตรงนี้แล้วเดี๋ยวพระอาจารย์สง่าท่านก็จะมาเป็นวิทยากรให้ด้วยอันนี้บอกไว้ก่อนนี่อันนี้เป็นโครงการที่กำลังจะเริ่มแล้วนะก็ไม่บอก เอาแค่นี้เกริ่นไว้ก่อนเนาะส่วนวันนี้หลวงพี่ก็เดินตามก็เอาการนะเดินรอบเลยร่วมเบ็ดเสร็จก็เกือบ10 โลแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นทางธรรมชาตินะป่าเขาเนี่ยบางคนก็บอกโอ้ยหนมหลวงพี่นี่ใส่จีวรอย่างหลวงพี่แล้วลองเดินดูสิหนมไหมล่ะ นะจะรู้ว่ามันทรหดมากวันนี้มีเรื่องราวที่หลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาเรียกว่าใช้เป็นธรรมะข้างทางได้หลวงพี่ก็มีเรื่องสารภาพก่อนเนาะพอดีว่าโดยส่วนตัวเมื่อวานเนี่ย ที่หลวงพี่ไม่สามารถจัดได้เพราะว่ามันเป็นการเขาเรียกว่ามันเพลียสะสมคุณโยมหลวงพี่เนี่ยนอนเช็คอุณหภูมิในกุฏิทุกคืนตอนกลางวันมัน40 องศาตอนกลางคืนมันเหลืออยู่32 33ประมาณนี้32 33 32 33นั่นแหละเราก็นอนได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ก็นอนแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บคือมันคลายความร้อนไงเสร็จปุ๊บด้วยความเพลียเมื่อวานนี้เพลียมากแล้วอยู่ๆหลวงพี่จำวัดยาวเลยเพราะฝนมันตกไงพอฝนมันตกแล้วรู้สึกว่ามันเย็นก็เลยเอนตัวหลับนิดนึงก็กะว่าแป๊บนะแล้วพอดีพระอาจารย์ท่านก็มาเช็คอินเทอร์เน็ตด้วยกะว่าอำนวยความสะดวกให้หลวงพี่จัดรายการที่กุฏิก็ต้องบอกท่านไว้ก่อนว่าในโอกาสต่อไปอาจจะเห็นแบ็กกราวด์เป็นกุฏิหลวงพี่ นะก็ปรากฏว่าหลับเลยจำวัดยาวเลยตื่นขึ้นมาอีกทีนึงคุณพระ6:15ตายแล้วโดยปกติหลวงพี่ทำวัดตี 4:30ไงอุ้ยตายแล้วทำไมเราเป็นอย่างเงี้ยหลวงพี่ก็รีบตื่นพอล้างหน้าเสร็จปุ๊บทำวัดเลยทำวัดเช้าทำวัดเนี่ยมันไม่มีเวลาที่แน่นอนคุณโยมคำว่าเช้าเนี่ยต่อให้คุณโยมตื่นสายขึ้นมาก็ทำวัดได้แต่คราวนี้เราเป็นภิกษุเราต้องมีเวลาที่แน่นอนในเมื่อเราพลาดโอกาสตรงนี้ตี 4แสดงว่านี่สัญญาไม่เที่ยงมันจะกลายเป็นคนเกียจค้านคือมันเหมือนมารมาสั่งไม่เป็นไรไม่ได้มันจะกลายเป็นเขาเรียกมันคงจะไม่ใช่นิสัยเป็นสันดานพระทำอย่างนั้นไม่ได้หลวงพี่ก็เลยรีบทำวัดเช้าแล้วก็ลงโทษตัวเองวันนี้หยิบบาตรออกไปบิณฑบาตปกติหลวงพี่จะอธิษฐานนะแล้วก็จะใส่รองเท้าเดินลงเขาไปก่อนเพราะว่ามันเป็นพื้นยังมาต่อยแล้วมันแตกแล้วเวลาเหยียบที่คุณนะคุณโยมหลวงพี่พระใหม่นะไม่ใช่พระที่ท่านโอ้โหเจนจัดเดิน
เพราะว่าอันนั้นเซลล์หนังเท้าของท่านตายแล้ว เวลาพระที่ท่านเดินเก่งๆเท้าเปล่าอ่ะคุณไปดูสิหนาขนาดนี้หนาจริงเรียกว่าแกะไม่รู้สึกอ่ะเอามีดเฉือนเนี่ยยังไม่รู้สึกเลยเพราะเซลล์มันตายแล้วไงคือท่านเดินจนเนื้อมันทบเป็นชั้นๆท่านก็ไม่เจ็บแต่เราเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้เลย โอ้โหนะพระบอบบางนะแล้วก็หลวงพี่ก็เลยทำโทษตัวเองถอดรองเท้ากลางเขาก่อนกลางทางแล้วก็เดินลงมันเจ็บให้มันเจ็บไปให้รู้ว่าอย่าทำอย่างนี้อีกคือเตือนตัวเราอย่าทำอย่างนี้อีกแล้วก็เดินพิจารณาไปเรื่อยๆทำไมเป็นงั้นแล้วก็วาดหวังว่าวันเนี้ยบิณฑบาตสั้นๆแล้วเดินหลบเข้าซอยได้ก็คือบุญไม่ได้นั่นก็คือเป็นการลงโทษตัวเองวันนี้จะเขาเรียกวันหลวงพี่ก็หมายมั่นว่าวันนี้หลวงพี่อาจจะไม่ได้ฉันทั้งวันแต่บังเอิญว่าบอกโยมน้องเขาไว้โยมอุปถากคือพระบอกโยมที่ภาวนาอุปถากได้นะแต่บังเอิญว่าหลวงพี่ก็เลยบอกโยมน้องเขาไว้ว่าภัตตาหารเนี่ยที่จะเอามาเนี่ยเอามาเผื่อก็เลยไม่ได้อะไรมากมายแต่เราลงโทษตัวเองว่าถ้าไม่ได้วันนี้ก็อาจจะไม่ได้ฉันเลยแม้กระทั่งโยมน้องเอามาถวายอาจจะไม่ฉันเดินพอเดินเสร็จปุ๊บก็บังเอิญว่ามีไม่ได้คาดหวังนะเพราะหลวงพี่เดินระยะสั้นแล้วเดินปิดบาทก็มีคุณโยมตัวน้อยเนาะวิ่งมาขอนิมนต์ใส่บาตรเอาหลวงพี่ก็รับบาตรแล้วก็ให้พรนึกในใจพระพุทธองค์ไม่ทอดทิ้งก็เดินแล้วก็ล้อเข้าซอยไม่สนแล้วได้อันเนี้ยไม่สนเราก็เดินล้อแล้วเดินออกกำลังจะเดินกลับก็มีน้องคุณโยมน้องนักศึกษานิมนต์ก็โมทนาแค่นั้นกลับได้มันนิดนึงไม่ได้เต็มบาทอะไรเหมือนทั่วไปไม่ลงโทษตัวเองก็เลยเสร็จปุ๊บพอขึ้นวัดยังไม่ฉันนั่งพิจารณาเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วภาพของหลวงพี่เนี่ยออกมา มันออกมาตอนที่ในสมัยเป็นคฤหัสถ์ในสมัยที่หลวงพี่เป็นวัยรุ่นห้าวๆเลยหลวงพี่เป็นบุคคลที่ต้องเท่ากันทำอะไรต้องเสมอนี่ตัวปัจเจกเลยเพราะฉะนั้นเวลาพระเดินสวนทำไมเราจะสวนไม่ได้เราก็คนถนนก็สาธารณะนี่เลยนะนี่คือหลวงพี่เลยเมื่อก่อนเนี้ยนั่นน่ะไม่ได้ก็ไปด้วยกันเราก็เป็นผู้ชายก็โดนพระได้เนี่ยวันนี้หลวงพี่เนี่ยเจอตัวเองในขณะที่เดินอยู่มันเป็นช่องฟุตบาทขนาดเล็กเพราะว่าโยมที่เขาขายของเขาเอารถเข็นขึ้นมามันก็เลยบีบทางหลวงพี่ไปไม่ได้คือคนจะเข้าได้แค่คนเดียวผ่านไปแล้วคราวนี้ก็จะมีโยมผู้หญิงเขาซื้อของอยู่เขาก็หลบหลวงพี่ก็เลยเดินมีโยมนักศึกษาแล้วตัวใหญ่ก็มองมาเป็นสายตาที่เหมือนที่หลวงพี่เคยทำมาก่อนเราเห็นตัวเองแล้วไงอารมณ์ว่าทำไมกูต้องหลบให้พระ อารมณ์นี้เลยแต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยความที่เหมือนกับรับรู้ว่าก็หลบโยมเขาก็หลบลงฟุตบาทในขณะที่หลวงพี่กำลังเดินเข้าซอกตรงนั้นไปเพื่อจะผ่านไปก็มีนักศึกษาอีกคนหนึ่งผู้ชายตัวผอมมากเดินเลยฟุบแต่มันพอดีฟุตบาทพอดีไม่เบียดพระตก ก็บุญแล้วนะพอผ่านมาปุ๊บหลวงพี่พิจารณาเลยนี่ตัวกรรมเราเห็นตัวเองเลยว่าเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเราเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้ววันนี้มันกลับมาแล้วอารมณ์นั้นมันกลับมาบอกเห็นไหมเราเคยทำอะไรกับใครอารมณ์นั้นมันก็จะกลับมาหาเรากฎแห่งกรรมวันนี้เห็นชัดมากหลายเรื่องนะและเป็นอะไรที่สุดๆเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะเดี๋ยวขอทักทายคุณโยมก่อนที่ไปเรื่องราวอื่นๆเนาะอาจจะกระเปิบกระป๊าบหน่อยนะขออนุญาตใช้คำหลวงพี่ภาสกร นะฮะคือหลวงพี่ก็เป็นพระที่ไม่ค่อยเรียบร้อยเหมือนกัน เมื่อก่อนนั่งด้วยกัน2 รูปหลวงพี่ท่านจะออกตัวให้ก่อนนั่นน่ะ บอกพระ2 รูปนี่ต้องบอกไว้ก่อนนะโยมไม่เรียบร้อย นะเราก็แอบยิ้มขอบคุณครับในใจแต่พอพูดถึงกุฏิแล้วก็ค่อยบอกท่านสารภาพหลวงพี่ครับรู้แล้ว ขออนุญาตทักทายเนาะคุณโยมลิลลี่นมัสการค่ะหลวงพี่เจริญพรโยมนัทนมัสการค่ะเจริญพรคุณโยมพี่มุนานมัสการค่ะเจริญพรต่อมาเป็นอันนี้อะไรเนี่ยนมัสการครับหลวงพี่อ่านว่าอะไรนะ stability นะแหมตั้งชื่อซะโยมพิสุกับนมัสการเจ้าค่ะเจริญพรคุณโยมกนิกานมัสการค่ะสาธุเจริญพรตอนนี้ตรังฝนตกเจ้าค่ะสมัยก่อนถ้าตกหนักนะแต่ฝน1ฝน2คุณโยมอย่าไปลองมันนะแล้วก็พยายามอย่าไปโดนฝนแรกๆมันคือฝนกรดเคยได้ยินไหมคำว่าฝนกรดเพราะว่ามันช้าเอาฝุ่นละอองด้วยแล้วก็สารเคมีด้วยควันต่างๆจากโรงงานเวลามันลงโดนตัวเนื้อตัวเราคุณโยมจะแสบเนาะแต่ไม่เกี่ยวกับพุทธกาลนะที่เป็นวิปโยคเป็นฤดูวิปโยคที่ฝนตกลงมาเป็นสีแดงไม่เกี่ยวกันอันโยมน้องป๋อมแปมนมัสการค่ะหลวงพี่เจริญพรนะอันนี้คุณโยมแสนสุขกราบนมัสการค่ะเจริญพรคุณโยมอันนี้ตีสลันวิทย์นมัสการครับหลวงพี่เจริญพรโยมคุณศักดิ์ธิรุตนมัสการครับเจริญพรคุณโยมเนาะมาอันนี้ส่วนของอะไรนะ YouTube ยังไม่ เอาเฉพาะอันนี้กัน Facebook ดีกว่าเดี๋ยววันเสาร์วันศุกร์วันที่2เดินขึ้นดอยวันเสาร์วันที่3ในวิสาขบูชานั้นจะเป็นการทำพิธีโอโหสิกรรมครั้งที่2ของปีนี้บนวัดฝายหินเนาะอันนี้เป็นพิธีนะคุณโยมนะก็ท่านใดว่างก็มาแล้วกัน นี่แหละเดี๋ยวหลวงพี่จะดูก่อนว่าทำบนลานด้านหน้าได้ไหมเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยคุณโยมขึ้นมาบนวัดฝายหินแล้วไม่เจอพอไม่เจอก็กลับแล้วก็บอกไม่เห็นมีเลยคือที่ทำเนี่ยมันอยู่ในหลืบ ศาลาอเนกประสงค์ของวัดฝายหินเนี่ยอยู่ด้านหลังอันนี้โยมเหล่งอยู่ใช่ไหมถ้าคุณโยมเหล่งมาเนี่ยก็จะเห็นว่าไอ้ศาลาที่หลวงพี่นั่งประกาศโอโหสิกรรมให้อันนั้นแหละมันอยู่ข้างหลังไงแต่โยมที่เขาไม่รู้เนี่ยอยู่เชียงใหม่แต่ไม่เคยมาวัดฝายหินพอขึ้นมาไม่เห็นเนี่ยกลับก็เลยบอกพระอาจารย์ไว้ว่าเดี๋ยวขอวิสาขานี้จะขอจัดด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวผางประทีปก็คือโคมประทีปเนี่ยวันที่3ก็จะจุดให้เป็นทางเลยโยมจะได้รู้ว่ามีงาน ตรงนี้หลวงพี่ทำอโหสิกรรมครั้งที่2นะคุณโยมครั้งที่3อีกทีก็อาสาฬหบูชาปีหนึ่งทำ3 หนไม่ทำแล้วเปลืองกำลังส่วนที่เหลือก็แค่ประกาศไม่ได้ทำเป็นพิธีเนาะอันนี้แจ้งไว้ก่อนเสาร์นี้แล้วก็ซึ่งเสาร์นี้ไม่ใช่เวรเดอะเฮียนเพราะฉะนั้นพิธีเริ่ม6:30ใช่ไหม6:30ก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นนะถ่ายทอด
ผ่านFacebook เรียวเดอะเฮียนกับผู้ที่สิทธิ์อันนี้ก็แจ้งเอาไว้เนาะประมาณ6 โมงครึ่งอ่ะท่านใดที่กลับทันก็ทำท่านใดที่กลับไม่ทำก็ช่วยไม่ได้ นะเดี๋ยวขออนุญาตทักทายต่อฮึบโยมปาล์มรายงานตัวค่ะหลวงพี่แล้วก็ชาวเดอะเฮียนค่ะเจริญพรคุณจินนชากราบนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะเจริญพรจ้ะแล้วก็มาถึงคุณโยมพี่สุวรรณากราบนมัสการค่ะเจริญพรโยมพี่นพกราบนมัสการค่ะเจริญพรโยมเมธสิทธิ์กราบนมัสการครับเจริญพรจ้ะอันนี้แมนกราบนมัสการครับหลวงพี่เลียวเจริญพรหลวงพี่ดีแล้วอย่าหลวงพ่อเลยสถานใจ นะอันนี้คุณโยมปรินดากราบนมัสการค่ะหลวงพี่เจริญพรอันนี้คุณโยมธนสิทธิ์สาธุครับเจริญพรจ้ะโยมปริญญาบอกกราบนมัสการค่ะหลวงพี่อันนั้นคุณโยมปรินดาอันนี้คุณโยมปริญญาเจริญพรต้อมกราบนมัสการครับหลวงพี่อ้าวโมทนาสาธุคุณจินชาบอกว่าเดี๋ยวนะพระอาจารย์ของเลียวเดอะเฮียนรูปใหญ่ครับ รูปใหญ่โยมทักมาด้านหน้าหลวงพี่หมายถึงตรงพระ3 ตนลานโพหรือเปล่าเจ้าคะใช่เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเคลียร์ทันหรือเปล่าเพราะว่าไม้มันหักลงมานั่นน่ะไม่ใช่ธรรมสถานเด้อพระธรรมสถานก็มีพระ3 ตนตอนเนี้ยท่านให้ขึ้นมาทำบนวัดอ้วนยังไงก็รักสาธุเจริญพรจ้ะอันนี้โยมวรานิชกราบนมัสการค่ะหลวงพี่เจริญพรเอาละ ก็โยมบูญนมัสการครับหลวงพี่เจริญพรอันนี้คุณศักดิ์ทิรุบอกเห็นหลวงพี่เหมือนเห็นพระอาจารย์ภาสกรมาเลยครับอย่าเช่นนั้น นะให้ท่านอยู่ในใจ ไปกวนท่าน ก็เดี๋ยวเรามาวันนี้เห็นหัวข้อใช่ไหมจะขอธรรมะข้างถนนจัดให้พอดีว่าคุณโยมมีปัญหาชีวิตพระก็ต้องแก้ปัญหาชีวิตได้ถูกไหมไม่ใช่ว่าเอาแต่นะ มีบังเอิญว่าเราเป็นคารวาสที่เจนโลกมาก่อนดังนั้นเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องที่เราอาจจะช่วยเขาได้ก็นิดหนึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราสมาทานศีลเสร็จปุ๊บเรานั่งสมาธิแล้วจากนั้นก็เข้าสู่การตอบคำถามคุณโยมท่านไหนเนี่ยพอจะตอบคำถามไม่ใช่พอจะถามคำถามก็ถามเข้ามาใน Facebook เรียวเดอะเฮียนหรือว่าแล้วก็พุทธิสิทธิ์รัตนสมบูรณ์แล้วก็ถ้าจะโทรศัพท์เข้ามาเหรอเป็นครั้งแรกจริงๆนะเนี่ยในรอบหลายปีถ้าจะเปิดสายเนี่ยถือว่าคุณโยมคนนั้นโชคดีมาก ได้คุยสดๆนะ053-226-058 053-226-058 อันนี้คือเบอร์ห้องส่งเลยแต่เดี๋ยวถ้าไปจัดที่กุฏิไม่มี นะแต่ยังหรออีกนาน มันร้อน โอ้ร้อนจริงๆนะคือก็พยายามเข้าสมาธิอยู่เนาะแต่มันก็เนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพระอาจารย์ท่านกำลังปรับให้อยู่เนาะเดอะเฮียนเห็นแต่ศีรษะหลวงพี่ก็ตามเหตุปัจจัยเรามาเดี๋ยวนะคุณโยมเข้ามาสู่ในช่วงของสมทานศีลกันก่อน เอาจริงนะถามว่าเกรงไหมเกรงมากไม่เหมือน
ไม่เหมือนตอนที่เป็นเรียวเนาะโอ้สวัสดีครับคุณผู้ฟังนี่นู่นนั่นเลยคือมันพริ้วได้แต่พอเป็นพระเนี่ยการพูดการคิดหรือว่าอะไรเนี่ยมันพลาดไม่ได้แล้วพอพลาดเสร็จปุ๊บนี่โอ้โหเรื่องใหญ่พระนะดังนั้นเนี่ยท่านจึงบอกว่าพระต้องสำรวมครูบาอาจารย์ก็ห่วงนะอันนี้ไม่ใช่ครูบาอาจารย์สายมหานิกายเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฝ่ายพระธรรมยุทธ์ก็ห่วงหลวงพี่จะจัดได้เหรอ มันจะจัดได้ไหมเนี่ย จัดได้นะอันนี้ฮะแต่พยายามจะระวังพอระวังแล้วมันเกรงสังเกตไหมหลวงพี่พูดตะกุกตะกักตะกุกตะกักมันไม่พริ้วไงเอาอย่างนี้หลวงพี่ขอเป็นตัวของตัวเองนะขออนุญาตครูบาอาจารย์ด้วยขออนุญาตกับผมเนื่องจากว่า เพิ่งจะเป็นพระใหม่อาจจะใช้คำศัพท์ได้ไม่เหมือนทั่วไปที่พระท่านใช้กันบางครั้งอาจจะหลุดไปบ้านต้องขอโหสินะครับท่านไม่ได้ตั้งใจทำให้พระพุทธศาสนาต้องมัวหมองหรือแปดเปื้อนแต่เป็นการดำเนินรายการอย่างไม่เกรง แล้วก็คุณผู้ฟังนั้นก็จะได้รับฟังได้อย่างสบายและเต็มอรรถรสหน่อยก็ขออนุญาตเฉพาะในรายการนะ2 ชั่วโมงนี้ ไม่ได้เดี๋ยวสวยมาเข้าสู่ในช่วงรายการของเดอะเฮียนคุณโยมเรามาว่าข้อสมทานศีลกันเวลาเราว่าข้อสมทานเนี่ยต้องเต็มจิตเต็มใจนะสุดจิตสุดใจไม่ใช่ว่าเบี่ยงไว้นิดนึงหรืออากากบาทไว้หน่อยเนาะข้อนี้แหมกูประจำเลยสุราเนี่ยเว้นไม่ได้เดี๋ยวเปรี้ยวปากกากบาทไม่เอานะอย่างน้อยให้มันเต็มก่อนแล้วถ้ามันขาดค่อยว่ากันใหม่ศีลขาดต่อศีลได้แต่ถ้าทำอะไรผิดพลาดไปมันแก้ยากมันแก้ไม่ได้ถูกไหมไปตบยุงตายเงี้ยจะให้ยุงฟื้นขึ้นมามันก็ฟื้นไม่ได้แต่ศีลขาดมันต่อได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วพนมมืออย่างน้อยเราได้มีข้อศีลหน่อยหนึ่งคุณว่าตามเด้อพุทโธธัมโมสังโฆศีลข้อ 1ไม่ฆ่าสัตว์ศีลข้อ 2ไม่ลักทรัพย์ศีลข้อ 3ไม่ประพฤติผิดในกามศีลข้อ 4ไม่พูดเท็จศีลข้อ 5ไม่ดื่มสุราและของมึนเมาบัดนี้ข้าพเจ้าตั้งใจรักษาศีลแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าคือผู้มีศีลข้าพเจ้าผู้มีศีลละอายต่อการทำความชั่วกลัวต่อผลของบาปกรรมข้าพเจ้าผู้มีศีลมีหิริโอตปะมีกายเป็นมนุษย์มีใจเป็นเทวดาเป็นมนุษย์เทโวเข้าถึงความเป็นสหายกับเราเทวดาทั้งหลายณบัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขออดโทษลดกรรมที่ข้าพระเจ้าประมาทพลาดพลั้งในช่วงวันนี้ลงในฉับพลันและขอให้กรรมดีที่ข้าพเจ้าหรือเหล่ากัลยาณมิตรได้ทำไว้นั้นขอจงมาแทรกส่งผลบุญนี้ให้ข้าพเจ้าได้มีความสุขและประสบผลสำเร็จตลอดไปเถิดสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิตอนนี้ทุกท่านเป็นคนที่มีศีลแล้วศีล 5ดังนั้นการรักษาศีล 5อย่างเคร่งครัดอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพระโสดาบันเอานะยอมไม่หลุดสักช่วงระยะเวลาเนี้ยนิดนึงขอเป็นพระโสดาบันชั่วอึดใจตอนนี้ที่ท่านว่าข้อศีลหลวงพี่เชื่อมันว่าในใจเนี่ยยิ้มกลิ่มแล้วมันสบายใจเพราะมีศีลเต็มศีลเต็มคือความเป็นมนุษย์ศีลไม่เต็มนะแค่คนมันหลุดบ้างคนเนี่ยยังไม่เท่ามนุษย์นะเรามักจะไปเรียกผสมกันต่อมา
เป็นช่วงระยะเวลาที่เราจะมานั่งสมาธิคุณโยมเพิ่งเข้ามาใหม่บางท่านหมู่แพนด้าน่าจะมีเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ นะคือหลายๆท่านคือแพนด้าเนี่ยกลุ่มแพนด้าเป็นกลุ่มลับไม่ใช่ราชการลับเลยเป็นกลุ่มที่พระอาจารย์ภัสกรท่านตั้งขึ้นเป็นชาวแพนด้าขอบตาดำแต่หลวงพี่จะพระอาจารย์ภัสกรจะเทศช่วงเวลาประมาณสัก20:30หรือ21:30เนี่ยเป็นต้นไปนะแต่คราวนี้หลวงพี่ดึกกว่าท่าน คราวนี้ถ้ามาเป็นแพนด้าดำขอบตาดำไม่ใช่ขอบตาดำนะยิ่งกว่ามัสคาร่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจึงเป็นรายการตรงนี้หลวงพี่ก็เกรงใจเพราะว่ามีญาติธรรมหลายคนเนี่ยก็ส่งเทียบเชิญเข้าไปหลวงพี่ไม่กล้าเข้าที่ไม่กล้าเข้าไม่ใช่อะไรนะเข้าไปเนี่ยถ้าเราทำไม่ดีทำมันหลุดไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียหายกับพระพี่ชายขอให้พระพี่ชายท่านเป็นอนุสรณ์ตรงนั้นให้ชาวแพนด้านั้นได้ชื่นใจก็พอเอาน้องเข้าไปเดี๋ยวแปดเปื้อน เดี๋ยวพระน้องไปทำแปดเปื้อนก็เลยเกรงใจตรงนี้นะฮะแต่เขาก็มีกลุ่มกิจกรรมน่ารักกันตลอดนะฮะก็โมทนาสาธุเป็นกลุ่มที่เหนียวแน่นเนาะนั่นแหละมาในส่วนของการที่ต้องนั่งสมาธิคุณโยมหลายๆท่านเนี่ยก็อยากจะฝึกสมาธิหลวงพี่ไม่ใช่ครูสมาธิต้องบอกก่อนหลวงพี่เป็นครูพักรักจำแต่บังเอิญว่าบันดาลเป็นครูพักรักจำมาหลายปีพอสมควรดังนั้นเนี่ยตลอดระยะเวลา10 ปีพระอาจารย์หลายๆท่านก็บอกว่าหลวงพี่ค่อนข้างจะเร็วหมายถึงว่าในเรื่องของการฝึกแล้วมันพอไปสายฤทธิ์ก็แป๊บเดียวก็เห็นนี่นู่นนั่นเป็นคำถามที่ยิงไปท่านก็เลยสงสัยท่านก็เลยถามปรากฏว่าท่านว่าโอ้อันนี้มันไปทางสายฤทธิ์ก็ต้องก้าวข้ามผ่านเดี๋ยวไปติดฤทธิ์ไปเรียนกับคุณย่าเยาวเรศกายทิพย์ของรู้ใช่ไหมคุณย่าเยาวเรศท่านให้นั่งสมาธิหลวงพี่ก็ดันเห็นประกายเป็นเงินกับทองคุณย่าตกใจบอกตั้งแต่รับสิทธิ์มาไม่เคยมีตอนนั้นเป็นคฤหัสถ์นะหลวงพี่ฝึกหลวงพี่สะอาดอยู่ข้างๆหลวงพี่สะอาดยังเห็นบางเป็นสีต่างๆแต่หลวงพี่เป็นเห็นเงินกับทองเป็นรัศมีคุณย่าบอกมันนี้จะสอน no ไม่เอา นะแล้วก็มาฝึกกรรมฐานก็หลายอย่างผ่านมาเยอะพอสมควรครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าของเก่ามันมาถึงแต่อันเนี้ยหลวงพี่ก็ต้องบอกออกตัวไว้ก่อนว่าหลวงพี่ไม่ใช่ครูสมาธิดังนั้นจึงไม่อาจหารในการสอนแต่ถ้าบอกว่าเรามาฝึกพร้อมกันเพื่อเป็นประสบการณ์ของตนเรามาแลกเปลี่ยนกันอย่างนี้ดีกว่าเนาะเพราะการทำสมาธิหรือทำกรรมฐานท่านมีครูบาอาจารย์กันมาก่อนแล้วหลวงพี่แค่ฝึกตามท่านเพราะฉะนั้นก็เป็นศิษย์นอกสายตากรณีตรงนี้คุณโยมวัยรุ่นทั้งหลายที่ไม่ค่อยจะนั่งสมาธิหลวงพี่จะบอกว่า ถ้าเป็นไปได้คุณโยมเนี่ยให้ทำกรรมฐานน้ำเย็นโดยไม่ต้องภาวนาคุณโยมไปหาน้ำเปล่าเนี่ยขวดขนาดเนี้ยแช่เย็นไว้จากนั้นเปิดฝาแล้วดื่มมันเย็นแล้วนะดื่มให้หมดเลยยกขวดเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งแล้วค่อยมานั่งให้ความเย็นมันทำงานก่อนแล้วให้สังเกตว่าความเย็นมันไปอยู่ตรงไหนจุดที่มันจะอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ท้องน้อยแหละบางคนจะไปอยู่ตรงอกบ้างสะดือบ้างแต่เข็นให้มันลงไปต่ำกว่าสะดือก็คือท้องน้อยหลังจากนั้นให้คุณโยมนั่งลงนะหลับตาแล้วก็เอาสติมีสติใช่ไหมอย่าเสียสติหรือสิ้นสตินะเอาสติของเราเนี่ยที่เรารู้ว่ามันเย็นอยู่แล้วเอาไปจับไว้ให้นิ่งๆแน่นๆเลยนะให้ความเย็นมันอยู่นิ่งๆเลยทำได้ไหมถ้าคุณโยมทำได้คุณโยมเก่งมากนะวัยรุ่นลองดูแล้วกันหลวงพี่ท้าเลย
จับให้มันอยู่แล้วกัน1 นาที 2 นาทีเนี่ยเนาะ ถ้าอยู่แล้วส่งข่าว แต่ถ้าไม่อยู่ไม่เป็นไรไม่ว่ากันสำหรับคุณผู้ฟังที่ทำกันอยู่แล้วเป็นกรรมฐานน้ำเย็นนี่ก็อนุโมทนาสาธุเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนื่องจากว่าเป็นการออกอากาศผ่านสถานี FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์หลวงพี่ขออนุญาตเป็นการอ่านเนาะเป็นการอ่านบทความของหลวงปู่ชอบฐานสโมซึ่งต้องบอกว่าหายากมากนะเพราะหลวงปู่เป็นผู้ที่พูดสั้นแล้วหนักแน่นเนาะหลวงปู่มั่นยังบอกเลยว่าหลวงปู่ชอบเนี่ยพูดน้อยแต่ต่อยหนักดังนั้นด้วยระยะเวลาที่ไม่ได้กำหนดเนาะท่านใดที่นั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่ามันวอกแวกให้จับตัววอกแวกเอาไว้แล้วก็พยายามกำหนดให้มันอยู่นิ่งๆให้ได้แต่จิตมันไวมากดังนั้นท่านต้องระวังเนาะแล้วก็ลองมาดูกันนะว่ามีท่านใดที่นิ่งบ้างสมาธิไม่ใช่ความคิดคุณโยมฟังไว้นะการนั่งสมาธิมันไม่ใช่การนั่งเพื่อให้คิดแต่มันเป็นการนั่งเพื่อให้ว่างซึ่งมันยากเพราะในขณะที่คุณโยมนั่งลงตัวจิตของคุณโยมทำงานทันทีค่อยๆหลับตาลงและหลวงพี่จะบรรยายไปด้วยค่อยๆหลับตาลงในขณะที่คุณโยมหลับตาลงจิตนั้นมันทำงานตลอดเวลามันจะคิดเรื่องราวที่ผ่านมาตลอดวันแม้กระทั่งในอดีตคุณผู้หญิงก็จะไปคิดถึงบรรดาปัญหาต่างๆวัยรุ่นก็จะไปนึกถึงคนที่เรามีความชอบมีเป้าหมายคุณผู้ชายทั้งหลายมันก็จะมีย้อนกลับไปเรื่องราวเก่าๆมันจะผ่านเข้ามาแต่เมื่อผ่านเข้ามาแล้วคุณโยมตบให้มันออกไปไอ้นี่มันส่วนเกินออกไปจากความคิดจำไว้ดังนั้นเนี่ยเราจะโกหกตัวเองไม่ได้สมองจะไม่รับรู้ในสิ่งที่ปากโกหกแต่สมองจะรับรู้ในสิ่งที่จิตมันฟ้องเพราะฉะนั้นค่อยๆกำหนดลมหายใจนะคุณโยมอยากจะมีพุทโธก็ได้หรือจะจับความเย็นไว้ก็ได้หรือไม่จับอะไรเลยก็ได้ถ้าคุณโยมนิ่งพอหายใจเข้าหายใจออกตามจังหวะของมันเนาะหลวงปู่ชอบพระเถระที่ได้รับการยกย่องจากหลวงปู่มั่นและครูบาอาจารย์ต่างๆมากมายท่านเป็นพระที่พูดน้อยแต่มักจะเทศในเรื่องของไตรสรณคมศีล 5เป็นข้อธรรมอื่นๆอีกมากมายท่านว่านี่แหละคือรากฐานของการบำเพ็ญเพียรภาวนาถ้าไม่มีฐานไม่มีศีลรองรับก็ยากจะดำเนินการตามความเพียรนั้นได้หลวงปู่นั้นจะเทศเป็นวลีสั้นๆประโยคสั้นๆแต่ก็เป็นธรรมะที่ลึกซึ้งถ้าปฏิบัติได้ปฏิบัติจริงปฏิบัติถูกปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบและพิจารณาได้พิจารณาจริงพิจารณาถูกพิจารณาตรงพิจารณาชอบแน่นอนมรรคผลนั้นอยู่แค่เอื้อมอย่างเรื่องแรกท่านบอกว่าจิตไม่เคยบอกเท็จกรรมดีหรือกรรมชั่วถ้าได้ทำลงไปแล้วถึงแม้คนอื่นจะไม่รู้เรื่องที่เราทำตัวเรานั่นแหละรู้ตัวเองดีที่สุดถึงจะโกหกคนทั้งโลกได้แต่เราจะโกหกความจริงไม่ได้ปากคนเราพูดว่าจริงได้แต่พูดเท็จไม่ได้แต่จิตนั้นไม่เคยพูดเท็จในเรื่องกรรมเรื่องต่อมาเป็นเรื่องอวิชชา
มันพาให้เกิดเมื่อถึงจะต้องตายก็ขอปลดอวิชชาไว้ข้างหลังให้เข้าป่าเข้าดงไปเราไม่ต้องการอีกต่อไปขอให้เชื่อจิตเชื่อธรรมนั้นเถิดเป็นเอกในโลกทั้งสามนี่แน่นอนถ้าปฏิบัติได้ปฏิบัติจริงปฏิบัติถูกปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบและพิจารณาได้พิจารณาจริงพิจารณาถูกพิจารณาตรงพิจารณาชอบแน่นอนมรรคผลนั้นคงอยู่แค่เอื้อมนั่นเองเรื่องต่อไปทุกข์ในภพชาติสำหรับเราต่อจากนี้ไม่มีอีกแล้วมันจบแล้วการเดินทางในสายทุกข์ของเรานั้นมันสิ้นสุดแล้วในชาตินี้ชีวิตธาตุขันธ์ที่เหลืออยู่ทุกวันนี้ก็อยู่เพราะเมตตาสงเคราะห์สัตว์โลกผู้ที่มีวาสนาร่วมกันเท่านั้นธาตุขันธ์แตกดับวันไหนวันนั้นก็จบกันหมดทุกอย่างเป็นธรรมะสั้นๆจากหลวงปู่ชอบฐานสโมเอาละคุณโยมค่อยๆถอนนะค่อยๆถอนกรรมฐานค่อยๆถอนสมาธิการค่อยๆถอนก็คือค่อยๆปลดลมหายใจค่อยๆลืมตาค่อยๆลืมตาทีละนิดทีละนิดนะอย่าลืมพูดพลาดเพราะว่าในช่วงของจิตที่มันสู่ภวังค์เนี่ยมันเป็นช่องว่างการที่คุณโยมฟึบขึ้นมาทันทีเนี่ยนอกจากมันจะเกิดบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นบังเอิญมีใครสักคนหนึ่งเอาของที่เรียกว่าที่ทำให้เราตกใจมาจ่อไว้ตรงหน้าแล้วเราลืมขึ้นมาปุ๊บเรียบร้อยกรรมฐานแตกนะดังนั้นจึงต้องค่อยๆผ่อนทุกอย่างเวลานักวิ่งเนาะก่อนจะซ้อมนักกีฬาก่อนจะลงแข่งเนี่ยเขาจะวอร์มเพื่อให้กล้ามเนื้อนั้นทำงานนะหลังจากแข่งเสร็จปุ๊บก็ต้องวอร์มเพราะอะไรอยู่ๆไปหยุดไม่ได้นะกล้ามเนื้อกระชากทันทีเพราะฉะนั้นเขาต้องวอร์มก่อนวอร์มให้ช้าลงจนกระทั่งมันเข้าสู่สภาวะปกติกล้ามเนื้อจะปกติมันก็เหมือนถ้าคุณเอาเหล็กร้อนๆเลยเนี่ยนะเอาไปจุ่มน้ำทันทีมันก็เหล็กไม่ทนส่วนผสมไม่ดีก็แตกนั่นแหละอารมณ์เดียวกันนะเพราะฉะนั้นค่อยๆให้มันเย็นจบลงไปนี่แหละนะได้ไหมมีใครได้อะไรไหมอย่างเมื่อกี้ที่หลวงพี่บอก นะว่าอะไรนะตอนแรก ที่ให้นั่งสมาธิเนาะแล้วก็กลัวว่ามันจะวอกแวกเนาะนะฮะ อันนั้นเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวคุณโยมบางท่านก็จะต้องไปนอน ตามสังขารงั้นเดี๋ยวรับพรก่อนเนาะมีที่กรวดน้ำไหมถ้ามีที่กรวดน้ำเอามาแต่ถ้าไม่มีไปกรวดแห้งคือยังไงน้อมจิตตามแล้วหลังจากนั้นมีโอกาสก็ค่อยๆไปเทน้ำกรวดลงพื้นดินให้พระแม่ธรณีเป็นพยานหน่อยไม่กรวดได้ไหมไม่กรวดก็ได้บุญไม่ได้หายเนาะแค่เราระลึกถึงบุคคลที่เราจะให้ในการที่เรานั่งสมาธิแค่2 นาที3 นาทีเนี่ยคุณโยมนั่งไปเมื่อกี้3 นาทีครึ่งเท่ากับรถติดไป1 ไฟแดงอีกนิดนึงถ้าพร้อมแล้ว รับพรเด้อ เป็นกรวดน้ำเนาะยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะธามณิโชติระโสยะธาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศสันตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติขายุโกภ
ภาวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลังสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหสธัมมาขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสาเพเตโรคาสาเพเตพยาสาเพเตอันตรายาสาเพเตอุปาทวาสาเพเตรุนนิมิตตาสาเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสาภดาทุกขโรคพยาเวลาโสกะสัตตุจุปาทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเตชะสาชยสิทธิธนังลาพังโสเทภคยาสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสัตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสาพมังคารังราขันตุสาพเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสทาโสเทภวันตุเตภวันตุสาพมังคารังราขันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสทาโสเทภวันตุเตภวันตุสาพมังคารังราขันตุสาพเทวตาสาพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสเทภวันตุเตอ้าวสาธุสาธุสาธุเสร็จแล้วไปนอน ส่วนหลวงพี่จัดรายการต่อมาก็หลายท่านอาจจะได้อะไรไปบ้างไม่มากก็น้อยเนาะรายการธรรมะคุณโยมคุณโยมกนกพรกราบนมัสการค่ะเจริญพรต่อมาเดี๋ยวเนาะขอดูตึ๊ดอันนี้คุณจินนชาบอกตรงพระ3 ตนที่เป็นองค์สีทองไม่ใช่องค์สีขาวใช่ไหมเจ้าคะเป็นกลางแจ้งใช่ไหมเจ้าคะแล้วถ้าฝนตกในวันวิสาขะไหมเจ้าคะมีแผน2ก็ แผน1ตรงนั้นก่อนแผน2ก็คือตรงที่หลวงพี่พระท่านฉันเนี่ยตรงศาลาอเนกประสงค์ก็กลับมาที่เดิมเนาะคุณโยมสิรินันท์สาธุค่ะเอาเจริญพรโยมยุ้ยดีใจจังค่ะจะได้มีท่านเป็นที่ยึดเหนี่ยวแทนพระอาจารย์ภัสกรเจ้าค่ะยึดท่านไว้ก่อน อย่าเพิ่งคาดหวัง นะหลวงพี่ก็ทำตามเหตุปัจจัยเพราะว่าอันเนี้ยคือบวชให้ท่านด้วยเนาะอันนี้คือหลวงพี่อ่านชื่อท่านไม่ออกหลวงชื่อท่านเป็นภาษาจีนนะเนาะแต่ก็เจริญพรต่อมาโยมยุ้ยขอท่านเรียกกลุ่มอะไรเจ้าคะขอเข้ากลุ่มด้วยไม่มีกลุ่มเดอะเฮียนเลย นะเพราะมันเป็นรายการเนาะพระอาจารย์พูดถึงท่านบ่อยๆเลยเหมือนรู้จักท่านเลยค่ะดีท่านมาเวลาอะไรวันอะไรคะมาทุกวันแต่หลวงพี่จะอินดี้คือจันทร์ถึงศุกร์ช่วงเวลาเนี้ย5 ทุ่มจนถึงตี 1แต่หลวงพี่อินดี้วันไหนไม่สบายไม่มาวันขออาจารย์เป็นเทปวันไหนเหนื่อยขอเป็นเทป คือภารกิจมันเยอะคุณโยมแล้วก็วันที่เดินทางท่องเที่ยวตอนนั้นเป็นคฤหัสถ์เดี๋ยวพูดก่อนตอนนั้นเดินทางท่องเที่ยวคือมันต้องไม่ใช่ท่องเที่ยว
ไปสำรวจพื้นที่เพื่อนิมนต์ครูบาอาจารย์เนี่ยมันไม่มีเวลามันเหนื่อยหลับอันนั้นก็คือขอพระอาจารย์เทปนะครับท่านก็ได้ แต่ตอนนี้เป็นพระเที่ยวไม่ได้ ก็จะอยู่ในรัศมีของเจ้าอาวาสเรียก มานี่ มานี่ก็ประมาณนั้นเนาะอ่านกราบนมัสการครับหลวงพี่เจริญพรแหมอะไรนะของเขาแคปชั่นแต่ละอันนี่สุดยอด โยมมดดำเจริญพรขอให้มีลูกค้าเยอะๆโยมมดดำเจมดดำนี่เขาแต่งหน้าสุดยอดนะจะบอกให้แต่งหน้าทั้งศิลปินดาราเพียบนะอันนี้โยมเทพรัตน์กราบนมัสการเจ้าค่ะเจริญพรโยมพี่นพสาธุสาธุค่ะเจริญพรจ้ะโยมเหลงว่าได้เจ้าค่ะวันนี้รู้สึกจุดเย็นกว่าหลายวันวุ่นที่ผ่านมาทำเองเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุสาธุหลวงพี่นำกรรมฐานนำบทภาวนาแล้วก็ให้พรนะเจ้าค่ะแล้วก็สาธุกับทุกท่านที่ร่วมปฏิบัติภาวนาด้วยอันนี้โยมยุ้ยท่านจะศึกนะเจ้าค่ะจะได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวใจพวกเราค่ะ1 พรรษาเต็มแน่ๆแล้วยืดออกไปหน่อยเพราะว่าปีนี้อธิกสุรทินคือ8-2 หนเพราะฉะนั้นออกพรรษาปีนี้จะยาวแล้วหลวงพี่ต้องอยู่ทบปีเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกจุดเป็นจุดตายแล้วก็อันเนี้ยพ่อแม่บุญธรรมเยอะก็ต้องให้ท่านหน่อย50 กว่าคนพ่อแม่บุญธรรมในที่นี้เนี่ยอายุก็อ่อนกับหลวงพี่ก็เป็นได้นะเขาเรียกว่าเป็นพ่อแม่ทางโลกกับพ่อแม่ทางธรรมต้องแยกกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่เกี่ยวกันอายุมากอายุน้อยบางอย่างหลวงพี่ก็ไม่รู้ก็สามารถยกให้เขาเป็นพ่อครูแม่ครูได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกันเอาล่ะ คราวนี้เดี๋ยวจะมาในเรื่องของคำถามคือหลวงพี่เป็นพระใหม่แต่ดังนั้นธรรมะที่ได้เป็นธรรมะแบบข้างถนนอะไรที่หลวงพี่เจอข้างถนนหลวงพี่จะตีเป็นธรรมะไม่ได้ดัดจริตแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะโยมเนี่ยขอมาแล้วก็มีมาถามสัมภาษณ์หลวงพี่ด้วยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่ไม่จะได้ให้อันนี้ก่อนนี่ ท่านคะโยมอยากทราบว่าทำไมท่านจึงเลือกอุปสมบทที่วัดนี้อยากทราบความรู้สึกท่านอายุเท่าไหร่คะโอ้ยนี่ถ้าเป็นฆราวาสนะหลวงพี่ก็จะบอกว่าเหมือนกับถามน้ำหนักผู้หญิงอ่ะจริงโยมน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะผู้หญิงจะไม่กล้าตอบผู้ชายเหมือนกันอายุเท่าไหร่นะโอ้แล้วเป็นพระโกหกไม่ได้ด้วย หลายคนก็สงสัยท่านคะโยมอยากทราบว่าทำไมจึงเลือกอุปสมบทที่คือหลวงพี่อยู่ที่ธรรมสถานตั้งแต่ปี50จริงๆก่อนหน้านั้นมาอยู่เรื่อยๆพาศิลปินพาเจ้าตาสุรังคณาสุนทรพนาเวศมาพาพี่เจี๊ยบผู้ชงโยธาพิทักษ์มากราบหลวงแม่มากราบมาให้รู้จักหลวงพี่ภัสกรตั้งแต่ปีเดี๋ยวนะ38เดี๋ยวประมาณปี46ประมาณ46นั่นน่ะหลวงพี่มาที่ธรรมสถานตั้งแต่ตอนนั้นนั่นน่ะแล้วก็พาเข้ามาเรื่อยๆครูบาอาจารย์เยอะตอนนั้นนะแล้วก็ชอบวันที่ก็คือเรามาอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยก็เพราะท่านด้วยหลวงพี่ก็บอกมาตรงนี้ก็เลยอยู่แล้วก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างในพระพุทธศาสนาซึ่งนอกจากนั่งสมาธิฟังพระเทศน์อติเตกาเลเนิ่นนานมาแล้วนั้นมีน่าเบื่อมากจริงๆเพราะหลวงพี่อยู่กับวัดมาก่อนแล้วคราวนี้สิ่งที่ทำให้หลวงพี่อึ้งกับการที่
เอาง่ายๆอาจารย์แม่ชีท่าน คือเราแอบเห็นการจับพลังพระตกใจมากแหมไม่มีอุปกรณ์ด้วยเป็นพระจะมาพกพระมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมนะแต่จะมาจับตัวเองโอ้พระดี มันก็ไม่ได้ น่าเกลียดจับพลังพระคุณโยมหลวงพี่ไม่รู้ตอนนั้นขึ้นมาถูพื้นตอนประมาณสักทุ่มกว่าเห็นอาจารย์แม่ชีนั่งมีไฟมีโคมไฟส่องลงมาแล้วท่านก็จับแล้วอยู่ๆมือจุ้งแล้วก็เฮ้ยแม่หลวงแม่เป็นไรเปล่าวะ อารมณ์นั้นเลยแล้วสักพักแล้วก็จับ2 มือนะบางถ้าอันไหนเป็นพระสมเด็จท่านจับ2 มือแล้วเงี้ยรุ่งเฮ้ยตกใจแล้วก็หาใครสักคนอยากถามเพราะเราแบบคนใหม่เลยก็ปรากฏว่ามีโยมน้องที่เป็นศิษย์หลวงแม่ที่ธรรมทานตอนนั้นอ๋อไม่ต้องตกใจหลวงแม่จับพลังพระเฮ้ยมีเหรอสนใจแล้วมันแปลกหลวงพี่ไม่เคยเห็นอะไรกับตาอย่างนี้ไงนะแล้วก็จากนั้นมันมีอะไรหลายๆอย่างอ่ะซึ่งเฮ้ยเราอยากได้อ่ะเราอยากเป็นน่ะก็เลยฝากเนื้อฝากตัวฝังมันอยู่นะแล้วสุดท้ายหลวงพี่ภาสกรก็เลยอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรจริงเหรอหลวงพี่ถามพระได้ด้วยเหรอไม่ถามพระนี่ไม่ใช่พระแบบหลวงพี่นะไม่ใช่นะถามพระเครื่องเลยเพราะพระอาจารย์ภาสกรเป็นยังไงหลวงพี่เป็นไงขี้สงสัยคือถ้ามันไม่เก็ตเนี่ยมันก็จะไม่เก็ตมันต้องถามหาคนที่รู้ให้ได้ว่ามันคืออะไรวะนั่นแหละก็เลยถามหลวงพี่ท่านก็เลยอธิบายให้ฟังเนี่ยจับแล้วสามารถถามท่านได้เลยว่าท่านอยู่ในสมัยไหนแล้วท่านตอบว่าไงท่านไม่ได้ตอบว่าท่านเขาเรียกท่านแสดงให้เห็นว่าทันหรือไม่ทันเนี่ยมันจะเป็นฤทธิ์ออกมาชอบเลยเรื่องฤทธิ์ เราไม่เคยเจอมาก่อนก็เอาวะแม่หลวงพี่ทำไงอยากเรียนอยากเรียนใช่ไหมศีลให้ครบก่อนตั้งแต่นั้นเนี่ยหลวงพี่สวดมนต์เป็นคนที่ไม่สวดมนต์นะไม่ชอบอะไรอ่ะต้องมานั่งทุกเย็นมานั่งให้เมื่อยขาถูกไหมหลวงพี่เชื่อมั่นว่าทุกคนเป็นที่คิดแบบนี้แรกไม่ใช่ตอนนี้ แล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บเฮ้ยหลวงพี่บอกว่าถ้าสวดมนต์แล้วเดี๋ยวมันจะมีอะไรนั่นคือจุดเริ่มต้นเลยที่หลวงพี่มองว่าธรรมสถานเหมาะมากสำหรับเรามันมีอะไรแปลกๆเยอะดังนั้นพอเสร็จปุ๊บเป็นการเชื่อมต่อหลวงพี่อธิบายให้ฟังว่าธรรมสถานเนี่ยขึ้นกับวัดฝายหินแต่เป็นที่ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พระอาจารย์ภาสกรกับอาจารย์แม่ชีเพียงเดือนนั้นขอท่านเจ้าอาวาสมาดูแลตัวนี้ยกเป็นธรรมสถานเอกเทศนั่นจึงเป็นที่มาที่ไปและหลวงพี่เองเนี่ยและเป็นประกอบกับช่วงนั้นสถานีวิทยุเพิ่งเกิดและพระอาจารย์ยังหาดีเจไม่ได้เลยรับคลื่นจากวัดพระธาตุดอยสุเทพมาเปิดเขาเรียกคล้ายๆเป็นสถานีทวนสัญญาณให้แล้วจะไปเปิดรายการซ้ำกันเพื่อหลวงพี่ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวจัดให้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปจัดรายการผีชื่อผูโผโลมาหลอนนั่นแหละแล้วหลวงพี่ก็ไปกรุงเทพก่อนไปบอกป๋องโยมป๋องกพลทองพลับบอกตอนนี้เดี๋ยวกูจัดที่นี่แล้วนะนี่นู่นป๋องเหรอดีชื่อรายการอะไรป๋องมันก็ติงมาหลวงพี่กับป๋องเป็นเพื่อนกันเพื่อนสีเลยเสร็จปุ๊บก็นั่นแหละจึงเป็นที่มาที่ไปว่ามันเชื่อมต่อกันธรรมสถานกับวัดโดยมีหลวงพี่เนี่ยโยมเลียวเนี่ยเป็นตัวเชื่อมระหว่างข้างบนข้างล่างมันก็เลยทำให้เรามีความผูกพันแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำให้หลวงพี่สงสัยจนทุกวันนี้พระอาจารย์ภาสกรบวชเพราะมีความผูกพันกับวัดฝายหินเพราะว่าเขาเรียกว่าชาติก่อนของท่านเนี่ยกระดูกของท่านถูกฝังอยู่ที่นี่มันเป็นเรื่องจริงหลวงพี่อยู่ในเครื่องแบบพระ
มุสาไม่ได้ สิ่งใดที่หลวงพี่รู้หลวงพี่ก็จะพูดความจริง เพราะฉะนั้นพระของพระอาจารย์ภัสกรเนี่ยกระดูกแต่โบราณตระกูลท่านอยู่ที่นี่ท่านจึงมีความผูกพันที่นี่หลวงพี่จึงสิ้นสุดตนนั้นณจุดตรงนี้แล้วคนที่ดูให้เนี่ยก็หลายๆท่านก็บอกแต่หลวงพี่อาภัพไม่มีใครบอกขนาดคนที่เหมือนจะรู้ก็ไม่ยอมบอกเราก็เลยทำอะไรไม่ได้ช่างมันเถอะมันเป็นเรื่องเก่ามาแล้วก็เลยต้องปล่อยให้เป็นส่วนตรงนี้ไปนั่นแหละจึงที่เป็นที่มาที่ไปว่าทำไมแล้วหลวงพี่ภัสกรกับหลวงพี่เองเนี่ยเป็นเสมอก็คือเหมือนเป็นเสมือนพี่น้องแท้ๆแต่จริงๆมันคือลูกพี่ลูกน้องก็เลยต้องทำอะไรที่ตอบแทนท่านหน่อยเพราะตอนที่ท่านมรณภาพหลวงพี่ไม่ทันได้ทำอะไรเลยมัวแต่วิ่งนี่นู่นนั่นแล้วทั้งชีวิตเนี่ยหลวงพี่ไม่เคยเสียน้ำตาเลยนะโยมพ่อเสียชีวิตหลวงพี่ก็ไม่ได้ร้องไห้โยมย่าที่เลี้ยงหลวงพี่มาหลวงพี่ก็ไม่ได้ร้องไห้ไม่ร้องจริงนะมันเป็นเพราะว่าเราทำใจได้ว่านี่คือที่มาที่ไปของชีวิตคนเรามีเกิดก็ต้องมีตายมันทำใจได้แต่พอมาเป็นของหลวงพี่ภัสกรปุ๊บวันสุดท้ายคือถ้าใครอยู่ในงานอาจจะเห็นหลวงพี่ร้องไห้เอาตอนทำอโหสิกรรมแล้วเปิดท่านโอ้โหหลวงพี่กั้นไม่ไหวพุ่งเลยร้องไห้เลยนั่นเพราะว่าภาพที่ท่านพูดในเรื่องของหลวงพี่ตอนเป็นคฤหัสถ์เนี่ยนั่งทำคอมพิวเตอร์อยู่ห้องใต้ดินหลวงพี่เดินพระอาจารย์ภัสกรเดินเปิดประตูมาเฮ้ยข้าเข้ากรุงเทพเดี๋ยวมันจะถึงวันสำคัญเนี่ยไม่แน่ใจน่าจะเป็นวิสาขะเพราะหลวงพี่จะไปเทศไปเทศที่ยุพุทธในวันวิสาขะทุกปีจะถึงวิสาขะเนี่ยก็จะมีพิธีเอาโหสิกรรมไม่ใช่เหรอเองทำได้ปะหลวงพี่คนเริ่มต้นเป็นฆราวาสแล้วใครจะมาฟังฆราวาสมาประกาศโอโหสิกรรมให้ฆราวาสเนี่ยทำไมก็ทำได้นี่เองก็ขอครูบาอาจารย์ไปสินั่นน่ะหรือจะเอาเนี่ยตอนนั้นก็เชิญตู้หลายๆรูปตอนนั้นหลวงพี่นุกยังไม่อยู่ก็พระอาจารย์วิศวัตรบ้าง แต่ละคนบ้างก็คือหน้าตรงนั้นไม่ยอมหลวงพี่หนีมาตลอดเพราะว่ามันมีเหตุหลายๆอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้เราก็กลัวไงจนกระทั่งมามีหลวงพี่นุกก็ทำให้แล้วจากนั้นพอธรรมสถานอยู่ตัวเนี่ยหลังจากที่พระอาจารย์ภัสกรมรณภาพลงเรามีความรู้สึกว่าวิชาท่านเริ่มหายไปหายไม่ได้วิชาหลวงพี่จะหายไปไม่ได้สมดุลโลกสมดุลใจสมดุลธรรมเนี่ยหายไม่ได้เพราะฉะนั้นปริยัติตรงนี้นอกจากสนุกแล้วยังได้ประโยชน์เป็นหลักวิทยาศาสตร์ด้วยซึ่งเอามาเปรียบเทียบแต่ไม่สูงเท่าธรรมะพระพุทธเจ้านั่นแหละหลวงพี่ก็เลยจะสืบสานต่อเรื่องของเรื่องแค่นั้นเลยอันนี้ก็คือสิ่งที่เราดำเนินการแล้วก็จะบวชพอมาถึงตรงนี้นั่นแหละที่มาที่ไปจึงเลือกวัดฝายหินเนาะอยากทราบความรู้สึกก็รู้สึกดีที่ตัดสินใจเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านให้แนวทางในการปฏิบัติหลวงพี่เนี่ยอยู่กับพระธรรมยุทธ์มาตลอดชีวิตรับใช้ก็รับใช้พระธรรมยุทธ์เพราะครูบาอาจารย์หลวงพี่พระธรรมยุทธ์หมดเลยแต่ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะบังเอิญว่าได้ไปวัดหนองป่าพงแล้วชอบปฏิปทาของหลวงพ่อชาสุภัทโทหลวงพี่ก็เลยกราบว่าถ้ามีโอกาสก็จะขอเป็นแบบท่านแล้วจะขอเป็นมหานิกายบ้างอย่างที่หลวงปู่มั่นท่านได้ปรารภกับหลวงพ่อชาไว้ว่าหลวงพ่อชาตอนแรกเนี่ยท่านจะขอยติเป็นพระธรรมยุทธ์แต่หลวงปู่มั่นบอกอย่าเลยถ้ายติกันหมดแล้วมหานิกายจะทำอย่างไรแต่สุดท้ายแล้วเมื่อหลวงปู่มั่นเนี่ยมาที่ภาคเหนือหลวงปู่มั่นมี
มีลูกศิษย์แล้วการที่ฝากตัวเป็นลูกศิษย์เนี่ยเป็นพระมหานิกายบึ้มเลยนะเดี๋ยวหลวงพี่จะเอามาอ่านให้ฟังเพราะว่าเป็นการจัดทำของวัดเจดีย์หลวงในการที่หลวงปู่มั่นเนี่ยขึ้นมาจาริกที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนั่นแหละแล้วก็ได้มีหลายๆท่านมาเรียนกรรมฐานนะเป็นครูบาอาจารย์สายภาคเหนือเป็นครูบาต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังตรงนี้อยากทราบอายุจะรู้ไปทำไมเนี่ย หลวงพี่55แล้วพอเนาะบอกแค่นี้ต่อมาอันนี้จบไปบางทีชีวิตมันก็น่าท้อนะเจ้าค่ะอยากให้ท่านแสดงธรรมเพื่อให้คลายใจหน่อยอันเนี้ยเขาขอเป็นธรรมะข้างถนนหลวงพี่เป็นพระใหม่เนาะอันนี้ต้องขอออกตัวก่อนการให้ธรรมะหลวงพี่คงไม่ได้อะไรมากมายขอหยิบยกในเรื่องที่หลวงพี่เจอทุกวันแล้วกันอย่างตอนนั้นกวาดต้นโพเรารู้เลยว่าอ๋อเนี่ยมันคือกรรมเม็ดโพที่ร่วงเนี่ยคือกรรมที่เราไปทำเดี๋ยวทำบุญมั่งเดี๋ยวทำกรรมมั่งมันก็เหมือนเม็ดโพที่มันแตกออกไปแต่พอเรามากวาดให้มันสะอาดนั่นคือพอกวาดไปเนี่ยลูกโพมันก็วิ่งรวมกันเฮ้ยมันบึ้บขึ้นมาเราเห็นลูกโพเนี่ยพอมันไปรวมกันเนี่ยมันคือกรรมเล็กๆกรรมเล็กๆเนี่ยที่เราค่อยๆเคลียร์ทีละตัวทำบุญไงเคลียร์อันไหนที่เคลียร์ได้ก็คือเรากวาดไปแล้วแต่พอมันมารวมเยอะๆไอ้กรรมเล็กๆเนี่ยถ้าสมมุติไม่ทำบุญเลยไม่ให้มันลบล้างไปเลยไอ้กรรมเล็กๆเนี่ยมันเหมือนลูกโพที่เรารวบกันไปกองรวมกันคุณเชื่อไหมกวาดลูกโพเนี่ยด้วยไม้กวาดทางมะพร้าวอันใหญ่ๆไม่ไปเฮ้ยเป็นไปได้เหรอลูกโพเพราะมันรวมกันไงนั่นก็คือกรรมเล็กๆที่เราทำไว้วันที่สิ้นชีวิตมันทำให้หลวงพี่เห็นเลยว่าอ๋อวันที่เราตายเนี่ยนั่นก็คือวันที่ลูกโพมารวมกันก็คือกรรมทั้งหมดน่ะมันมารวบยอดรวมวึ่มตายซะหมดอายุไขไปซะนั่นคือจุดที่หลวงพี่พิจารณากรณีที่คุณโยมท้อถอยเนี่ยชีวิตที่มันน่าท้อใช่ไหมบางทีชีวิตมันก็น่าท้อนะเจ้าค่ะอยากให้ท่านแสดงธรรมคุณโยมเคยเห็นหอยทากไหมหอยทากเวลาฝนมันตกเนี่ยแล้วก็ฝนหยุดไปแล้วพื้นมันชื้นปุ๊บพวกหอยมันจะออกมาหอยทากบ้างหอยเชอรี่หอยนี่หอยนั่นมันออกมาค่อยๆแล้วคุณโยมเห็นไหมหอยเนี่ยเวลามันเดินทางมันเดินหรือมันคลานมันคลานนะมันคงไม่เดินเท้ามันอาจจะมีมั้งถ้าส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เท้ามันอาจจะมีแต่มันเล็กๆมันงับเราตีเป็นว่าคลานแล้วกันมันคืบเพราะมันไม่มีเท้านะมันก็จะค่อยๆไปค่อยๆไปคุณโยมเชื่อไหมชีวิตที่คุณโยมบอกว่าน่าท้อถอยเพราะมันลำบากคุณโยมว่าหอยทากเนี่ยมันลำบากไหมอุดมพูดถึงสล็อตค่อยๆเดินถูกต้องสล็อตก็ลำบากกว่ามันจะคลืบคลานไปได้เนี่ยมันโดนกินไม่รู้กี่ครั้งแล้วหอยทากล่ะที่มันค่อยๆเดินคุณโยมว่ามันลำบากไหมมันอันตรายไหมชีวิตมันไม่รู้เลยว่าชะตากรรมมันอยู่ตรงไหนแต่สิ่งที่มันค้นหาหอยทากคือความปลอดภัยหอยทากมันหาความปลอดภัยนะคุณโยมจุดสิ้นสุดของมันอยู่ตรงไหนแล้วจุดสิ้นสุดของคุณโยมอยู่ตรงไหนจุดสิ้นสุดของคุณโยมเนี่ยที่บอกว่าท้อแล้วยังไงต่อท้อแล้วจะไม่สู้เลยเหรอหอยทากมันยังสู้เลยรู้ว่าระหว่างทางที่มันหาที่ปลอดภัยเนี่ยกูจะตายหรือเปล่าไม่รู้มนุษย์จะเดินมาเหยียบกูหรือเปล่ามันไม่รู้หรือคลานไปแล้วเนี่ยมันจะโดนตัวอะไรมากินมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นน่ะคือสิ่งที่
ถามว่าชีวิตมันอยู่บนเส้นได้ไหมมันอยู่บนเส้นได้นะหอยทากแต่มันยังต้องเดินทางนั่นคือชีวิตมันคือวัฏจักรคุณโยมเองก็จ้องเช่นกันคุณโยมก็ต้องเดินทางเพื่อค้นหาเดินทางเพื่อต่อสู้เพราะฉะนั้นชีวิตหอยทากมินเมย์คุณโยมเยอะก็บอกตามตรงหลายๆครั้งที่เราท่านเดินเหยียบแกลบถูกไหมนั่นแหละแล้วมันมีสิทธิ์ไหมกูเดินอยู่นะมันพูดไม่ได้พอจะตะโกนปุ๊บแบลบเรียบร้อยตายใต้ตีนเรานั่นคือชีวิตแล้วถามว่าเราทำบุญไหมทุกคนก็จะคิดเสมอว่าแกก็แค่สัตว์ตัวหนึ่งที่บังเอิญเผลอไปเหยียบมาตายใต้ตีนกูถูกไหมกลายเป็นชีวิตนั้นไร้ค่าทันทีจำไว้คุณโยมทุกชีวิตมีค่าเราทุกคนเคยคิดแบบนั้นแต่วันนี้อย่าเพิ่งไปคิดแบบนั้นเพราะหนึ่งชีวิตย่อมมีค่าเขาไม่ได้มีสิทธิ์ตายคุณโยมเช่นกันวันนี้อาจจะท้อแต่จำไว้นะฟ้าหลังฝนย่อมมีสิ่งที่มันสดใสอยู่เสมอพรุ่งนี้ก็เช้าวันนี้ให้หลับให้เต็มที่ซะก่อนบางครั้งจิตมันเหนื่อยไงนั่นแหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่หลวงพี่ยกมามันอาจจะดูแล้วมันไม่สำคัญแต่หลวงพี่มองเห็นอีกมุมหนึ่งของมันจึงเอามาแบ่งปันเป็นธรรมะเนาะเป็นธรรมะข้างถนนเป็นธรรมะของหอยทากไม่ได้มากก็ได้น้อยหรอวะเนาะเพราะฉะนั้นจงหาความปลอดภัยในชีวิตเช่นหอยทากที่มันก็หาทุกวันเช่นกันเจริญพรต่อมาอันนี้อะไรนะทำไมพระท่านจึงห้ามใบ้หวยทั้งที่หลายๆท่านก็ให้หวยตายแล้ว จะตอบไงดีเนี่ย จริงๆเนี่ยพระใบ้หวยได้ไหมคุณโยมพระใบ้หวยเนี่ยตอนแรกหลวงพี่คิดว่าเป็นการอวดอุตรินะจริงๆมันไม่ใช่การอวดอุตริก็คือการอวดอุตริที่มันไม่มีในตัวตนซึ่งโยมก็ทำไม่ได้นั่นเรียกอวดอุตริอันนี้ใบ้กันบึ้มเลยแม่น้ำหนึ่งอย่างนี้แม่นั่นแม่นี้โอ้มาหลวงพ่อปากแดงยังใบ้เลยเอ้า ถูกไหมเพราะฉะนั้นหลวงพ่อปากแดงเป็นพระประธานนะโยมไม่ให้เป็นพระคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พระจะใบ้หวยถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอกแต่มันไม่เหมาะเพราะอะไรมันสุ่มเสี่ยงคุณโยมการที่พระพูดออกไปเนี่ยแล้วถ้าสมมุติเลขนี้สิแล้วถ้ามันไม่โดนล่ะมันไม่โดนเลยความซวยจะมาหาพระนะเนี่ยหลวงพ่อบอกแล้วเนี่ยให้แทงหนูขายบ้านนะแทงพระแทงพระไม่ใช่แทงหวยเนี่ยตายหรือเฮ้ย นะมันก็ไม่ใช่เพราะมันจะไปเข้าข่ายมุสาเข้าใจหรือยังท่านจึงห้ามเอาไว้อย่าเลยแต่ถามว่าทำได้ไหมหลวงพี่เคยพูดใช่ไหมว่าการพยากรณ์เนี่ยของโหราศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยเราอย่าไปหมกมุ่นถูกหลวงพี่ก็ยังย้ำเช่นนั้นแต่อย่างนี้การพยากรณ์นั้นถ้าเราไปหมกมุ่นนั้นคุณโยมจะเสียความเชื่อมั่นแต่ถามว่าเราไปเนี่ยเราไปพึ่งพาได้แม้พระพุทธองค์ก็ยังพยากรณ์จำได้ไหมฤาษีสุเมธดาบทพระพุทธเจ้าทีปังกรท่านยังพยากรณ์เลยว่าภายในอนาคตการภาคหน้าฤาษีเมธดาบทท่านนี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในกลับต่อไปเห็นไหมก็จึงได้เป็นนี่แหละพระโคดมนั่นคือที่มาที่ไปพระพุทธเจ้าพยากรณ์แต่พระพุทธองค์นั้นพยากรณ์อย่างมีเหตุปัจจัยพระพุทธองค์นั้นยังดูเลยว่าแต่ละท่านเนี้ยบุพเพนิวาสาแต่ละเป็นอย่างไรยังย้อนได้ไม่แปลกในเรื่องของการพยากรณ์เพียงแต่ว่ารับฟังเอาไว้เนาะ
หลวงพี่พูดเป็น2 ทางนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเสร็จปุ๊บทำไมคือถ้าที่เขาแม่นน่ะถ้าหลวงพ่อไหนเขาแม่นท่านกล้าพูดก็โอเคไม่ได้ว่าไม่ผิดไงแต่ถ้าพูดแล้วโยมหมดตัวเนี่ยอันเนี้ยมันจะเข้าข่ายอาดินากึ่งเกือบปาราชิกเพราะทำให้ทรัพย์เขาหมดไงแต่ถ้าถูกโจทย์อาดินาปุ๊บนี่ต้องเข้าคณะสงฆ์เลยนะต้องสังคายนาพระรูปนี้เลยเพราะว่าต้องให้องค์สงฆ์เป็นผู้ตัดสินโดยมีพระวินัยทรนั้นเป็นผู้ให้คำเขาเรียกให้คำปรึกษาเพราะมันมีเมมาก ถ้าเราต้องขายบ้านอะไรพวกนี้เพื่อไปเรียบร้อยเลยพระเนาะอันนี้จบไปเจริญพร ต่อมาหนานเจนกราบนมัสการครับหลวงพี่ไม่หลับไม่นอนมาแก้ให้ด้วย เจริญพรน้องมันน่ารักช่างไปทำตอนนี้ไปอะไรนะไปทำให้กับไม่ใช่ไปทำงานนะเขาไปถูกว่าจ้างให้ไปทำเมเจอร์ใช่ไหมเมเจอร์ที่แพร่เนาะต่อมาคุณโยมลายไทยกราบนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะเจริญพรต่อมาคุณโยมพัทรากรกราบนมัสการหลวงพี่ครับขออนุญาตถามหลวงพี่เลียวว่าพระสามารถอะไรเนี่ยใช้โลชั่นยากันยุงได้ไหมครับถือว่าเข้าข่ายเครื่องประทินผิวไหมครับไม่ทราบว่าจะนำไปถวายได้ไหมครับกราบนมัสการอ๋อเอิร์ธเหรอได้คือมันเป็นเครื่องป้องกันคุณโยมพระก็คนโดนกัดน่ะฆ่ายุงไม่ได้ด้วยนะอย่างหลวงพี่เนี่ยโดนยุงลายด้วยกัดโอ้โหกัดแบบตูดเป่งเลยเนี่ยแต่เฮ้ยถ้าเป็นโยมันเรียบร้อยแล้วพอดีเป็นพระเฮ้ยได้แค่ปัดนึกในใจกูทำอะไรมึงไม่ได้จริงๆคุณโยมจินชาขอนิมนต์หลวงพี่พิจารณาทำข้างถนนลงเพจทุกวันได้ไหมเจ้าคะอย่างวันนี้ชอบคติต่อมเบี้ยวมากเจ้าค่ะกิเลสโดนดีก็เอาไว้ตามเหตุอะเพราะเวลาหลวงพี่บิณฑบาตเนี่ยแต่วันนี้บิณฑบาตแบบทำโทษตัวเองนะแต่ทุกครั้งไปหลวงพี่จะต้องสวดมนต์เพราะพระอาจารย์ภัสกรจะบอกเสมอว่าอิติปิโสไปท่านก็แต่อิติปิโสแต่ถ้าเห็นอะไรเนี่ยตาในระยะ39หลวงพี่จะพิจารณานั่นแหละแล้วก็เอามาเดินไปแล้วพิจารณาพอได้พิจารณาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันสนุกตรงที่ว่ามันได้อะไรหลายๆอย่างพอสมควรไม่แปลกใจว่าทำไมองค์หลวงปู่ขาวอนารโยนั้นจึงบรรลุธรรมที่ตำบลหลงขอดเนาะกลางทุ่งหญ้าเลยกลางนาข้าวเลยไม่แปลกใจเพราะว่าท่านเดินไปแล้วก็พิจารณาไปนั่นเองเอาละต่อมาท่านคะอยากทราบถึงอานิสงส์ต่างๆที่เราทำแล้วเราได้เจ้าค่ะอานิสงส์เนี่ยคุณโยม คุณโยมต้องรู้ก่อนว่าอานิสงส์มันหมายถึงอะไรอานิสงส์มันก็คือผลบุญผลบุญผลกุศลต่างๆอันนี้ตามความหมายเขาเลยนะที่ทำเอาไว้เนี่ยแต่สำหรับหลวงพี่แล้วเนี่ยอานิสงส์มันคือกฎธรรมชาติล้วนๆเลยอานิสงส์มันคือกฎธรรมชาติมันคือกฎแห่งกรรมเมื่อเราทำกรรมดีนั้นจะกลับมาหาเรามันเป็นอานิสงส์แต่ต้องบอกว่าคือ คุณโยมทำสิ่งใดมันได้สิ่งนั้นแต่คราวนี้สิ่งที่เราทำมันเป็นวัตถุทานถูกไหมเมื่อเป็นวัตถุทานแต่สิ่งที่กลับมาอานิสงส์นั้นมันเป็นสิ่งใดล่ะมันเป็นสิ่งที่เราอธิษฐานแบบไหนบุญนั้นจะกระจายอานิสงส์นั้นก็คือจะกระจายตามหน้าบุญที่เราทำกับสิ่งนั้นมันไม่ใช่จะเท่ากันหรอกมันก็เหมือนกับการทำบุญเนี่ยในตารางบุญอานิสงส์เนาะว่าทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานเนี่ยง่าย
หนังสือเล่มนี้ คุ้นไหมคุ้นกับหลายๆวัดแต่หลังจากเจ้าของไม่อยู่แล้วเนี่ยไม่มีการพิมพ์เลยหนังสือวิธีสร้างบุญบารมีคุณโยมผู้ที่ได้รับลิขสิทธิ์โดยถูกต้องจากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกรูปที่แล้วก็คือพระอาจารย์ภาสกร ภูริวัฒโนท่านพิมพ์เป็นล้านเล่มอันเนี้ยจะบอกได้ดีมากนะท่านได้รับตรงนี้นะได้รับประทานจากสมเด็จพระสังฆราชโดยตรง เพราะฉะนั้นหนังสือวิธีสร้างบุญตอนนี้ไปอยู่ในถุงปาตังโกเยอะเลย ไม่ได้พูดเล่นพูดจริงเห็นแล้วรู้สึกสลดเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรท่านยังมีอีกเป็นล้าน เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยในส่วนของอานิสงส์เองเนี่ยเราทุกคนสามารถรับรู้ได้ในส่วนอานิสงส์นะครับมันเป็นเขาเรียกว่าจำแนกเป็นชนิดนะฮะอานิสงส์จึงเป็นในส่วนของกฎแห่งการสมดุลเขาเรียกกฎของความสมดุลนะเมื่อเราทำสิ่งใดไว้กับโลกโลกก็จะคืนสิ่งนั้นกลับมาสู่ตนอย่างเท่าเทียมแต่อาจจะยิ่งใหญ่กว่าเพราะอะไรเพราะมันมีคำว่าเวลาระยะเวลาบวกกับดอกเบี้ยพุทธศาสนาไม่เคยปฏิเสธเรื่องดอกเบี้ยอย่างที่หลวงพี่เล่าเรื่องวัวแม่เขียวนั่นคือดอกเบี้ยที่แม่เขียวได้รับก็คือการเกิดเป็นวัวด้วยเงิน5 บาทดังนั้นในส่วนตรงนี้นี่เองเนี่ยเมื่อเราทำบุญไปแล้วอานิสงส์ตรงนี้ทำไมยังไม่ได้วะใจเย็นๆใจเย็นๆมันไม่ได้หายไปไหนคุณโยมบางคนนั้นใช้วิบากที่หนักมากในชาติก่อนยังไม่หมดต้องมาชดใช้ในชาตินี้เมื่อชดใช้ในชาตินี้เนี่ยบุญใหญ่ๆก็ทำเสมอแต่ทำไมโยมก็ท้อใจว่าฉันก็ทำบุญอยู่เลยทำไมบุญไม่ส่งผลอย่าลืมเรายังไม่รู้เลยว่าเมื่อชาติที่แล้วเราทำอะไรหนักเอาไว้แต่พอชาตินี้เรายังชดใช้ไอ้บุญที่ทำหนักอยู่แล้วมันยังไม่จบพอมันยังไม่จบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เลยไม่ส่งผลยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่ก็ยังไม่ส่งผลบังเอิญว่าโยมผู้นั้นหมดอายุไขพอหมดอายุไขตายปุ๊บเกิดปั๊บโอปาปาติกาทันทีดันได้วิมานวุ้ยโยมก็งงก็เลยถามท่านเดี๋ยวนั่นวิมานมายังไงทุกวันนี้อีฉันก็โอ้โหแทบจะแย่อยู่แล้วไม่มีเงินจะทำบุญเงินไม่สำคัญโยมอยู่ที่เราศรัทธาแต่พอถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บบุญอันยิ่งใหญ่ที่คุณโยมสะสมอยู่เรื่อยๆมันไปเป็นวิมานให้แต่พอเกิดปุ๊บเกิดใหม่มันจะมีวาระพอเกิดใหม่เสร็จปุ๊บกูกลับมาจนเหมือนเดิมเพราะกรรมมันยังใช้ไม่หมดแต่พอหมดเมื่อไหร่คราวนี้ล่ะคราวนี้เป็นเรื่องของหน้าบุญที่เคยทำและสะสมมามันจะขึ้นตึงคุณโยมจำไว้อย่างว่าชาตินี้เราเป็นอย่างไรตายไปสมมุติเราอธิษฐานนิพพานเป็นอารมณ์ก็จริงแต่ถ้าถามว่าถึงไหมสมมุติว่าถึงก็แล้วไปแต่ถ้าไม่ถึงเราตายปุ๊บนิสัยชาตินี้จะไปบ่งบอกถึงชาติหน้ามันจะเป็นเช่นนั้นแต่ยกเว้นผู้ที่ทำอนันตริยกรรมนะฆ่าเลื่อยเปื่อยยังตอบไม่ได้เพราะหลวงพี่ก็ยังไม่ถึงชาติหน้านะแต่ให้รู้ว่ามันน่ากลัวเพราะว่ามันก็มีหลายๆคนแล้วตอนนี้เริ่มเฉลยชีวิตมาแต่ละคนแล้วเผชิญอะไรกันมาบ้างหลวงพี่ก็รับรู้แต่ละคนแล้วเพราะฉะนั้นพระมีหน้าที่เตือนทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้เนาะคุณจินข่าวดีคือยังเห็นหนังสือผลบุญตามโรงพยาบาลอยู่เจ้าค่ะล่าสุดเห็นที่รามาเจ้าค่ะโอ้โมทนาสาธุ ดีมากๆเนาะวิธีสร้างบุญบารมีผลบุญคือกำลังชีวิตของหลวงพี่ก็ไม่เป็นอะไรที่หลวงพี่ไม่อยากให้ไม่อยากให้คำสอนตรงเนี้ยของพระอาจารย์ภัสกรหายไปอะไรอีกหลายๆเรื่อง
เนาะก็พยายามอยู่นะทำแล้วเท่าที่เราทำได้แหละสำหรับคำถามตรงนี้อานิสงส์จบไปเนอร์เจริญพรอุ้ยอันนี้ถ้าพูดหลวงพี่จะแย่ไหมเนี่ยทำไมเรื่องสวยทำไมมาให้พระตอบเนี่ยทำไมเรื่องสวยจึงมาถูกเปิดเผยช่วงตอนนี้เจ้าคะแล้วทำไมเจ้าหน้าที่จึงตรวจไม่เจอตายแล้ว ถ้าพูดเรื่องนี้เนี่ยกุฏิเราจะร้อนมากกว่านี้ไหมเนี่ย ช่วงนี้ก็40 องศาอยู่แล้ว โอ้กุฏิหลวงพี่เล็กนะโยมนกกราบนมัสการหลวงพี่เจ้าค่ะโมทนาสาธุจ้ะกุฏิหลวงพี่เนี่ยที่สร้างด้วยปัจจัยของคุณโยมทั้งหมดทั้งมวลนะเนาะอันเนี้ยต้องบอกว่ายินดีมากๆนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อสร้างเสร็จแล้วบังเอิญมันร้อน แปลกช่วงนี้ทำไมร้อนผิดปกติก็เลยต้องมานั่งข้างนอกเอาหลวงพี่นั่งนอกจริงนะพระอาจารย์ก็มานั่งเป็นเพื่อนทุกวันน่ารักแล้วพระจะไปนั่งไงพระจะไปนั่งขอบระเบียงเพื่อจะไขว่ห้างกระดิกเท้ามันก็ไม่งามหลวงพี่ก็เลยต้องมานั่งขัดสมาธิในท่านั่งสมาธิแล้วมันหน้าวัดเลยคุณโยมแล้วรถก็เข้าออกนะคนที่ไม่เข้าใจเขาหมั่นไส้ไอ้คนที่เข้าใจก็แล้วไปแต่คนที่เขามาใหม่อุ้ยพระวัดนี้นี่เข่งเนาะเข้ามาแล้วดีจังเลยเนี่ยเห็นพระนั่งสมาธิ อยากจะบอกเปล่ากูไม่ได้เข่งข้างในมันร้อน นะโอ้ยทุกวัน นั่นแหละมันทำให้หลวงพี่แบบพอมันโหยไงแล้วพอฝนมันตกอย่างเมื่อวานเนี่ยเมื่อเช้าเลยทำโทษตัวเองที่ต้องเดินให้มันเจ็บให้มันจำนั่นน่ะก็พอมันสะสมอะแล้วเราก็ง่วงมันเป็นแล้วป๊อกเลยนั่นน่ะพรุ่งนี้วันพฤหัสใช่ไหมพรุ่งนี้เทปนะคุณโยมเพราะว่าหลวงพี่มีตรวจเลือดแล้วก็ตรวจปัสสาวะวันศุกร์เช้างดน้ำและอาหาร20 ทุ่มตึกสงฆ์ก็คงต้องเดินไปเป็นพระ นะจะขับรถไปเหมือนตอนที่เป็นคฤหัสถ์หรือว่าปั่นจักรยานไปมันก็ใช่ที่เฮ้ยพระปั่นจักรยานว่ะผิดไหมไม่ผิดนะเอาจริงพระไม่ผิดแต่โลกาวัชชะก็แค่ติดเตียนแต่มันไม่ผิดไงก็แหมพม่ายังปั่นได้เลย ไม่เป็นไรหรอกก็เดินไปตามเหตุนั่นแหละ ต่อมาเดี๋ยวนะทำไมไม่สุ่มเสี่ยงเนาะถ้าหลวงพี่หายไปก็ เรื่องสวยเนี่ยคุณโยมเรารู้กันอยู่แล้วมันมีมาแต่ไหนแต่ไรมันมีทุกองค์การจริงๆมันปราบไม่หมดจะบอกว่าทำไมมันปราบไม่หมดเพราะมันมีมาตั้งแต่โบราณมีทั้งหมดทั้งมวลนะเรื่องสินบาทสินบนเนี่ยนะมันปราบไม่หมดเฉกเช่นสวยเช่นกันนะ ทำไมเราจึงจำเป็นจะต้องมีกล้องวงจรปิดที่หน้ารถคุณโยมสังเกตไหมทำไมเมื่อก่อนไม่มีหลวงพี่ก็ไม่มั่นใจว่าเมืองนอกเนี่ยเขาบังคับให้ต้องมีหรือเปล่าเราก็ไม่เคยไปด้วยแต่หลวงพี่มารับรู้ว่ากล้องวงจรปิดมาระบาดตรงที่ประชาชนหรือว่าณตอนนี้ประชากรไทยทั้งหลายเนี่ยไม่ค่อยมีความรับผิดชอบเช่นชนแล้วหนีถูกไหม2เรื่องของเจ้าหน้าที่เป็นหลักชอบกล่าวข้อกฎหมายที่เขาเรียกชอบตู่ข้อกฎหมายให้กับประชาชนความไม่ไว้ใจจึงเกิดขึ้นนั่นแหละแล้วก็อันที่3ก็คือไว้ป้องกันสำหรับคู่กรณีใครผิดใครถูกไหมนั่นคือที่มาที่ไปของ
กล้องวงจรปิดที่เราติดกัน โดยปกติแล้วจะไม่ติดกันถูกไหมนี่แหละแต่คราวนี้ เรื่องสวย เราปฏิเสธไม่ได้มันมีมาแต่ไหนแต่ไรซึ่งเราก็รู้แต่เจ้าหน้าที่ไม่รู้กรณีที่เป็นข่าวกันอยู่เนี่ยอันนี้หลวงพี่เห็นด้วยนะกับนายกสมาคมรถบรรทุกที่เขาบอกเรื่องสวยมีมานานแล้วให้ตำรวจไปตรวจตำรวจไม่เจอหรอกซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วมันไม่เจอคาดเดาได้เลยหลายๆคดีนั่นแหละเพราะฉะนั้นเขาเรียกความซื่อตรงในหน้าที่บุคคลเหล่านี้ไม่เคารพในเครื่องแบบไม่เคารพในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่นั่นแหละพอความไม่เคารพเกิดขึ้นความบิดเบี้ยวมันเกิดขึ้นหมดเลยในสังคมทุกคนอ้างหมดเลยนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ทุกคนนะเพราะฉะนั้นคนที่เขาเป็นคนที่ซื่อเป็นคนที่ตรงเนี่ยบางทีเขาก็อยู่ยากเดี๋ยวหลวงพี่ยกตัวอย่างสมมุติว่ารุ่นพี่เนี่ยเขารับหมดเขากินสวยกันหมดตั้งแต่ตัวใหญ่ตัวรองขึ้นมาแต่คนที่เป็นคนที่ซื่อสัตย์เพิ่งจบใหม่ไฟแรงถามว่าไม่ทำได้ไหมเฮ้ยแตกแถวเหรอโดนเขาเรียกโดนกักตำแหน่งไปชายแดนมึงไปถึงตรงนั้นอยู่ตรงนี้คือด้วยอำนาจตรงเนี้ยเพราะอะไรไปขวางเท้าเขาไงไปขวางเท้าเขานั่นแหละกลายเป็นแกะดำมันก็เลยต้องเอาอนาคตคืออนาคตมันเป็นประกันไงคุณอันนี้เข้าใจเนาะมันจึงต้องเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามรู้ว่าผิดแต่ทำนั่นน่ะนั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่ ก็แล้วทำไมถึงตรวจไอ้ที่ตรวจไม่เจอเขาถึงได้บอกว่าคนเหล่าเดียวกันไปตรวจคนเหล่าเดียวกันแล้วมันจะเจอไหมนั่นน่ะทำไมเวลาประชาชนทำผิดตำรวจเขียนส่งฟ้องได้ทำไมตำรวจทำผิดต้องให้ทนายเขียนทำไมประชาชนอย่างเราเขียนแล้วส่งฟ้องไม่ได้สงสัยไหมทำไมมันต้องไปรัดตรงกระบวนการนั้นหลวงพี่ก็ไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นความเท่าเทียมจึงไม่มีหรือเปล่า ไม่รู้เรื่องตรงเนี้ยมันหมิ่นเมย์ไม่ใช่หน้าที่พระแต่พระตอบไปแล้วจบถ้าไม่จบเดี๋ยวพระจบแน่ เดี๋ยวนะมีผู้ถามมาว่าทำไมพระจึงต้องสูบบุหรี่คืออันเนี้ยหลวงพี่เคยถามครูบาอาจารย์อยู่พระอาจารย์ทำไมต้องสูบบุหรี่ท่านก็ตอบมาว่าก็สูบไงแล้วทำไมก็สูบก็จะสูบเนี่ยคือหลายท่านมีข้อสงสัยไงบุหรี่คือยาเสพติดไหมคือสมัยก่อนเนี่ยนะยกตัวอย่างแล้วกันสาธุขอโหสิหลวงปู่แหวนสุจินโนเราจะเห็นภาพท่านหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเราก็จะเห็นภาพท่านนะหลวงพ่อคูณกับหลวงปู่แหวนเนี่ยดูดใบจากแต่ว่าเมืองเหนือเขาจะเรียกขี้โยดูดขี้โยก็ไส้ในคือยาสูบเลยธรรมดาเลยสูบก็คือท่านสูบเพื่อความเพลิดเพลินไม่ได้มีอะไรนั่นแหละแต่ว่าคือถามว่าสูบแล้วเป็นโทษไหมคือณตรงนั้นเนี่ยสมัยก่อนมันสูบตรงไหนก็ได้ไม่ได้มาบอกว่าโอ้ยมันโทษแบบนั้นโทษแบบนี้ยาสูบมันเป็นนี่นู่นนั่นน่ะแต่สมัยนี้ไม่ได้นะเป็นปอดมันเป็นนั่นเป็นนี่แต่ให้ผลิตเยอะๆองค์การยาสูบส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกยาสูบเพื่อ ก็บอกอยู่หยกๆไม่ใช่เหรอหลวงพี่ก็เลยงงๆนะนี่แหละ ก็มันก็เลยจริงๆไม่ได้มีอะไรก็แค่ท่าน
ท่านสูบเพื่อหนึ่งเคยชินสองความเพลิดเพลินของท่าน แค่นั้นอย่างอื่นไม่มีอะไรเบ็ดเสร็จปุ๊บถึงเวลาท่านทำกรรมฐานก็ทำท่านก็ทำกรรมฐาน ดีไม่ดีการสูบของท่านเป็นคือสมาธิด้วยซ้ำอย่าลืมนะ สัญญาแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณโยมนะฮะเด็กเล่นเกมถามว่าสมาธิเขาอยู่ตรงไหนไม่ใช่มานั่งแบบเราสมาธิเขาอยู่ที่เกมเพียงแต่ละไม่ได้ละปุ๊บปากด่านะเพราะฉะนั้นสมาธิอยู่ที่เกมก็จริงแต่ประสาทที่ปากเขาทำงานแล้วทำงานอะไรคุยกับเพื่อนเฮ้ยมึงอะพร้อมยังเนี่ยดูดิพลาดเลยนี่เนี่ยมาแล้ว ROV พระไม่ได้เล่นนั่นแหละพอดีเห็นเนรเขาเล่นกันอยู่เนี่ยพระคือผู้บริสุทธิ์ไม่ได้เล่นไม่เล่นจริงหลวงพี่เล่นไม่เป็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบอกว่าเนี่ยสมาธิเขาอยู่ตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นอย่างบางรูปอย่างหลวงพี่โตเนี่ยฮะท่านโตวัดฝายหินเนี่ยทุกครั้งหลวงพี่โตชอบปลูกต้นไม้ตัดแต่งไม้นั่นน่ะท่านมีความสุขในการปลูกให้ปุ๋ยรดน้ำถามว่าตรงเนี้ยท่านได้อะไรคำตอบท่านได้สมาธิท่านได้สมาธินะคุณโยมเพราะอะไรเพราะจิตของท่านเนี่ยจดจ่อทุกขณะในสมองของท่านในจิตของท่านประมวลแล้วว่าต้องขุดลึกเท่าไหร่หยอดเมล็ดแค่ไหนกบยังไงเอาน้ำเติมแค่ปุ๋ยลงไหมมาหมดสมาธิท่านอยู่ตรงนั้นแล้วท่านมีความสุขอะไรก็ตามที่ทำแล้วยิ้มนั่นคือคุณโยมทำถูกแล้วสมาธิอะไรทำแล้วยิ้มนะแต่ไม่ใช่ไอ้นั่นก็ยิ้มไอ้นี่ก็ยิ้มทั้งวันอันนั้นเขาเรียกบ้าไม่เลือกที่ทำแล้วสบายใจและมีความสุขนี่แหละเพราะฉะนั้นมันเป็นความสุขของแต่ละคนท่านพุทธทาสความสุขของท่านอยู่ที่ไหนไก่ปลานะท่านพุทธทาสภิกขุนะท่านจะเลี้ยงไก่แจ้ท่านบอกสวยก็ลูกเลี้ยงนี่ความสุขนั่นแหละฮะหลายๆเขาเรียกสัญญาแต่ละคนจึงไม่เท่ากันนั่นแหละคุณโยมก็เลือกเอานะแต่สิ่งหนึ่งที่หลวงพี่รับรู้ว่าสามีคุณโยมที่บ้านเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาได้รับรู้เขาได้สมาธิตลอดก็คือพ่อล้างจานได้แล้วพ่อล้างจานไอ้นั่นก็จะล้างสมาธิอยู่ที่จานเมียสั่ง นะก็ตามนี้เนาะต่อมาเนี่ยพระสูบบุหรี่เก็ตละวันนี้กุ๊บกิ๊บไม่เข้าเนาะกุ๊บกิ๊บเข้าไหมไม่เข้าถ้ากุ๊บกิ๊บเข้าจะตอบคือกุ๊บกิ๊บเนี่ยส่งเรื่องราวของคุณโยมแพรรี่มาให้ดูเรื่องของพระธาตุแต่เราคงไม่พูดถึงตรงนั้นเนาะ คราวนี้มันก็มีเรื่องถกเถียงในเรื่องของพระธาตุนะพระธาตุบ่งบอกพระธาตุบ่งบอกถึงความเป็นพระอรหันต์จริงหรือมีผู้ถามมาเรื่องพระธาตุเนี่ย คุณโยมเข้าใจเรื่องพระธาตุหรือเปล่าอันนี้เหมือนกับที่กุ๊บกิ๊บส่งมาเป็น TikTok ใช่ไหมที่บอกว่าอะไรคุณโยมแพรรี่เขาบอกพระธาตุเหมือนสิ่งปฏิกูลเราคงจะไม่พูดถึงตรงนั้น แต่จะบอกตรงนี้ฮะว่าคำว่าพระธาตุหนึ่งรู้จักกันมากน้อยแค่ไหนสองคำว่าพระอรหันต์รู้จักกันมากน้อยแค่ไหนคำว่าพระธาตุนั้นคือการแปรสภาพของแคลเซียมนะแปลเป็นอะไรก็แปลเป็นผลึกไม่ว่าจะเป็นควอตซ์ทับทิมมรกตนะหรือแม้ก็อะไรก็แล้วเป็นคริสตัลแล้วแต่ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นแบงค์ไว้ก่อน
มาฟังในเรื่องของคำว่าอรหันต์ก่อนพระอรหันต์นั้นถามว่าใครที่เป็นพระอรหันต์ใครบอกได้เราไม่สามารถจะบอกได้พระอย่างหลวงพี่ก็บอกไม่ได้ผู้ที่จะบอกและตัดสินใครได้ว่าเป็นพระอรหันต์มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นเราจึงสมมุติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระผู้ใหญ่เนี่ยแล้วเราเห็นจริยวัตรของท่านอันในการปฏิบัติที่งดงามเราเรียกว่าพระสุปฏิปันโนนั่นหมายถึงพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะเราไม่มาเรียกโอ้พระอริยะรู้เหรอแล้วถ้าท่านไม่ใช่นี่ลงนรกเลยนะเพราะฉะนั้นจึงไม่พูดหลวงพี่เคยเตือนเพจอะไรนะพระอรหันต์อะไรทุกอย่างเนี่ยพระอรหันต์แห่งภาคอีสานถ้าจำไม่ผิดนะแล้วหลวงพี่บอกว่าขออนุญาตนะครับพระอรหันต์เนี่ยเรียกพระอรหันต์ท่านรู้หรือเปล่าคือหมายถึงว่ารูปท่านน่ะหมายถึงว่าหลวงปู่รูปนั้นน่ะทราบไหมว่าท่านน่ะไปเขียนอย่างนี้ว่าพระอรหันต์ถ้าท่านทราบแล้วถ้าท่านไม่ว่าอะไรเนี่ยแปลกตั้งแต่นั้นผมไม่แน่ใจว่าเขาเขียนหรือเปล่านะเพราะว่าแบบนี้เขียนไม่ได้ไปบอกว่าพระอริยะแห่งลุ่มน้ำแบบรู้เหรอแล้วท่านรู้ไหมท่านยกตัวเองเป็นพระอริยะไหมส่วนใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านไม่รู้หรอกท่านไม่มาวุ่นวายเรื่องประเภทนี้ไอ้เรานี่แหละไปทำให้ท่านเสียเจอหลายที่แล้วแต่พวกนี้ไม่ฟังบอกปฏิบัติธรรมแต่เขาเรียกว่ามานะตัวเป้งเลยไม่ฟังใครนะหลวงพี่เนี่ยอย่างโยมน้องเนี่ยไอ้เจ้าปอนเนี่ยชอบเตือนหลวงพี่มีคนเดียวเลยที่แบบพอหลวงพี่ล้ออะไรนี่พี่เลียวมันไม่เหมาะสมตรงเนี้ยมันเป็นการปรามาสหลวงพี่ก็ลบคลิปออกคือถ้าเขาไม่รักเขาไม่เตือนเพราะฉะนั้นเพราะเขารักเขาจึงเตือนไงเคยเห็นไหมที่เดี๋ยวด่าอันนั้นเรียกโรคจิตชีวิตต้องด่าอย่างเดียวคิดบวกไม่เป็นไงนี่แหละก็เยอะเพราะอะไรเพราะว่าความอยากมีตัวตนมันเกิดขึ้นจึงต้องหาเรื่องในการด่าพอด่าเสร็จปุ๊บคนอื่นมาอ่านเสร็จปุ๊บใครวะก็จะไปดูเขานั่นแหละเขาเรียกอยากมีตัวตนในทางที่ผิดแล้วมันติดลบชีวิตติดลบทันทีนะนั่นแหละจึงไม่เหมาะในส่วนของความเป็นอรหันต์หลวงพี่อธิบายแล้วนะผู้ที่จะพูดได้ว่าเป็นพระอรหันต์คือพระพุทธเจ้าแต่คราวนี้มาในเรื่องของพระธาตุ คุณผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนพระธาตุคืออะไรพระธาตุหมายถึงว่าเป็นเครื่องหมายของอะไรเป็นเครื่องของการบ่งบอกถึงความขยันหมั่นเพียรในการฝึกปฏิบัติตนครูบาอาจารย์นั้นเนี่ยกว่าจะมาถึงวันนี้ที่เรากราบและเคารพท่านก็เหมือนเรามาก่อนเหมือนหลวงพี่มาก่อนเป็นตัวเล็กๆจุดเริ่มต้นเล็กๆของท่านในการปฏิบัติแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยท่านรับรู้ผ่านเรื่องราวต่างๆมาเยอะจนพิจารณาจบแล้วพอจบแล้วท่านก็ยังทำหน้าที่ของท่านต่อนั่นน่ะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าไม่รู้เป็นพระอริยะหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่านี่คือจริยวัตรที่ท่านทำอย่างงดงามแล้วก็ไม่มีที่ติแล้วก็เป็นที่เคารพต่อทุกท่านนั่นน่ะเป็นเครื่องฟ้องพอแล้วนี่คือพระสุปฏิปันโนพอแล้วไม่ต้องอะไรมากมายท่านถือว่าใช้สมาธิฝึกตนขัดเกลาตนนะดังนั้นเมื่อครูบาอาจารย์ต่างๆในมรณภาพลงแล้วเผาปรากฏว่าอัฐิธาตุของท่าน แปรสภาพอัฐิธาตุคือกระดูกแปรสภาพนั่นแหละพอแปลสภาพเป็นพระธาตุปุ๊บรับรู้ทันทีเลยว่านี่แหละจริยวัตรอันงดงามจะไปบอกว่าสมาธิเป็นตัวฟอกธาตุขันธ์ไหมก็ไกลเพราะฉะนั้นจึงตอบไม่ได้เพราะเราไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของการฟอกเราเป็นส่วนหนึ่งของแค่ผู้สังเกตการณ์ดังนั้นในกรณีของคำว่าพระธาตุนะเป็นอย่างไรไปดูที่วัดสันติธรรมคุณโยม
วัดสันติธรรมนั้นมีหอพระธาตุไปหาแล้วก็ไปดูพระธาตุของพระอาจารย์ภัสกรด้วยเนี่ยเดี๋ยวต้องขอหลวงพี่ต้นไม่มีภาพพระอาจารย์ภัสกรแต่มีชื่ออยู่นั่นแหละอยู่ในหอพระธาตุเนาะอันนี้คุณโยมจะได้อะไรหลายๆอย่างเยอะเลยเพราะว่าถือว่าเป็นหอพระธาตุที่มีพระธาตุครูบาอาจารย์ทั่วประเทศตั้งแต่อดีตการจนถึงปัจจุบันแล้วก็ใช่ไหมจนถึงปัจจุบันเนี่ยเยอะมากเกือบจะเยอะที่สุดด้วยซ้ำเพราะหลวงพี่ไปแต่ละวัดเนี่ยนะของครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยมีเหมือนกันแต่ไม่เยอะเท่าวัดสันติธรรมเชียงใหม่เราเนี่ยมาดูได้นะฮะก็นี่ตามเหตุนะหลวงพี่เก็ตแล้วเนาะเก็ตไหมในเรื่องของพระธาตุนะก็ผ่านไปเจริญพรต่อมาก็มีหลายเรื่องนะเดี๋ยวนะฮึบคำถามโยงเขาสุดยอดมากอันนี้เลยท่านทำฝ้าเติมฉนวนกันร้อนได้ไหมเจ้าคะไม่น่าได้พอดีโยมท่านถวายแอร์ไว้โยมไม่ให้ออกชื่อแต่จริงๆน่าจะบอกชื่อเล่นได้นะ ก็พอดีวันนี้โยมเขาขอถวายแอร์หลวงพี่ก็เดี๋ยวต้องให้ช่างมาดูบอกพรุ่งนี้จะโทรหาหลวงพี่วันที่1เพราะวันที่2เนี่ยเขาจะมาติดตั้งแต่คราวนี้วันที่2ตอนเช้าหลวงพี่ต้องไปหาหมอกว่าจะได้รับยาที่ผอ.อนุมัติก็น่าจะเลยเพลแล้วล่ะหลวงพี่ต้องเดินกลับมาเป็นพระไม่พกตังค์หลวงพี่ไม่รับตังค์ไงจึงไม่มีเดินไปเดินกลับ แล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บภาคบ่ายช่างเห็นโยมบอกช่างจะมาติดตั้งแต่ภาคบ่ายที่วัดฝ่ายหินเขาตัดไฟเวรกรรม เวรกรรมซ้ำซ้อนนะเขาตัดไฟเพราะเขาจะตั้งหม้อตั้งไอ้หม้อแปลงใหม่แล้วก็จากนั้นช่วงเย็นต้องขึ้นดอยสุเทพฐาน3นั่นน่ะก็ต้องทำตามหน้าที่อาจจะมีรายงานสดนะในช่วงของวันที่2จากในส่วนของดอยสุเทพตรงนั้นฐานที่3ไม่รู้หลวงพี่จะได้รายงานมั้ยนะ อันนี้ก็เลยบอกคุณโยมไว้ก่อนต่อมาทำไมผลกรรมจึงเห็นผลช้าคนทำใจก็รอได้คนทำใจไม่ได้ก็แก้แค้นมันต้องมีเวลานะคุณโยมคือ ผลกรรมเนี่ยบางคนใจร้อนไงเฮ้ยทำไมไอ้นี่มันทำแต่ความชั่วทำไมกรรมมันจึงไม่ตามใจเย็นของฟรีมันไม่มีในโลกไงเพราะฉะนั้นในเมื่อเขาทำอะไรไว้แล้วสิ่งนั้นมันจะรอตามกลับในขณะเดียวกันอุ้ยตายตกใจเลยคุณโยมเอ้ย แล้วเขาเปิดตรงไหนฮึบเอาแล้วเดี๋ยวนะเอาแล้วเขารับไงวะเนี่ยแป๊บหนึ่งคุณโยมพระอาจารย์ไม่ได้สอนให้รับด้วยเจริญพรนมัสการค่ะลูกโตอ้าวเจ้าว่ายังได้วิวนี้อยู่7 ยอดเนี่ยลูกอ๋อเจริญพรตู้ตลอดเนอะอ๋อฟังตู้อยู่เนาะเจ้าฟังตั้งแต่ลูกตู้ยังไม่ได้บวชโอ้ยขอบคุณมากเนาะแล้วตอนนี้ทำไมยังไม่นอนคุณแม่อุ้ยมันนอนยากเอ้าอุ้ยนอนยากเนาะอย่างใดล่ะ
รับก็บางทีคือรับยากที่จะเอาจะนอนยาก นะฮะนะ ว่าจะนับบางทีตี 2 ตี 3หรือพอดีมีลูกตู้มานี่โอ้เจ็บดีเลย โอ้ยเนาะนับโยมแม่นับลูกแกะเนาะลูกแกะ1 ตัวลูกแกะ2 ตัว เดี๋ยวมันก็หลับ นะนั่งสมาธิโยมแม่ จริงไม่ไปวัดไฟหิน อะ มีไก่ไปส่งตัวแล้วก็อีกอย่างอุ้ยก็ได้เตียวไก่บอกให้ได้เราแก่แล้วเนาะ อ๋อบอกเป็นอย่างเนี่ยส่งเสียงมาเนี่ยดีใจแล้วพระดีใจแล้วเนาะนมัสการนะลูกอ้าวเจริญพรท่านี้แหละสวัสดีโอ้ยโยมแม่เป็นคนแรกเลยเนาะเนี่ย นะให้กำลังใจเนาะโอ้ยพระก็ดีใจ นะ053226 058แสดงว่าโยมแม่จดทัน อันนี้ที่บอกว่าทำไมผลกรรมเนี่ยมันจึงไม่ตามยังทำมันตามไม่ทันใจเย็นๆไม่มีใครหนีรอดที่บอกว่าเอ้ยข้าอยู่คนอย่างข้าอยู่เหนือกรรมไม่เห็นรอดสักคนตายทุกคนไอ้ตอนตายเนี่ยตอนเป็นเรารับผลกรรมจากข้อกฎหมายหรือการกระทำอะไรก็ตามที่มันมีผลสะท้อนกับร่างกายให้เจ็บร่างกายมันเจ็บมันปวดของมันนะถามว่าใจรับรู้ไหมใจรู้นะแต่มันทำอะไรไม่ได้เพราะร่างกายมันเจ็บแต่พอตายลงปุ๊บสิ่งคราวนี้แหละไม่มีร่างเพราะร่างถูกเผาแล้วอะไรจะมารับบทบาทนั้นแทนในเรื่องของกรรมตัวใจก็คือตัวจิตต้องรับแทนเพราะจิตเวลาตายไปมันเป็นความเศร้าหมองคุณโยมดังนั้นจึงทำอะไรไม่ได้รับสภาพแห่งกรรมนั้นไปแต่มันไม่เห็นไงต้องเห็นด้วยเหรอเวลาเขารับกรรมและตอนที่เขาทำบุญใหญ่ๆเนี่ยคุณโยมไม่เห็นเพราะฉะนั้นไอ้ที่เขาเสวยอยู่เขาเสวยบุญใหญ่ที่เขาเคยทำเขาไม่ได้เสวยกรรมที่เขาเคยก่อดังนั้นเนี่ยเราจึงเห็นว่าเฮ้ยมันสบายจังเลยเว้ยคุณโยมเห็นแค่ช่วงเดียวเองแต่คุณโยมไม่เห็นทั้งชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นจะเพิ่งไปตัดสินเนาะอันเนี้ยก็ให้เป็นไปตามเหตุปัจจัยก็หมดเวลาแล้วแล้วเดี๋ยวเอาไว้วันศุกร์เดี๋ยวถ้ามีแรงพอก็จะนิดนึงจะรายงานจากข้างบนดอยวัดพระธาตุดอยเนาะก็ตามเหตุปัจจัยณช่วงเวลานี้5 ทุ่มถึงตี 1 แม่มีบอกย้ำกันเล็กน้อยถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมรับพรเนาะ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโชชโยนิจังก็ขอให้กิจการงานขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จขอให้มีลาภตลอดกาลนานขอให้มีเดชมีอำนาจที่ยั่งยืนและเข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันโดยเร็วพลันเทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิเรียบร้อยไปพักผ่อนกันเนออันนี้คุณโยมพี่เพิ่งเข้ามาโยมพี่นุชกราบนมัสการชาหลวงพี่เจริญพรปิดรายการแล้วปะนอนโยมพี่ แล้วเจอกันอันนี้คุณโยมมนทิลากราบนมัสการหลวงพี่เจริญพรมาซะช้าเชียวเนาะคุณจินชากราบสาธุที่ท่านเมตตากรรมฐานแล้วก็ทุกเรื่องราวในวันนี้เจ้าค่ะโมทนาสาธุเนาะเจริญพรเอาล่ะไปพักผ่อนล้านนาเมืองเหนือช่างงานเนื้องานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมสลีมาเดียวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุมมือกันเดียวเป็นถ้อยขึ้นบนดอยสุเทพเทวา
วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมงานไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพถวายน้ำสงฆ์พระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาตั้งแต่วันที่28 พฤษภาคมจนถึงวันที่11 มิถุนายน 2566 ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทายทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าไตรจีวร300 ไตรหนังสือพระไตรปิฎก300 เล่มหม้อน้ำมนต์ล้านนา300 ชุดทุนการศึกษาสามเณร500 รูปท่านผู้มีจิตศรัทธาสนใจร่วมทำบุญติดต่อได้ที่สำนักงานวัดพระธาตุดอยสุเทพธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี549-026-7720หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูปริยัติเจติยานุรักษ์061-998-1978พระครูธรรมธรวัชรินทร์090-028-6609พระครูสิริเจติยานุกูล089-853-8031หรือติดต่อได้ที่นานวุฒิชาติคำปันห้องส่งวัดอินทขินสะดือเมือง086-671-3446ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยสร้างงานเรืองานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาปารมีจุมสลีมาเที่ยวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุมมือกันเที่ยวเป็นถอยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาเข้ามาสักการะบูชาเพื่อขอสุมาพระธาตุสีทองรวมใจไทยทั้งพ้องใกล้ใจรักใครปรองดองร่วมฉลองสืบสานงานมาตั้งแต่บุรพกษัตริย์เจ้าฟ้าพญาคือนาถึงพ่อครูบาศรีวิชัยน้ำทรงพระราชทานทรงโปรดประทานจากองค์ราชาสายฝนพร่ำพรมลงมาเป็นน้ำนวลองค์เทพเทวาหลังจากฟ้ามารวมอวยชัยฉลองถาดทองอำไพชุ่มเย็นรื่นรมฤทัยสุขสมใจได้ร่วมงานบุญ600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่มน้อยห่มน้อยระวังไก่พลอยจะคอยทิ้งคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันขอตอบดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานชะตานชาตานสาสุสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันร่วมสืบสานวันเที่ยวขึ้นดอย
ที่เที่ยวขึ้นดอยแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยสาวใดนุ่งน้อยห่มน้อยระวังไก่พร้อยจะคอยทิ้งคุณไหว้สาพระธาตุเอาบุญรับพรจากหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์ไหว้สาปารมีเป็นประเพณีล้านนายิ่งใหญ่พระเนรศรัทธาร่วมใจถือขันข้าวตอกดอกไม้ไหว้พระพุทธปฏิมาประธานสถานชาติต่างสาสุขสันต์สักการะพระธาตุพร้อมกันรวมสืบสานวันเที่ยวขึ้นดอยท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรม กล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดี เป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จับริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมจริยธรรม
สามารถที่จะร่วมบุญได้ทุกวันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปวันวิสาขบูชาจะประกอบพิธีดังกล่าวที่วัดป่าจริยธรรมอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยท่านใดที่จะร่วมบุญสามารถโทรศัพท์สอบถามรายละเอียดได้โดยตรงที่วัดป่าจริยธรรมหมายเลขโทรศัพท์083-327-5700หรือจะเข้าชมรายละเอียดข้อมูลต่างๆของวัดป่าจริยธรรมได้ทางเว็บไซต์ www.wadpa.net จะมีข้อมูลให้ทุกท่านได้ศึกษาหาข้อมูลกันในเว็บไซต์ดังกล่าวอีกแห่งหนึ่งก็คือที่วัดหนองกายตำบลสันป่ายางอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งกำลังสร้างอุโบสถรูปทรงเจดีย์พุทธคยายังไม่แล้วเสร็จแล้วก็เชิญชวนสาธุชนได้ร่วมบุญซื้อที่ดินถวายวัดเป็นที่ธรณีสงฆ์เพื่อใช้ในกิจการทางพระพุทธศาสนาให้กับวัดหนองกายด้วยวัดหนองกายมีกิจกรรมที่เป็นบุญกุศลให้ท่านสาธุชนได้เลือกทำกันเป็นจำนวนหลายรายการท่านสามารถติดตามข้อมูลดังกล่าวได้ในเว็บไซต์ของวัดหนองกายโดยเข้าไปเยี่ยมชมไปดูไปศึกษาเรียนรู้ถึงกิจกรรมที่เราจะร่วมบุญได้ที่ www.wadnongkai.com นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ทางรายการแนะนำให้ทุกท่านได้ร่วมบุญกันอีกวัดหนึ่งก็คือวัดอารามมงคลอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ณขณะนี้ที่วัดอารามมงคลโดยท่านพระครูปริยัติโพธิธรรมในฐานะเป็นผู้อำนวยการสำนักเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญของวัดอารามมงคลและก็เป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าคณะตำบลยางตลาดท่านกำลังสร้างเสนาสนะให้เป็นที่พักของสามเณรแห่งใหม่หลังใหม่ซึ่งจะดีกว่าของเดิมตอนนี้กำลังระดมกำลังของน้องๆหลานๆสามเณรพระภิกษุในวัดให้เป็นนวกรรมหมายถึงเป็นช่างที่เป็นพระเป็นเณรโยมภาษาทางพระธรรมวินัยเรียกว่านวกรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระสงฆ์สามเณรนั้นทำนวกรรมได้ตามข้อกำหนดในพระวินัยเพราะฉะนั้นงานก่อสร้างงานอะไรต่างๆก็แล้วแต่พระสงฆ์สามเณรเราทำได้ท่านสาธุชนอยู่ในกรอบของพระธรรมวินัยแล้วไม่ผิดแล้วก็เป็นประโยชน์ด้วยข้อแรกเลยก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปจ้างแรงงานจากที่ไหนไม่ต้องเสียเงินไปมากมายกับค่าดำเนินการต่างๆเพราะฉะนั้นท่านสาธุชนท่านใดที่จะร่วมบุญส่งเสริมการศึกษาเล่าเรียนของพระภิกษุสามเณรที่วัดอารามมงคลในช่วงนี้ถือว่าเหมาะโอกาสดีเหมาะสมที่จะร่วมด้วยช่วยกันจัดสร้างจัดทำเสนาสนะที่พักอาศัยของลูกๆและหลานสามเณรที่ไปศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมอยู่ที่นั่นสนใจก็ติดต่อขอรายละเอียดที่วัดอารามมงคลได้เลยนะโยมนะใครสนใจก็โทรศัพท์เข้าไปได้ที่วัดอารามมงคลอนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะที่ติดตามรับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมมาโดยตลอดในวันนี้รายการคดีโลกคดีธรรมก็จะนำเทปการบรรยายให้ความรู้ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศลาวเป็นเทปที่3ที่ท่านพระอาจารย์มหาจัลลาตันบัวลีท่านได้เล่าเอาไว้บอกเอาไว้เพื่อให้คนไทยเรานั้นได้รู้ถึงแนวทางแนวคิดของลัทธิคอมมูนซึ่งตรงกันข้ามกับหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสิ้นเชิงนั้นเพื่อให้เรา
รู้เท่าทันจะได้ระวังป้องกันพระราชอาณาจักรของพวกเราท่านทั้งหลายให้อยู่รอดปลอดภัยไม่ตกเป็นเครื่องมือของคนเหล่านี้เพราะฉะนั้นวันนี้จะนำเทปที่3มาเปิดให้กับสาธุชนได้สดับรับฟังกันเดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังกันในช่วงต่อไปแต่ในเบื้องต้นนี้ขอแจ้งข่าวงานบุญสำหรับส่วนตัวของอัตมภาพให้ญาติโยมสาธุชนได้ทราบในเบื้องต้นนี้สักนิดหน่อยช่วงนี้อัตมาภาพเองจะต้องขึ้นลงไปที่สวนป่าสามัคคีธรรมอยู่เป็นประจำเพราะว่ามีงานที่จะต้องทำค้างไว้เป็นการปรับพื้นที่เพื่อหนีน้ำท่วมแล้วก็จะต้องมีการปรับปรุงสถานที่ต่างๆที่ได้สร้างไว้แล้วนั้นเพื่อแก้ไขแบบทั้งหมดแล้วก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเป็นประจำทุกวันญาติโยมสาธุชนที่จะร่วมสนับสนุนทำบุญกับอัตมาภาพเพื่อให้ได้ทำหน้าที่ดูแลสวนป่าสามัคคีธรรมที่ได้จัดได้ทำไว้แล้วนั้นให้มีการพัฒนาไปสู่ในทางที่ดีขึ้นในทางที่สะดวกยิ่งขึ้นญาติโยมก็สามารถร่วมทำบุญได้นะโยมนะสามารถโอนปัจจัยเข้ามาที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบางลำพูหมายเลขบัญชี114-214-9897โทรศัพท์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข094-662-6935วันนี้จะนำเทปบรรยายของพระอาจารย์มหาจัลลาตันบัวลีเทปที่3หลังจากที่เราฟังไปแล้ว2เทปทั้ง2เทปที่ผ่านมานั้นท่านพระอาจารย์มหาจัลลาตันบัวลีได้รับอาราธนานิมนต์ให้ไปบรรยายให้ความรู้กับพระสงฆ์ที่จังหวัดชลบุรีเมื่อปีพระพุทธศักราช 2532 ปี 2532 นะโยมนะและหลังจากนั้นมาท่านก็เงียบไม่มีการบรรยายที่ไหนต่อพอมาถึงปีพระพุทธศักราช 2535 เกิดการปฏิวัตินองเลือดที่กรุงเทพมหานครที่ใช้ชื่อเหตุการณ์ครั้งนั้นว่าพฤษภาธมิฬท่านสาธุชนก็คงจำกันได้ครั้งนั้นแหละทำให้พระอาจารย์มหาจัลลาตันบัวลีเนี่ยต้องได้รับอาราธนานิมนต์มาพูดบรรยายให้ความรู้กับพี่น้องพุทธบริษัทของเราอีกครั้งหนึ่งและครั้งนั้นปีพระพุทธศักราช 2536 ได้รับอาราธนานิมนต์ให้มาพูดที่วัดอรุณราชวรารามโยมมาพูดที่วัดอรุณราชวรารามแตกต่างจาก2 ครั้งที่ผ่านมาหรือไม่ที่ไปพูดที่ชลบุรีผ่านมา4 ปีพระอาจารย์มหาจัลลาจะพูดในแนวไหนจะเข้ากับสถานการณ์ในประเทศไทยในสมัยนั้นที่เป็นทึ่งกำลังเกิดพฤษภาธมิฬอยู่นั้นได้อย่างไรตรงนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังบรรยากาศของการบรรยายในช่วงนั้นดูว่าพระอาจารย์มหาจัลลาบอกอะไรกับพี่น้องคนไทยของเราโดยเฉพาะพี่น้องพุทธบริษัทชาวพุทธผู้นับถือพระพุทธศาสนาไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันได้ณบัดนี้ครับผมพันเอกพิเศษสุริจิตติเดชประธานชมรมชาวพุทธเพื่อความมั่นคงของพุทธศาสนาก่อนอื่นที่จะเชิญประสบในมาบรรยายผมก็อยากจะเล่าปฐมเหตุที่จะต้องมาพูดในที่นี้ฟังสักนิดหน่อยคือวันหนึ่งมีท่านสุภาพสตรีคนหนึ่งได้คุยกับผมคือสุภาพสตรีคนนั้นท่านเคยอยู่เมืองลาวสมัยก่อนที่ประเทศลาวจะแตกท่านพูดไปท่านก็ร้องให้ไปท่านบอกว่าลาวที่ล่มสลายหรือแตกนั้นก็ไม่ถึงขนาดนี้พ่อแม่ก็ยังดีกันพี่น้องก็ยังดีกันพระสงฆ์และชาวบ้านก็ยังดีกันอยู่
แต่ว่าเมืองไทยตอนนี้ถึงที่สุดแล้วผัวเมียทะเลาะกันญาติพี่น้องต้องแตกแยกกันก็ผมก็นึกว่าพวกเราน่าจะได้รับทราบเหตุการณ์ของเมืองเราซึ่งผมถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะผู้ที่จะมาบรรยายในวันนี้ไม่ใช่มาเล่นการเมืองหรือมาพูดเรื่องการเมืองอยากจะมาถวายความรู้เพื่อให้ความรู้แก่ท่านผู้ฟังว่าเมืองเราก่อนที่จะล่มสลายนั้นมีสภาพเป็นอย่างไรคอยท่านผู้ฟังเปรียบเทียบกันเองแล้วก็ที่มาพูดนี้ผมก็เกรงเหมือนกันว่าอาจจะมีผู้ที่มีหวังดีพูดว่าถ้าเล่นการเมืองหรือมาชุมนุมทางการเมืองผมขอเรียนว่าไม่ใช่นะครับท่านมหาจันทราที่ท่านกรุณามาพูดในวันนี้ท่านต้องการมาเล่าประวัติศาสตร์ของประเทศลาวให้เราทราบซึ่งประเทศลาวก่อนจะล่มสลายคราวนั้นก็คล้ายๆกันแต่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์การที่ผมได้สดับกับฟังมาจากผู้ที่เคยอยู่เมืองลาวมาเขาบอกว่าประเทศไทยตอนเนี้ยเลวร้ายยิ่งกว่าเมืองลาวหลายเท่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องทะเลาะกันอันนี้เป็นเรื่องที่ผมเสียใจมากเหตุนั้นโอกาสต่อมานี้ผมก็จะขอโอกาสเรียนเชิญท่านมหาจันทราการบุรีได้ถวายความรู้แด่พระคุณเจ้าเกี่ยวกับบทเรียนจากเมืองลาวต่อไปครับไปมนต์ครับขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระที่เคารพขอเจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้กับผมได้รับอาราธนานิมนต์เป็นกรณีพิเศษจากอาจารย์ท่านเอกสฤทธิ์ให้มาบรรยายเรื่องประสบการณ์ในประเทศลาวความจริงการบรรยายเรื่องนี้กับผมได้บรรยายมาแต่ปี 20 แล้วจนถึงปี 28 ก็ได้เลิกบรรยายไปเพราะถือว่าคนไทยจะทราบสถานการณ์ดีแล้วก็หมดภารกิจที่เราจะพูดอะไรให้ฟังแต่บังเอิญอันนี้บังเอิญนะครับบังเอิญว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนี้มันกลับไปเป็นเหมือนกับประเทศลาวในสมัยปีพ.ศ. 2517-18ที่ก่อนที่ลาวจะแตกมันเหมือนกันอาจารย์ท่านเอกสฤทธิ์ท่านเป็นห่วงบ้านเมืองก็เลยไปพูดประลบกับอาตมาว่าพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณใหญ่วัดอรุณท่านจะจัดให้มีการบรรยายข้อเปรียบเทียบระหว่างประเทศลาวและประเทศไทยก็ผมก็พิจารณาและปรึกษากับอาจารย์ว่าต่อหน้าสภาพการปัจจุบันนี้เรามาพูดเช่นนี้จะไม่มีอันตรายมากนักหรือมันจะทำให้เหตุการณ์ดีขึ้นหรือเลวลงลองมาหาข้อดีข้อเสียกันก่อนก็เลยตกลงว่าพูดดีกว่าไม่พูดทีนี้เมื่อคิดเช่นนี้แล้วก็ผมก็คิดกายหน้าผากคิดว่าจะพูดเรื่องอะไรจะพูดแบบไหนให้ย่นย่อที่สุดสั้นที่สุดง่ายที่สุดและเปรียบเทียบให้มันใกล้กันนั่งคิดนอนคิดอยู่หลายวันแล้วก็ฟังข่าวการเคลื่อนไหวต่างๆไปด้วยคิดไปคิดมาผมเมาเลยครับเรียกว่าเมาเลยเมาความรู้เมาข่าวเมาหมดทุกอย่างคืนนี้ก็ไม่ได้นอนเมาครับคือสภาพการในประเทศไทยเนี่ยมันเหมือนกับลาวจริงแต่มันหนักเหลือเกินครับหนักยิ่งกว่าลาวประเทศผมนะครับมันแตกมันเป็นคอมมิวนิสต์แต่ไม่ถึงกับทำลายสถาบันครอบครัวนะครับพ่อก็ยังเรียกว่าพ่อแม่ก็ยังเรียกว่าแม่ผัวเมียก็ยังเรียกว่าผัวว่าเมียไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันแต่สังคมไทยในปัจจุบันนี้ครับมันถึงขั้นแตกแยกกันหมดผมเลยไม่เข้าใจว่าคนที่สร้างสถานการณ์ผมไม่ได้ว่าฝ่ายไหนนะครับคนที่สร้างเรื่องสร้างราวนี้เป็นคนไทยหรือเปล่าผมเป็นลาวนะครับแต่ผมกินข้าวไทยอยู่แผ่นดินไทยผมเสียประเทศโน้นมาแล้วย้ายผมเสียต่อเลยครับผมยังไม่เข้าใจว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่า
เขาไม่คิดหน้าคิดหลังหรือว่าอะไรจะเกิดขึ้นในสังคมซึ่งปัจจุบันนี้มันเกิดแล้วนะครับ เมื่อแต่เช้านี้ผัวเมียมาวัดผมมาถวายสังฆทานถือหนังสือพิมพ์มาด้วยยังไม่ได้อ่านก็มาด้วยกันดีๆพอรับสังฆทานแล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์พออ่านเสร็จเท่านั้นแหละผัวกับเมียก็ทะเลาะกันไปคนละเรื่องละราวเลยไม่ต้องเอาบุญวันนี้ตีกันไปมึงออกมาวัดกูก็ไปตีกันนี่แหละครับการกระทำเช่นนี้มันร้ายแรงยิ่งกว่าตายนะครับไอ้ที่ตายไปแล้วกี่ศพเราไม่รู้อะครับเขาเหล่านั้นมีเจตนาอยากจะให้คนทางชาติทะเลาะกันอย่างนี้หรือที่เขาตายนะครับผมเชื่อว่าเขาตายเพื่อต้องการอยากได้ประชาธิปไตยตายด้วยความบริสุทธิ์ใจของเขาอะแต่ทำไมมีคนบางคนบางพวกเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตของเขาน่ะเป็นบันไดไต่เข้ามาหาอำนาจโดยวิธีการสร้างความแตกแยกขึ้นในชาติอย่างรุนแรงถึงขนาดนี้ปัจจุบันนี้สังคมพื้นฐานของไทยได้แก่สังคมครอบครัวนั้นแตกแยกกันแล้วนะครับพ่อแม่ทะเลาะกันลูกกับพ่อกับแม่ทะเลาะกันในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นกับผมก็เลยเปลี่ยนแนวคิดใหม่ในบรรยายในวันนี้คิดว่าจะพูดเรื่องประเทศลาวนิดเดียวเพราะมันจะเป็นมาพูดมากแล้วพระเดชพระคุณท่านบางองค์ก็คงจะรู้แล้วว่าลาวมันแตกมายังไงเอาเวลาให้มากๆเพื่อจะได้ปรึกษาหารือหาวิธีการแก้ไขทำอย่างไรโยมจะไม่ตีหัวกันจะทำวิธีไหนเอาละครับก่อนจะฟังว่าทำอย่างไรเมืองไทยเราถึงจะสงบเรียบร้อยนี้ผมจะพาท่านพระเดชพระคุณย้อนเข้าไปดูประเทศลาวซะก่อนเพื่อเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกันอย่างไรและมันแตกต่างกันตรงไหนประเทศลาวและประเทศไทยนะครับโดยเชื้อชาติโดยสัญชาติโดยสภาพภูมิศาสตร์โดยสภาพประวัติศาสตร์แล้วมันแยกกันไม่ออกหรอกครับไม่ว่าส่วนไหนเป็นลาวส่วนไหนเป็นไทยมันเหมือนกันหมดแม้แต่ผมเพิ่งมายืนบรรยายอยู่เนี่ยถ้าท่านไปเจอผมที่อื่นสิครับไม่มีใครแนะนำว่าผมเป็นพระลาวเลยใครจะรู้ว่าผมเป็นลาวไม่มีใครรู้หรอกครับวันนี้ผมหลงทางไปฉันข้าวที่วัดเกลือวันผมนึกว่าวัดเกลือวันเป็นวัดอรุณผมงงถึงขนาดนั้นนะครับเข้าไปผมก็ฉันเฉยเลยไม่เห็นว่าพระลาวมาไม่เห็นว่าได้กินอิ่มก็ออกมาจากสมภารแล้วก็หนีมาสบายครับมันเหมือนกันไม่หมดเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของคนในชาติมันคล้ายคลึงกันแล้วมันแตกต่างกันตรงไหนแตกต่างกันที่ชนชั้นมันปรากฏผิดกันชนชั้นในประเทศลาวนั้นถึงจะเป็นชนชั้นแต่เป็นชนชั้นที่ไม่ขัดแย้งกันเท่าไหร่เพราะความรู้คนอยู่ในขีดขั้นต่ำความสามารถอยู่ในขีดขั้นต่ำเศรษฐกิจอยู่ในขีดขั้นต่ำการเมืองอยู่ในขีดขั้นต่ำการขัดแย้งทางสังคมมันน้อยในเมืองไทยนี่ความขัดแย้งมันสูงเพราะขีดขั้นคนมันสูงเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันถึงขั้นหายนะมันจะหายนะมากกว่าลาวหลาย10 เท่าเรื่องจันห่างเป็นห้างขี่ม้าจอกบางกอกห้างเป็นมุงกระต่ายนอนใครฟังได้ก็ฟังใครฟังไม่ได้ก็ไปแปลกันฟังเอามันจะเป็นจริงนะครับนโยมนะมันคล้ายๆกันแล้วทีนี้ว่าถึงประเทศลาวผมไม่เล่าแต่ต้นแต่ปลายนะครับเอาแต่ปีพศ 2516เริ่มกันนี่เลยแต่ก่อนลาวลบกันในป่าเหมือนกับไทยนี่แหละเสร็จแล้วอเมริกาประกาศถอนตัวจากอินโดจีนเพราะอเมริกาได้ทำเต็มมุ่งหมายแล้วคือสามารถดึงจีนและรัสเซียเข้ามาขัดแย้งกันในสมรภูมิอินโดจีนเรียบร้อยแล้วอเมริกาก็ถอนตัวออกไปเพื่อเปิดโอกาสให้จีนแดงกับรัสเซียนั้นทะเลาะกันนี่คือแผนอเมริกันเมื่ออเมริกันถอนตัวออกไปอย่างนั้นแล้วลาวทั้งสองฝ่ายซึ่งมาพิจารณาดูแล้วลาวฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบคือฝ่ายลาวแดงเมื่ออเมริกาถอนตัวออกไปแล้วอย่างนี้ฝ่ายลาวแดงไม่มีปัญญาจะใช้กำลังทางทหารตีนครหลวงเวียงจันทร์แน่นอนไม่มีปัญญาหรอกครับเพราะฉะนั้นเขาก็หาอุบายหาวิธีการเข้ามาเจรจากันทางการเมืองประเด็นพระคุณท่านขอนิมนต์ฟังให้ดีนะครับการต่อสู้ในลาวในเรื่องสงครามศิลปศาสตร์หรือศิลปยุทธ์แล้วสูงที่สุดครับเท่าที่เคยเห็นมาได้เคยศึกษาประวัติศาสตร์สงครามในเมืองลาวนี่สูงละเอียดอ่อนที่สุดเลยรัสเซียเคยปฏิวัติในรัสเซียก็ไม่ละเอียดเท่ากับลาวนี่โหละเอียดอ่อนยิบเลยครับแต่ผมมองดูแล้วยังไม่ละเอียดเท่าไทยนะครับไทยลึกกว่านั้นอีกลึกลงไปอีก
พอเสร็จแล้วทางฝ่ายเวียดนามเขามีกำลังรบเขาก็ตีกันไปเขมรมีกำลังรบกันไปลาวเลิกรบผู้นำลาวทั้งสองฝ่ายมาจับมือเจรจากันยุติสงครามในปีพ.ศ. 2516เข้ามาร่วมรัฐบาลกันก็เหมือนประเทศไทยเรานี่แหละครับมาร่วมรัฐบาลกันอย่างนี้แหละมาร่วมกันแต่ว่าจะไม่ถึงกับเป็นรัฐบาลทางนี้เขาขี่ขั้นเขาคอต่ำแต่ก็มาร่วมพัฒนาลาวนั้นมาร่วมรัฐบาลเลยพอมาร่วมก็มาจัดตั้งรัฐบาลผสมแห่งชาติขึ้นโดยมีเจ้าสุนภูมาหัวหน้าฝ่ายขวาเป็นนายกรัฐมนตรีเจ้าสุภานุวงศ์หัวหน้าฝ่ายซ้ายเป็นประธานองคมนตรีผสมการเมืองทำหน้าที่เหมือนประธานสภาผู้แทนราษฎรยุติสงครามกันเลยเซ็นสัญญาสงบศึกกันมาสัญญา14มาตราอนุสัญญา28มาตราและโครงการการเมือง18ข้อที่พวกนี้เอามาเจรจากันและก็ตกลงตั้งรัฐบาลกันในโครงการการเมือง18ข้อนั้นมีปรากฏชัดเจนอยู่ว่าประชาชนลาวประเทศลาวต้องปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอย่าลืมนะครับเป็นประชาธิปไตยและมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขสบายไม่ฝ่ายขวาก็เอาโอเคตกลงถ้ามีอันนี้อันที่สองประชาชนลาวมีสิทธิในการขีดเขียนการร่วมชุมนุมชนการแสดงมติทางด้านการเมืองประชาชนลาวโอเคตกลงประการที่สามประชาชนลาวมีสิทธิในการนับถือจะนับถือศาสนาอะไรก็ได้ท่านฟังดูสิครับแจ๋วไหมครับมันแจ๋วจริงๆโครงการการเมือง18ข้อเพราะฉะนั้นก็มาร่วมรัฐบาลกันได้พอมาร่วมรัฐบาลกันเรียบร้อยแล้วก็แบ่งตำแหน่งกันนะบางตำแหน่งฝ่ายขวาเป็นรัฐมนตรีฝ่ายซ้ายก็เป็นผู้ช่วยบางตำแหน่งฝ่ายซ้ายเป็นรัฐมนตรีฝ่ายขวาเป็นผู้ช่วยสลับตำแหน่งกันไปอย่างนี้ฝ่ายขวาก็ดีอกดีใจเพราะตำแหน่งสำคัญอยู่ในมือฝ่ายขวาหมดรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเจ้าศรีสุขน่าจะประสักขวาครับเป็นขวารัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยพยาพุ่มพันธ์นรสิงห์ขวาครับและตำแหน่งไม่สำคัญตำแหน่งพระนี่มหาปูสุวรรณเมธีนะเป็นรัฐมนตรีนะตำแหน่งพระกับตำแหน่งโหลรัฐมนตรีกระทรวงธรรมการฝ่ายซ้ายเอาไปแบบนี้พอเสร็จแล้วเข้ามาผสมกันแล้วตั้งรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วมันก็สงบสิครับฝ่ายขวาอยู่ในท่าประมาทหมดเลยอยู่ในท่าประมาทหมดก็เหมือนกันกับประเทศไทยนี้ผมกล้าพูดเลยครับว่าอยู่ในท่าทีประมาทหมดแต่ก่อนเรามีการอบรมลูกเสือชาวบ้านพสพชกรมนเหตุการณ์สงบเรียบร้อยจนสุดท้ายเลิกไปเองโดยปริยายเลิกไปเพราะเหตุใดผมไม่ทราบนะเพราะผมก็ถือว่าผมพูดให้โยมฟังหมดแล้วผมก็เข้าวัดสร้างวาผมก็อยู่วัดนี้ผมก็เป็นสมภารวัดนะครับผมก็เลิกไปส่วนฝ่ายลาวฝ่ายขวาก็เหมือนกันถือว่าสงบแล้วก็แล้วกันไปถือพาซื่ออย่างนี้ต้องการความสงบอย่างแท้จริงพระสงฆ์องค์เจ้าของเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ฝ่ายซ้ายไม่ได้สงบจริงหรอกครับพอเข้ามาตั้งรัฐบาลผสมเรียบร้อยแล้วเขาเริ่มลุกสองทางเลยครับอันที่หนึ่งลุกทางการเมืองนั้นก็คือการเข้ามาจัดตั้งมวลชนโดยวิธีการต่างๆกันจัดตั้งองค์การสหพันธ์นักศึกษาจัดตั้งองค์การสหพันธ์กรรมกรจัดตั้งสหพันธ์องค์การพระภิกษุสามเณรสหพันธ์ครูข้าราชการผู้น้อยมีการจัดตั้งเป็นกลุ่มสหภาพแรงงานนี่โรงงานน้ำปลานะครับมีคนงาน5คนเขาก็จัดตั้งได้เป็น1สหภาพ2คนก็เป็น1สหภาพเรียกว่าสหภาพทั้งหมดมีเกลื่อนประเทศกันแล้วกันแล้วแต่ละสหภาพก็ให้คำมั่นสัญญาเป็นลับๆไว้ว่าเมื่อไหร่ทำงานสำเร็จแล้วจะได้เข้าเป็นสมาชิกพรรคเขาจะเล่นในพวกกลุ่มกรรมกรก่อนแล้วก็มาเล่นในกลุ่มปัญญาชนคือครูอาจารย์เลยครับสำคัญที่ประเทศลาวเพราะเป็นคนที่บุคคลน่าเชื่อถือเขาเข้ามาจัดตั้งแม้กระทั่งองค์การพระนี่ครับเขาเข้ามาจัดตั้งที่เวียงจันทร์ก็จัดตั้งเหมือนกันพอจัดตั้งทั่วไปหมดแล้วก็มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองแต่เคลื่อนไหวแบบเบาๆแบะไม่หนักไม่หนาเพื่อคอยจังหวะทางด้านอื่นเสร็จแล้วพอมีการเคลื่อนไหวเดินขบวนมั่งประท้วงมั่งเล็กๆน้อยๆเพื่อสร้างขีดขั้นให้มันสูงขึ้นพร้อมกันนั้นต่างจังหวัดเขาก็จัดตั้งแบบเดียวกันนี้เหมือนกันไปหมดเลยโดยใช้งบประมาณจังหวัดละ16 ล้านดอลลาร์ครับ
จังหวัดละ$16 ล้านประเทศลาวมี16จังหวัดเอา16ล้านคูณเข้าไปว่าใช้เงินเท่าไหร่ในการจัดตั้งพอจัดตั้งจังหวัด$16 ล้านอย่างนี้แล้วก็มันก็มีขบวนการนักศึกษากรรมกรเนี่ยเต็มทั่วไปหมดทั่วประเทศแล้วเคลื่อนไหวนิดยังไม่เอารุนแรงนะพอทำได้จังหวะนี้แล้วเขาก็มันลุกอีกทางหนึ่งคือลุกไปทางเศรษฐกิจเพื่อจะได้เปิดเงื่อนไขทางการเมืองประเทศลาวนั่นน่ะไม่มีการผลิตสินค้าทุกอย่างผ่านไปจากประเทศไทยเข้าสู่ประเทศลาวเพราะฉะนั้นเขาใช้วิธีการซื้อสินค้าออกจากเมืองใหญ่ๆเอาไปกองทิ้งไว้ในป่าเพื่อให้ของมันแพงขึ้นให้ของมันหมดแล้วสินค้าไทยเข้าสู่ลาวมีจำนวนโควต้าจำกัดว่าแต่ละอย่างเดือนละเท่าไหร่พอเสร็จแล้วก็ซื้อระดมเงินซื้อเลยอย่างข้าวนี้กระสอบละ7,000มันซื้อ30,000น้ำตาลทรายกิโลละ100เขาซื้อ300ซื้อไปกองไว้ในป่าเฉยๆเนี่ยครับที่บ้านผมนี่มันอยู่ใกล้เซคัมพอนี่เป็นที่ตั้งของพรรคคอมมิวนิสต์สากลมีไทยลาวเขมรเวียดนามผสมกันอยู่ในนั้นเรียกว่าพรรคคอมมิวนิสต์สากลตรงนี้แหละครับเป็นที่ตั้งแห่งการซื้ออย่างมโหฬารเลยสินค้าจากไทยเข้าไปเท่าไหร่มันซื้อไม่อั้นสังกะสีนี่ธรรมดาสมัยโน้นขายกันแผ่นละ200กีบเขาซื้อไป200กีบนะซื้อไปกองไว้แล้วเอามาขายทีหลัง50กีบขาดทุนไป150กีบเขาก็ยอมเพื่อเอาชื่อเสียงข่าวสารก็ซื้ออะไรก็ซื้อให้ราคาสูงทั้งนั้นเลยเพื่อล่อหลอกดึงใจให้ข้าราชการฝ่ายขวาในคอร์รัปชันพอฝ่ายขวาเห็นว่าเอาของไปขายพรรคคอมมิวนิสต์สากลเนี่ยมันรวยดีก็เลยพากันเอาไปขายครั้งแรกก็พ่อค้าประชาชนนี่แหละเอาของในตลาดไปขายเขาซื้อไม่อั้นซื้อแล้วกองไว้พอต่อมาทหารตำรวจก็ขนของไปขายเหมือนกันเขาก็ซื้อแต่ซื้อแล้วทหารตำรวจเอาของไปขายเนี่ยเขาจะซื้อแล้วบันทึกไว้วันนายวันนี้ผู้บังคับกองร้อยกองพันคนนี้เอาสิ่งนี้มาขายได้เงินไปเท่านี้ต่อมาผู้ว่าการจังหวัดในอำเภอผู้หมวดผู้กองเห็นว่าเอาของไปขายพรรคคอมมิวนิสต์สากลนี่กำไรมันดีงัดโกดังสินค้าไปขายมันซะเลยทีนี้ลาวแดงซื้อไม่อั้นพอซื้อของออกมากๆราคาของก็แพงขึ้นนะข้าวสารจากกระสอบละ 3,000 เป็น 7,000 จาก 7,000 กระโดดขึ้นมาเป็น 30,000 กีบ 30,000 กีบแล้วข้าราชการผู้น้อยเงินเดือนเท่าไหร่ 20,000 กีบรัฐบาลปรับเงินเดือนปรับเท่าไหร่ก็ไม่ไหว 20,000 กีบเต็มอัตราแล้วทำงานเดือนหนึ่งซื้อข้าวสารกระสอบนึงกินไม่ได้อะไรมันจะเกิดขึ้นเมื่อเกิดความปั่นป่วนในทางเศรษฐกิจเมื่อปั่นป่วนในทางเศรษฐกิจแล้วมันก็เป็นเงื่อนไขให้การเมืองเป็นเหตุส่องแสงสว่างให้การเมืองเพราะฉะนั้นฝ่ายการเมืองก็เริ่มสตาร์ทใหม่ทีนี้โดยที่พวกเซคัมพอลาวแดงนั่นแหละเอาหลักฐานต่างๆที่ผู้ว่าการจังหวัดนายอำเภอผู้หมวดผู้กองกำนันผู้ใหญ่บ้านเอาของไปขายให้เขานั่นแหละเอามาให้ลาวแดงเอามาให้นิสิตนักศึกษาได้หลักฐานอันนี้แล้วก็โอ้ของมันแพงเพราะผู้ว่าการจังหวัดนี่เองก็มีเหมือนกันลูกเดินขบวนไล่พ่อมีเหมือนกันที่ประเทศลาวนะฮะของมันแพงเพราะผู้ว่าการจังหวัดนี่เองปลุกระดมประชาชนไปเดินขบวนไล่ผู้ว่าการจังหวัดออกพอผู้ว่าการจังหวัดคนนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วลาวแดงตั้งคนของลาวแดงขึ้นมาแทนโดยเสนอว่าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนี่คือสหายกออกทำการปฏิวัติมาแล้ว20 ปีไม่มีมลทินในการปฏิวัติเราขอเสนอสหายกนี้เป็นผู้ว่าการจังหวัดในจังหวัดนี้ใครเห็นดีด้วยให้ปรบมือว่าแล้วก็ปรบเสียเองปับประชาชนไม่รู้อีหนูอีเองฟาดตามกันไปปับได้ผู้ว่าการจังหวัดใหม่โดยวิธีการปรบมือเสนอเอาการที่สองมาอีกหลังจากล้มล้างผู้ว่าการจังหวัดไปแล้วเขาก็มาเดินขบวนขับไล่ในอำเภอเดินขบวนขับไล่กำนันผู้ใหญ่บ้านออกพอกำนันผู้ใหญ่บ้านกำนันออกไปหมดแล้วเขาตั้งคนของลาวแดงขึ้นมาแทนเขาทำได้อย่างนี้อำนาจบริหารทั่วประเทศซึ่งเป็นอำนาจบริหารท้องถิ่นตกอยู่ในมือของฝ่ายซ้ายหมดแล้วเหลือแต่นครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งเป็นแกนกลางของรัฐบาลประเดี๋ยวพระคุณฟังตรงนี้จอดลงตรงนี้ให้ดีนะครับต่างจังหวัดได้ไปหมดแล้วผู้ว่าการจังหวัดก็เปลี่ยนมือหมดแล้วก็เหลือแต่นครหลวงเวียงจันทร์ที่เป็นแกนนำของรัฐบาลก็เหลือเท่านี้ลาวแดงนะซึ่งรัฐมนตรีของลาวแดงแต่ก่อนๆหลังจากมาผสมตั้งรัฐบาลกันเรียบร้อยแล้วน่ะแทนที่เขาจะทำงานเป็นตุเป็นตาเปล่าเขาไปปลุกระดมจัดตั้งข้าราชการผู้น้อยในแต่ละกระทรวงทบวงกรมต่างๆให้ปฏิเสธนายเก่าเจ้าของแล้วก็เสนอให้ตำแหน่งใหม่ๆใหญ่ๆสำคัญเหมือนกันในประเทศไทยในคณะนี้นะครับเหมือนกันนะครับอย่างนี้ว่าไม่เหมือนนะข้าราชการผู้น้อยในแต่ละกระทรวงทบวงกรมน่ะ
เขาทำยังไงกันเหมือนกันนะครับใกล้เคียงแล้วพอเสร็จแล้วข้าราชการผู้น้อยรับนโยบายของรัฐมนตรีลาวแดงโดยวิธีการซื้อจ้างบ้างโดยวิธีการอะไรก็สุดแล้วแต่พอได้โอกาสได้เวลาดีๆข้าราชการในแต่ละกระทรวงนั่นแหละก็ออกมาเดินขบวนขับไล่บรรดาอธิบดีหัวหน้าแผนกต่างๆออกไปให้หมดแล้วลาวแดงก็ตั้งคนของลาวแดงขึ้นมาเป็นอธิบดีเป็นปลัดกระทรวงแทนเขาทำได้อย่างนี้อำนาจก็หยุดตกอยู่ในมือฝ่ายซ้ายหมดแล้วเหลือตั้งแต่รัฐบาลเหลือตั้งแต่รัฐมนตรีก็อยู่ไม่ไหวแล้วก็เปิดหนีออกนอกประเทศไปใครไปมันนี่คือความพ่ายแพ้ด้านการเมืองอยู่ในลาวเมื่อการเมืองมันแพ้อย่างนี้แล้วเรียกว่าชะงักหมดแล้วการปกครองอะไรไม่เป็นอันปกครองหรอกครับรัฐมนตรีหนีแต่กระจายครับการปกครองแล้วก็ชะงักหมดปลัดกระทรวงก็ที่เป็นของเขาก็ทำงานต่อที่เป็นยังครึ่งกลางๆก็ทำยังไงก็ไม่กล้าทำอะไรสักอย่างสั่งงานสั่งการก็ไม่ได้ประเด็นว่าคุณว่าบทนี้มันเหมือนนี้หรือเปล่ามันเหมือนนะครับเพราะรัฐมนตรีไม่มีน้ำยาอะไรแล้วหนีนอกประเทศบ้างอยู่เฉยๆบ้างหมดพออำนาจการเมืองมันหมดไปอยู่ในมือฝ่ายซ้ายหมดแล้วมันก็เหลือทหารสิครับมันเหลือทหารพอเหลือทหารอย่างนี้แล้วเขาทำยังไงกับทหารน่ะกันหลังจากเลิกรบกันแล้วก็ตั้งอยู่เป็นปมใครกองมันยังไม่ได้มาผสมกันต่อมาเขาก็เข้ามาผสมกันคราวนั้นผมเองอยู่จังหวัดศรีพันดรเป็นเจ้าคณะตำบลเป็นครูสอนเป็นเลขาธิการเจ้าคณะเป็นหลายตำแหน่งครับเขาก็เลยนิมนต์ให้ไปต้อนรับทหารป่าเข้ามากับผสมทหารบ้านพอผมกับพากันไปเจ้าอาวาสทั้งหมด124 องค์ไปนั่งตากแดดหัวร้านหนิ่งๆอยู่ขอโทษนะครับมันร้อนนะครับนั่งแต่เช้าเลยชยันโตต้อนรับก็แต่เช้าเลยยันเย็นข้าวเพลนก็ไม่ได้ฉันชยันโตเมื่อลาทอนมานั่นน่ะแต่ก็ดีใจครับเขามีป้ายคำขวัญแห่เข้ามาประเทศลาวสันติภาพเอกราชเป็นกลางประชาธิปไตยเอกภาพวัฒนาถาวรไม่มีคำว่าคอมมิวนิสต์แม้แต่คำเดียวไม่มีเลยแห่เข้ามาพระชยันโตต้อนรับพอเข้ามาผสมประสานกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับทีนี้เขาก็มาวัดหาผมถือหนังสือมาเล่มหนึ่งหนังสือนี้เรียกว่าหนังสือมติขนขวายพระสงฆ์ลาวเขียนขึ้นโดยมหาคำตันเทพโมลีเปลี่ยน6 ประโยคไปจากวัดหนึ่งแถวฝั่งธนบุรีนี่แหละครับพระเดชพระคุณท่านคงจะรู้ดีเขียนขึ้นเนื้อในใจความในหนังสือนั้นมีบอกว่าพระสงฆ์ลาวก็คือบุคคลที่กำลังหนุ่มแน่นสามารถประกอบส่วนในการสร้างสรรค์พัฒนาประเทศชาติบ้านใจหน้าผาคิดพวกจะให้ทำอะไรบ้างเนาะเนี่ยคิดนะครับคิดยังไงก็ไม่ออกผมก็เลยอาศัยศักดิ์ศรีที่เคยเป็นทหารเก่าผมพูดโกงๆไม่อายท่านผมก็อิสระเก่าครับทหารลาวแดงเก่าตัวผมก่อนจะมาบวชเนี่ยเป็นอยู่9 ปีครับไม่อายบอกโกงๆเลยเสร็จแล้วก็ไปถามพวกกันซึ่งเป็นนายพลถามว่าจะให้ประกอบส่วนทำยังไงบ้างเว้ยเขาบอกอาจารย์ต้องทำทุกอย่างนั่นแหละเรียกว่าประกอบส่วนพอหลังจากนั้นเขาก็เข้ามาวัดผมบ่อยๆเพราะเป็นรู้จักกันมาแต่เก่าแล้วก็มาให้ความคิดแบบโน้นแบบนี้แล้วก็เริ่มดึงเอาพระนี่ครับเข้าสู่การจัดตั้งวิธีการเรียบเนียนนะครับพระเข้าสู่การจัดตั้งเอาไปเป็นอย่างผมนี่ก็เริ่มมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนแสงน่ะผู้แทนตำบลพระเดชพระคุณท่านอยากจะฟังสภาเปซิเดียมนะครับเริ่มฟังได้แต่บัดนี้ไปนะครับว่ามันเป็นยังไงสภาเปซิเดียมน่ะลาวเขาใช้มาก่อนแล้วเอาเข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนตำบลให้มีการเลือกตั้งทั่วประเทศมีการเลือกตั้งเหมือนกันครับแต่ว่ากำหนดคุณสมบัติคนที่จะมาเลือกตั้งจะต้องไม่ต่อต้านการปฏิวัติเพราะฉะนั้นก็มีพรรคการเมืองพรรคเดียวเสนอชื่อเข้ามาคืออย่างนี้ครับสูงสุดในโลกคอมมิวนิสต์นี้เขาเรียกว่าเลขาธิการพรรคอาจจะเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกก็ได้เรียกชื่อเป็นนายกก็ได้เป็นประธานาธิบดีก็ได้แล้วแต่ว่าตัวจริงๆก็คือเลขาธิการพรรคใหญ่กว่าเพื่อนเลขาธิการพรรคนี่ก็ดึงเอาคนนี้เข้ามาร่วมก็ดึงคนนี้เข้ามาร่วมมารับใช้มารับแผนงานจากเจ้าของเนี่ยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาหารือเสร็จเขาเรียกว่าคณะเลขาธิการพรรคคณะเลขาธิการพรรคนี่แหละคือคณะสภาปิซิเดียมครับทีนี้ตัวคณะเลขาธิการพรรคนี้มีอำนาจยังไงมีอำนาจสุดกูเลยครับเลือกเอาใครเข้ามาเป็นสมาชิกก็อยู่ที่คนนี้อยู่ที่พวกนี้เลือกเอาใครออกจากสมาชิกก็อยู่ที่พวกนี้มีอำนาจสูงมีไม่กี่คนหรอกครับและก็มีอย่างที่ลาวนี่ก็มีไกรสอนเป็นหัวหน้าเขาเรียกว่าเลขาธิการพรรคเขาก็เรียก
ส่วนประธานประเทศเนี่ยเป็นหุ่นเชิดเฉยๆหรอกไม่มีความหมายหรอกครับรัฐธรรมนูญลาวมาตรา3ลาวมีรัฐธรรมนูญแล้วครับ80มาตรา3บอกว่าการร่วมชุมนุมชนการจัดตั้งสังคมตามเงื่อนไขต่างๆนั้นทำได้ภายใต้การชี้นำของพรรคปฏิวัติประชาชนลาวแต่เพียงผู้เดียวหมายความว่ามีพรรคการเมืองพรรคเดียวมาตรา30ประชาชนลาวจะนับถือศาสนาพุทธก็ได้ไม่นับถือก็ได้มาตรา80การเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญนี้ทำได้ภายใต้ความเห็นดีเห็นชอบของสภาผู้แทนประชาชนสูงสุดเท่านั้นและสภาประชาชนสูงสุดคือใครก็คือสภาประชาชนระดับเกษตรระดับแผงระดับจังหวัดที่มาร่วมกันและใครเป็นคนตั้งเขาเป็นคนเสนอชื่อให้ประชาชนเลือกก็คณะเลขาธิการพรรคนี่แหละครับเสนอชื่อคนนั้นเป็นผู้แทนของจังหวัดนี้ให้ประชาชนเลือกเอาเสนอชื่อคนนี้เป็นผู้แทนของประชาชนจังหวัดนี้ให้ประชาชนเลือกเอาจะเลือกไล่ใดกอนายขอนายงอมันก็คนเดียวเลยแหละครับก็มันมีพรรคการเมืองพรรคเดียวนี่ผมเองนั่นแหละรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนแสงคือผู้แทนระดับตำบลเขาเอาไปทางผ้าเหลืองอย่างนี้แหละครับเอาไปทางผ้าเหลืองเนี่ยก็ไปเป็นให้เขาได้ที่1นั่นนะครับต่อมาก็มีการเลือกตั้งระดับอำเภอระดับอำเภอเนี่ยเขาไม่ให้ประชาชนไปเลือกแล้วเขาให้ผู้แทนแต่ละตำบลไปเลือกสมาชิกสภาผู้แทนอำเภอเนี่ยใครเป็นคนตั้งก็คณะเลขาธิการพรรคคือคณะสภาพิธีเดียมมันดึงมาใส่แล้วให้ประชาชนเลือกเอาจะเอาใครแข่งขันกันเองในพรรคระหว่าง3คนนี้มันก็เท่านี้แหละครับต่อมาก็มีการเลือกตั้งผู้แทนระดับจังหวัดนี้ใครเป็นคนเอาคนมาคนอื่นสมัครได้ไหมไม่ได้จะต้องพรรคปฏิวัติประชาชนลาวแต่ผู้เดียวเป็นผู้เสนอชื่อมาให้ประชาชนเลือกมันจะเลือกได้นายกนายขอนายงอมันก็อันเดียวกันนี่แหละสมาชิกสภาผู้แทนระดับจังหวัดนี่แหละเราเรียกว่าสภาสูงสุดแห่งชาติแต่อำนาจไม่มีส่วนรัฐมนตรีเอาไปมาจากไหนรัฐมนตรีนั้นเอาใครมาเป็นก็ได้อยู่ที่เลขาธิการพรรคจะเลือกเอาอาจจะเอาผู้แทนระดับไหนมาก็ได้มาเป็นแต่เป็นรัฐมนตรีเฉยๆก็ไม่มีความหมายเว้นเสียแต่ได้สังกัดพรรคทีนี้คนจะเข้าสังกัดพรรคนี่มีทั่วไปหมดไม่เลือกเฉพาะว่าเป็นใครนะแต่ว่าจะต้องคัดเลือกมาจากสภาเปซิเดียมเรียกมาเป็นรัฐมนตรีแต่ถ้ารัฐมนตรีคนนั้นมีฐานะไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก็ไม่มีความหมายอีกนั่นแหละและสมาชิกพรรคนี้เป็นได้ยังไงเป็นได้เพราะคณะเลขาธิการพรรคเลือกเข้ามาเพราะฉะนั้นสูงสุดอำนาจมันอยู่ที่เลขาธิการพรรคไม่ใช่อยู่ที่ประธานพรรคประธานไม่มีความหมายมันอยู่ตรงนี้สภาเปซิเดียมก็อยู่ตรงนี้ลาวเรียกว่าคณะเลขาธิการพรรคพอรองลงมานี่เรียกว่าคณะกรรมการกรมการเมืองศูนย์กลางพรรคอันนี้ทำหน้าที่เหมือนกันกับวุฒิสภาแหละครับเหมือนกันมีอำนาจหรือไม่มีอำนาจว่าได้เป็นสมาชิกหรือไม่ถ้าเป็นสมาชิกก็มีอำนาจเพราะฉะนั้นนะครับเขาก็เริ่มเล่นบทนี้กับพระที่มีความรู้อย่างพระเดชพระคุณท่านเนี่ยอยากจะศึกไหมครับถ้าศึกเขาก็ประกอบส่วนให้เป็นครูบ้างเป็นอาจารย์บ้างทำนองเดียวกันก็เอาครูอาจารย์ไปสัมมนาแนวความคิดไม่ตรงกันเอาไปสัมมนาเอาพระมหาปรริญญาทั้งหลายแหล่ที่ศึกไปสอนหนังสือไม่เป็นหรือสอนไม่ถูกทิศถูกทางแนวคิดไม่ตรงกันก็ส่งไปสัมมนาอีกเหมือนกันพระที่มีความรู้มันก็หมดไปเหลือแต่พระแก่ๆกันเนียนน้อยๆพอเสร็จแล้วเขาก็เริ่มด่าพระเป็นการดั่งเชิงเขาด่าพระทั้งหมด12ข้อนะครับผมจำไม่ค่อยได้เอาว่าย่อๆก็แล้วกันเพราะว่า1พระนี่เป็นศักดินา2พระแรงงานตายท่านสาธุชนผู้ฟังทุกท่านเทปที่3ท่านพระอาจารย์มหาจัลลาตันบัวลีมาบรรยายที่วัดอรุณราชวรารามเมื่อปีพระพุทธศักราช 2536 หลังเกิดพฤษภาธมิฬท่านบอกชัดเลยว่าประเทศไทยกำลังตกอยู่ในสถานะที่คล้ายคลึงกันกับประเทศลาวเมื่อปี1718แล้วก็หนักกว่าประเทศลาวด้วยประเทศลาวครอบครัวยังไม่แตกแยกแต่ประเทศไทยเนี่ยผัวเมียทะเลาะกันลูกทะเลาะกันครอบครัวแตกแยกเพราะการเมืองปัญหามันอยู่ที่
ใครเข้าไปนั่งอยู่ในการเมืองแล้วทำอะไรกับประเทศนี้รายการคดีโลกคดีธรรมย้ำมาโดยตลอดว่าที่มีการต่อต้านไม่ให้บัญญัติรับรองพระพุทธศาสนาไว้ในรัฐธรรมนูญให้เป็นศาสนาประจำชาติเนี่ยรายการนี้สงสัยคนต่อต้านคนคัดค้านมาโดยตลอดว่าเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่ดำเนินการในประเทศลาวหรือเปล่านี่คือข้อสงสัยมาตลอดพอมาฟังพระอาจารย์มหาจัลลาตันบุรีแล้วหมดข้อสงสัยทีนี้ปัญหาก็คือว่าเราจะทำกันอย่างไรต่อไปรายการคดีโลกคดีธรรมจับทางคนพวกนี้มาได้ประมาณ10 กว่าปีแล้วโยมแล้วก็ใช้วิธีการดักวิธีการป้องกันวิธีการรำงับพฤติกรรมที่จะทำลายประเทศชาติพระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยวิธีการสร้างจิตสำนึกให้กับพี่น้องคนไทยของเราด้วยหลักวิธีการ3 ข้อแต่พวกเรามองไม่เห็นกันมองไม่เห็นประโยชน์มองไม่เห็นคุณค่ามองไม่เห็นว่าจะมีประโยชน์อย่างไรมองไม่เห็นรายการนี้อธิบายให้ฟังยังไงเราก็ยังเฉยๆกันอยู่ใช่ไหมการปลูกฝังการฝังความคิดที่ถูกต้องลงไปในสมองในความรู้สึกนึกคิดในจิตใจของผู้คนในสังคมเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะพี่น้องคนไทยเราถูกทำลายความรู้สึกนึกคิดอย่างที่พระอาจารย์มหาจัลลาตันบัวลีพูดมาโดยตลอดถูกทำลายความคิดความเห็นถูกสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นแม้แต่ในระดับครอบครัววิธีการที่จะแก้เผ็ดไอ้คนพวกนี้ก็คือเราก็ต้องนำความถูกต้องกลับมาแล้วเชิญชวนพี่น้องญาติพ่อแม่สามีภรรยาลูกๆกลับมายืนอยู่บนจุดยืนของพวกเราเหมือนเดิมให้ได้วิธีการก็คือเอาตัวเรานี่แหละเป็นประทัดฐานทำตัวเราสร้างตัวเราให้เป็นให้ได้ก่อน3 ข้อที่แนะนำไปนั่นแหละทำกันเถอะแล้วจะเห็นผลในอนาคตขอให้เชื่อมั่นตัวเองเถอะนะแล้วเราจะทำกันได้ขอฝากไว้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาติดตามรับฟังกันต่อวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วอาตมาภาพต้องขอสมมุติยุติรายการไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับรายการได้ใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรไม่สู้ก็เสียไม่เคลียร์ก็สิ้นแผ่นดินจะอยู่เราจึงต้องสู้เพื่อไว้ศักดิ์ศรีนิสัยไทยนั้นไม่คิดราวีหรือว่าต่อตีระรานผู้ใดต้องสู้เท่านั้นเพื่อบ้านเมืองสุขป้องทุกภัยนั้นบรรพชนท่านมีเลือดหลั่งไหลควานทองเล่มนี้ของเรานี่ไงหลายชาติอยากได้เอาไปครอบครองแต่มันต้องพายทุกรายไปหมดเพราะไทยปรากฏยึดเหนี่ยวปรองดองรักษามัคคีปลีกายปกป้องเรากล้าประลองกับทุกศึกเสือไม่สู้ก็เสียไม่เคลียร์ก็สิ้นแผ่นดินจะอยู่รุ่นทวดย่าปู่ห่วงไว้จึงเหลือเราลูกหลานไทยอี
สานใต้เหนือตระหนักทุกเมื่อเราเชื้อชาติไทยมันต้องพายทุกรายไปหมดเพราะไทยปรากฏยึดเหนี่ยวปรองดองรักษามัคคีพลีกายปกป้องเรากล้าประลองกับทุกศึกเสือไม่สู้ก็เสียไม่เคลียร์ก็สิ้นแผ่นดินจะอยู่รุ่นทวดย่าปู่ห่วงไว้จึงเหลือเราลูกหลานไทยอีสานใต้เหนือตระหนักทุกเมื่อเราเชื้อชาติไทยที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดนรงค์ฤทธิ์ มูลนิธิครูบาศรีวิชัยจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญชวนชายไทยผู้มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและมีความศรัทธาในปฏิปทาและบารมีธรรมของครูบาเจ้าศรีวิชัยจำนวน9 คนที่มีคุณสมบัติคือมีอายุ20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและบ่เกิน45 ปีบ่เคยอุปสมบทเป็นพระภิกษุมาก่อนบ่มีประวัติด้านอาชญากรรมบ่มีรอยสักบนร่างกายสามารถเข้าฝึกท่องจำคำขออุปสมบทได้ตามนัดหมายเพื่อเข้าอุปสมบทเนื่องในวันคล้ายวันถือกำเนิดของครูบาเจ้าศรีวิชัยตั้งแต่วันอาทิตย์ที่11ถึงวันจันทร์ที่19มิถุนายนพุทธศักราช2566ชื่อรุ่นเทิดธรรมาธิปไตยณพัทธสีมาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารแล้วไปเข้ารับการฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานณวัดร่ำเปิงตะโปธารามพระอารามหลวงโดยบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆแต่สามารถร่วมบริจาคสมทบได้ตามจิตศรัทธาติดต่อสอบถามรายละเอียดและสมัครโดยตรงได้ที่นายพยูนมีทองคำประธานกรรมการมูลนิธิครูบาศรีวิชัยโทรศัพท์0897007939ล้านนาเมืองเหนือช่างงามเนื้องานประเพณีวิสาขบูชาทุกปีไหว้สาบารมีจุมทะเลมาเที่ยวขึ้นดอยผู้เฒ่าหนุ่มสาวเด็กน้อยจุมมือกันเที่ยวเป็นถอยขึ้นบนดอยสุเทพเทวาวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญร่วมงานไหว้สาปารมีพระบรมธาตุดอยสุเทพถวายน้ำสงฆ์พระราชทานเนื่องในวันวิสาขบูชาวันอัฐมีบูชาตั้งแต่วันที่28 พฤษภาคมจนถึงวันที่11 มิถุนายน 2566ขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยทายทานแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรผ้าไตรจีวร300 ไตรหนังสือพระไตรปิฎก300 เล่มหม้อน้ำมนต์ล้านนา300 ชุดทุนการศึกษาสามเณร500 รูปท่านผู้มีจิตศรัทธาสนใจร่วมทำบุญติดต่อได้ที่สำนักงานวัดพระธาตุดอยสุเทพธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี549-026-7720หรือติดต่อสอบถามได้ที่พระครูปริยัติเจติยานุรักษ์061-998-1978พระครูธรรมธรวัชรินทร์090-028-6609พระครูสิริเจติยานุกูล089-853-8031หรือติดต่อได้ที่นานวุฒิชาติคำปันห้องส่งวัดอินทขินสะดือเมือง086-671
3446 ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ภูมิใจในประเพณี600 กว่าปีที่เที่ยวขึ้นดอย มูลนิธิครูบาศรีวิชัยจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญชวนชายไทยผู้มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาและมีความศรัทธาในปฏิปทาและบารมีธรรมของครูบาเจ้าศรีวิชัยจำนวน9คนที่มีคุณสมบัติคือมีอายุ20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปและบ่เกิน45 ปีบ่เคยอุปสมบทเป็นพระภิกษุมาก่อนบ่มีประวัติด้านอาชญากรรมบ่มีรอยสักบนร่างกายสามารถเข้าฝึกท่องจำคำขออุปสมบทได้ตามนัดหมายเพื่อเข้าอุปสมบทเนื่องในวันคล้ายวันถือกำเนิดของครูบาเจ้าศรีวิชัยตั้งแต่วันอาทิตย์ที่11ถึงวันจันทร์ที่19มิถุนายนพุทธศักราช2566ชื่อรุ่นเทิดธรรมาธิปไตยณพัทธสีมาวัดพระสิงห์วรมหาวิหารแล้วไปเข้ารับการฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานณวัดร่ำเปิงตะโปธารามพระอารามหลวงโดยบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆแต่สามารถร่วมบริจาคสมทบได้ตามจิตศรัทธาติดต่อสอบถามรายละเอียดและสมัครโดยตรงได้ที่นายพยูนมีทองคำประธานกรรมการมูลนิธิครูบาศรีวิชัยโทรศัพท์0897007939ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ในเมื่อเฮาเกิดร่วมดินเดียวกันเฮาฮักกันไว้ช่วยกันสร้างสรรค์ประเพณีเฮานั้นยังมันเสื่อมคลายขอยกมือสากว่ามือไว้เจ้าพี่นายน้องที่เคารพทุกท่านครับสารธรรมกำเมืองครับปิกมาปะกับเจ้าพี่นายน้องเฮาแล้วนะครับอยู่อู้จากกันที่นี่ด้วยเรื่องราวสาระที่มีอยู่ในธรรมเมืองของเฮานะครับวันนี้เฮายังอยู่อู้จากกันกับมณีจันตะกุมารอยู่นะครับปนานสิงห์วรรณไสยของจังหวัดลำพูนครับก็ได้เรียบเรียงเอามาจากธรรมที่มันเป็นธรรมชาดกโบราณของบ้านเมืองเฮานะครับเนาะก็เอามาเล่าให้กันฟังนะครับเนาะโอ้ประเดี๋ยวนี้นะครับฮู้กันแล้วรู้นะครับมณีจันตะกุมารกับตัวของพรหมปั่นครับส่งคนไปประเดี๋ยวนี้ฮู้กันละว่าไผ่บ่ตายปิกไปอยู่บ้านอยู่จองเหมือนกันละนะอันมณีจันตะเนี่ยบ่ตันได้อย่างเตื้อนะครับเนาะก็อันพอดีว่าฮู้ข่าวว่าตัวของพรหมปั่นนั้นได้อยู่บ้านอยู่จองละนะแต่ทีนี้เฮาก็ปิกมาที่เมืองป่าสินนะครับเนาะอันที่เจ้าเมืองนะครับเนาะโสมราชาครับที่เปิ้นนั้นเป็นป่อของตัวของอันพรหมปั่นนี่นะเพิ่นก็มาตีมาแยงก็กะลูกสาวเฮานี่นะปิกมาอยู่บ้านก็ได้70,000แล้วไหนนะก็อันที่ว่ามีผัวแล้วผัวมันก็บ่มาหายแซบหายซอยไปไหนก็บ่ฮู้อีกนะแล้วก็อันจะบัดละไว้อย่างนี้โอ้ถ้าจะบ่ดีก็นี่หายนะอันเปิ้นพอไปพอมาเปิ้นก็ไปหันว่ามันมีอันลูกชายของอันเสนาอามาตย์เท่าคนหนึ่งอันนี้ก็ว่าเป็นคนที่มีอิทธิฤทธิ์นักหนาปาป้านว่าอันนะครับเนาะมีอันห่ำมีแหงสัพพะวิชาความรู้ทั้งหลายนี่นะชื่อว่ากาลิงคะทีนี้เปิ้นก็อันพอเปิ้นกึดใจว่าเปิ้นจะเอาตัวของพรหมปั่นเนี่ยฮื้อแต่งงานกับกาลิงคะเพราะในใจของเจ้าพญาเปิ้นกึดว่าโถถ้ามีอันคนที่มีห่ำมีแหงมีสัพพะวิชาอยู่อย่างนี้ได้ช่วยบ้านช่วยเมืองเลยนะก็นี่บ่ทักกลัวไผที่ไหนจะมาตัวไผจะมาฮบไผจะมาตาอันอย่างทั้งหลายนี่บ่ทักกลัวไผทั้งนั้นน่ะนะทีนี้เปิ้นก็เลยอันใจคนไปฮ้องพรหมปั่นมากะคือพรหมปั่นเข้าไปเฝ้าลูกนะครับพอพรหมปั่นเข้าไปหาแล้วป้อก็อู้คือฟังกับว่าโอ้ลูกเขยอันว่าที่ว่าผัวนั่นนะประเดี๋ยวนี้ก็บ่หันปิกมาละลืมมันไปเฮ็ดเตอน่ะประเดี๋ยวนี้ป้อพอคนละไว้คนหนึ่งนะก็เป็นคนบ้านเฮาเนี่ยน่ะอันก็เป็นลูกของอันเนี่ยป่อเสนาอามาตย์เก่าของบ้านเฮาเนี่ยน่ะชื่อว่ากาลิงคะโอ้คนนี้มันดีนะลูกเขยน่ะอันมีห่ำมีแหงสัพพวิชาทั้งหลายก็ดีจะได้ช่วยบ้านช่วยจองไปตั้งหน้าเนอะลูกเนอะน่ะลูกแต่งงานครับคนนี้เตอะเอาปรากฏว่าได้ยินกรรมนี้แต่อันนั้นนะครับเปิ้นว่าตัวของพรหมปั่นนั้นเหมือนกับว่าลาวเล่มใหญ่แตงเสียบใส่คำใจ
ดังจักแตกไปบัดนั้นหลายหมื่นจันเวทนาจรเนตาไหลบ่ขาดกอดยังบาดพระปิตาก็กอดตีนป่อเนาะก็มาขอกับป่อเฮ้ยป่อเฮ้ยขอป่อจะเป็นอย่างอันกับข้าเจ้าเตอน่ะอันที่อยู่ได้ถึงวันนี่นะก็ข้าเจ้าก็เติงหาผัวข้าเจ้าอยู่น่ะไอ้น่ะถ้าว่าจะให้ข้าเจ้าไปแต่งงานกับไผ่ทำอันใหม่นะข้าเจ้าตึงมาเอานะไอ้น่ะจะขอตายให้ดีกว่าเตเนอป่อเนอไอ้น่ะอันข้าเจ้าชาตินี้เนี่ยตึงจะมีผัวอยู่คนเดียวแต่อันน่ะไอ้น่ะเอาเนาะนะครับอันจะมาว่าจะได้ดีเนี่ยนะครับแต่อันตัวของพรหมปั่นนั้นป่อบอกคือจะได้ก็ตึงบ่เอาละไอ้น่ะทีนี้อันตัวของอันเจ้าพญาเนาะปอว่าตัวของพรหมปั่นมาว่าอย่างอี้คือแต่อันนั้นนะครับปะโหความเป็นป่อหนึ่งนะครับแล้วก็ความเป็นเจ้าพญาหนึ่งโน่นนะครับอันเมื่อว่าออกปากไปแล้วเนี่ยนะครับจะมาคืนกรรมของตัวเก่าก้ายนะอันป่อจะว่าไปแล้วลูกบ่เชื่อฟังก้ายนะครับก็โคตรละนะครับพอโคตรขึ้นมาก็เอาละกันนะครับเนาะโอ้ด่าลูกนะครับด่าตัวของอันพรหมปั่นกะโอ้ยังอี้ปลาล้ำปลาเหลือจะไปได้จะได้นี่หาลูกเฮ้ยนะมันขึ้นหน้าวืดๆตลอดนะงั้นพอขึ้นหน้าวืดๆแล้วเนี่ยนะครับก็ด่าตัวของพรหมปั่นไปกะนะทีนี้อันพรหมปั่นก็โดนป้อของตัวเก่าด่าลูกกับนี้นะโดนป้อด่ายังว่าป้อเตือนะครับเนาะอันตัวของอันเจ้าพญานะสมมาราจากระใจแถมการไปอันไปปิกห้องอันปอว่าบอกคือตัวของพรหมปั่นปิกห้องปิกจองของตัวเก่าไปแล้วก็ห้องผสมจุ่มนุมโมเสนาอามาตย์ทั้งหลายกันหมู่เสนาอามาตย์ทั้งหลายได้ยินเสียงก้องเสียงกองก็ฟังกันมาผสมจุ่มนุมโลกเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าพญาเปิ้นก็ถามกันว่าประเดี๋ยวเนี่ยอันลูกของเฮานี่นะมีผัวก็ซ้ำอันละหนีหายไปเหียก็ว่าตายไปกลางต่างแล้วก็บ่ฮู้ไผบ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้ราวสักอย่างนี่นะถ้าว่าประเดี๋ยวเนี่ยอันเฮาก็มาพ่อมาหันว่าจะมาเอาลูกสาวของเฮาละไว้อย่างอี้นี่นะบ่ได้นะไอ้นะเฮาจะเสาะหาคนใหม่มาแต่งงานให้ลูกสาวของเฮาท่านทั้งหลายจะคิดว่าจะได้เนาะอันหมู่เสนาอามาตย์ทั้งหลายก็มาถามก็โอ้ถ้าอย่างอันนี้มันก็ดีกับพ่อพญาไอ้นะถ้าว่าไผกระจ้างเตอะจะมาเอาตัวของพรหมปั่นประเดี๋ยวนี่นะไอ้นะถึงแม้ว่าจะไปเป็นผัวเก่าก็เป็นอย่างทั้งหลายกระจ้างเตอะไอ้นะอันคนผู้นั้นจะมาเอาเนี่ยมันต้องฮบกันก่อนนะไอ้นะเขาจะมายกฮื้อมาได้เพราะว่าเนี่ยละฮื้อเปิ้นมาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยไอ้นะอันบอกว่าจะเป็นไผกระจ้างเตอะไอ้เนาะโอ้กรรมนี้นะครับเนาะอันเจ้าป่อพญาได้ยินแล้วก็ม่วนอกม่วนใจกันพอเจ้าป่อพญาได้ยินกรรมนี้แล้วเนี่ยนะครับเปิ้นก็อันบอกคือกับหมู่คนทั้งหลายเนาะเอาเตอะถ้าอย่างอันนี่นะประเดี๋ยวเนี่ยเขาจะยกลูกของเฮาไว้นะฮื้อกับตัวของอันกาลิงคะซึ่งเป็นลูกของเสนาเก่าของเฮาเนี่ยไอ้นะก่อนเหลียวไปพอก็อันกาลิงคะก็นั่งอยู่หั่นหน่อยนะครับเนาะโอ้กาลิงคะนี่มันตึงหมายตากับตัวของอันพรหมปั่นเอาไว้เมินละนะครับแต่ว่ามันบ่ได้ห้อมได้หวยลูกนะครับทีนี้พอว่าได้ยินกรรมอย่างอี้แล้วเนี่ยนะครับโอ้นะครับยิ้มอยู่ในอกในใจของตัวเก่าละพอว่าป่อพญาเปิ้นจะยกฮื้อนะทีนี้ป่อพญาเปิ้นก็บอกลูกกระจายปิกไปบ้านเว้ยๆนะบอกฮื้อเสนาเก่าป่อของกาลิงคะกับตัวของกาลิงคะไปเกียมครัวเกียมของทั้งหลายมาฮื้อมันเป็นสินสอดทองมั่นบ่ถ้าเอาอย่างนักเอาอย่างหนาฮื้อมันถูกตามแบบเบ้าโบราณของเฮาก็พอละอีนะก็อันหมู่นี้ก็ปิกบ้านปิกจองกันไปกันนะครับเนาะตัวของกาลิงคะนี่ถึงม่วนอกม่วนใจละนะครับแล้วทีนี้อันเปิ้นว่าเกียมครัวแล้วก็เกียมเอามาไว้หมู่นี้ปิกไปบ้านก็ฟังเกียมครัวเกียมของกันอย่างตั้งหลายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกกันเข้ามาในบ้านในเมืองกันนะครับเนาะเปิ้นว่าเป็นกับเหมือนกับขบวนแห่ขันหมากแหละนะครับเนาะเข้าบ้านเข้าเมืองมาเจ้าป่อพญาก็ฮ้องเอาตัวของพรหมปั่นมาหลวมานี่ลูกเฮ้ยเอาประเดี๋ยวนี้นะป่อตึงบ่ได้กึดป่อตึงกึดนะลูกประเดี๋ยวนี้นะว่าจะเอาลูกเนี่ยนะแต่งงานกับตัวนี้ละลูกเฮ้ยแต่งเตอะนี่นะจะไปละอยู่อีอันมันตึงบ่ได้มันบ่ดีนะลูกเฮ้ยนะทีนี้อันปรากฏว่าพรหมปั่นตอนเนี้ยนะครับเนาะตึงให้ตึงห้องแต่ก็บ่ฮู้จะเนี่ยจะใดละเพราะว่าป่อได้ออกปากบอกกรรมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วลูกพออย่างอันแล้วเนี่ยนะครับอันหมู่กับอันขันมากทั้งหลายเข้ามาเผียวในหัวในวังแล้วก็ได้แต่งงานตัวของพรหมปั่นกับตัวของอันกาลิงคะกะนะในวันนั้นนะครับจนว่า
เสร็จสิ้นเรียบร้อยไปนะครับพอว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วกินเลี้ยงกินกันนะครับจนว่าม่วนจนงั้นนะครับจนแผ่วเมื่อค่ำเมื่อแรงกันนะครับพอแผ่วเมื่อค่ำเมื่อแรงก็ถึงเวลาส่งตัวเข้าห้องเข้าหอละกันนะครับตัวของอันกาลิงคะนี่โหใจเต้นตึกๆตักๆแล้วนะครับเพราะว่าประเดี๋ยวนี้จะได้ลูกเจ้าพญากันหลนะครับเป็นอย่างขี้ซากเปิ้นก็เป็นอย่างไอ้น่ะการจวนกันเข้าห้องกันนะครับเนาะอันนั้นก็ให้นะแต่ว่าอันนี้ก็ปากันนะส่งเข้าไปในห้องกับพอส่งเข้าไปในห้องแล้วตัวของอันพรหมปั่นประเดี๋ยวนี้ตกตัวหูแล้วรู้ว่าเอาประเดี๋ยวนี้นะเฮานี่ตึงบ่รอดละกับอันนี่อันบากาลิงคะตัวนี้นะใจมันตึงบ่หุมใจตึงบ่ชอบแต่ว่าจะเป็นเนี่ยจะได้นะว่าจะป้นจากตัวของกาลิงคะได้นะอันพอมาถึงตอนนี้เนี่ยนะมันก็แกล้งอู้ดีกับตัวของอันกาลิงคะกันนะครับคือตัวของพรหมปั่นนี่นะโอ้พี่อ้ายเฮ้ยข้าเจ้านี่นะก็มีผัวแล้วนะนะอันฮื้อคนใจคนไปตัวหาปล่อยข่าวของอันผัวของข้าเจ้าถ้าว่าเขาปิกมาแล้วมาบอกข่าวเรื่องของผัวข้าเจ้าถ้าผัวของข้าเจ้าบ่มีผัวของข้าเจ้าตายไปเห็นละไอ้น่ะอันนี้ก็ยินดีที่จะอยู่ตัวไอ้น่ะแต่ถ้าหากว่าผัวของข้าเจ้ามีอยู่อันนั้นก็ขอว่ากันทำกรรมเตอเนอไอ้น่ะอันเท่าบ่นอนด้วยกันเตอเนาะนอนกันคนห้องก่อนก็ได้บ่ไอ้น่ะอันอู้ดีๆพออู้ดีๆเขาใส่อย่างอี้เนี่ยนะครับเนาะมันตึงลู่ไปหมดนะครับนอนลูบไปเหมือนกันลูกหมูผู้ชายนี่นะอันแม่นยิงอู้ดีใส่อย่างอี้ครับพอตัวของพรหมปั่นอู้ดีใส่กาลิงคะอย่างอี้กาลิงคะก็เลยบอกว่าอ๋ออันก็บ่เป็นอย่างไงนะเดี๋ยวอ้ายจะไปนอนห้องพุ่นก่อนนอนห้องนี่เตอะนะบ่เป็นอย่างไงนะก็อันปล่อยให้ตัวของอันพรหมปั่นนอนอยู่ในห้องนอนของตัวเก่าแล้วตัวเก่าก็ลงไปนอนที่หนึ่งกันนะครับเนาะพอนอนเข้าไปเมื่อค่ำเมื่อคืนแล้วเดิกมา หนอนนะฮะมันนอนบ่หลับเลยนะเพราะว่าอันตานี่มันตึงหันก้าตัวของพรหมปั่นตาอันอรุณนะครับจะรับตาจะมืนตาก็หันอยู่อย่างนั้นนะครับอันเมื่อนี้จะได้นะครับเนาะใจนี่มันค่อยกอดตัวของพรหมปั่นมานานนักแกอรุณนะครับแต่ว่ากรรมที่อันพรหมปั่นขอเอาไว้เนี่ยนะครับจะเนี่ยจะได้ดีนี่หายนะกึดแล้วกึดไปกึดมานะครับตายเมื่อลูนมาก็เลยเอาเตอะเป็นจะได้ก็เป็นกันนะไอ้นะขอก็ขอกันไอ้นะทีนี้ก็เลยออกจากห้องของตัวเก่าครับเข้าไปในห้องของอันพรหมปั่นกันพอเข้าไปในห้องของพรหมปั่นก็จะไปเปียแขนของพรหมปั่นรุ่นนะครับประเดี๋ยวนี้นะจะไปกอดจะไปอันจะว่ากันง่ายๆจะไปเต็กตัวของพรหมปั่นไรนะแต่เปิ้นว่าอันเปียแขนของพรหมปั่นท่าอันน่ะนะมันฮ้อนไปอย่างหมดนะเพราะว่าอันตัวของพรหมปั่นนั้นตอนที่ว่าก่อนจะนอนนั้นเนี่ยไหวสาเตบุตรเทวดาทั้งหลายโอ้ของข้าหูข่าวขัวของข้าไว้เวยเตอร์อีน่ะแล้วนี่อันก็ปรากฏว่าพอตัวของอันกาลิงคะเข้ามาเปียแขนแต่อันนั้นนะครับเนาะกาลิงคะก็ฮ้อนกะพอฮ้อนอย่างอี้แล้วเนี่ยนะครับก็อยู่บ่ได้แหละนะครับตัวของพรหมปั่นก็ว่าโอ้ไอ้เหยจะเป็นอย่างอี้เตอร์อีน่ะอันอินดูข้าเจ้าเตอร์อีน่ะอันกาลิงคะก็เลยบ่ฮู้เนี่ยใดครับก็เลยปีไปที่นอนของตัวเก่ากันนะครับเนาะอันเนี่ยเปิ่นว่านะครับเนาะอันคนมันบ่ได้กินได้ทานบ่ได้ทำบุญร่วมชาติกับกันมาก่อนเนี่ยนะครับมันก็จึงเป็นอย่างนี้นะครับเนาะก็เลยตัวของอันกาลิงคะก็ปิกห้องปิกยองของตัวเก่าไปครับตัวของอันพรหมปั่นก็นอนในห้องของตัวเก่ากันนะครับเนาะกึดอย่างเดียวแต่อันนั้นนะครับก็กึดเติงหาตัวของมณีจันทร์ก็จะเป็นจะตายก็เป็นจะได้ก็บ่ฮู้โอ้อ้ายเหยจะมาก็มาเหี่ยเว้ยๆแหละน่ะประเดี๋ยวนี้นะเปิ้นจานป้อนยกค่าฮื้อเป็นของเปิ้นไปแล้วนะเปิ้นก็เข้ามาในห้องเต็กหัวค่าแล้วนะประเดี๋ยวนี้ไหนน่ะยังดีเหนื่อยนะที่มันปิกไปเหี่ยก่อนแต่อ่านมาได้ไหนน่ะเอาละฮื้อตัวของพรหมปั่นกึดไปอย่างอ่านก่อนนะครับเนาะรับยังบ่รับบ่ได้หูเตือนนะครับเนาะย่างฟังเพลงกันสักเพลงก่อนดีกว่าครับคำเดียวก็ปิกมาว่ากันต่อครับว่ามณีจันทะกุมารจะเป็นจะได้กันต่อไปครับเชิญฟังเพลงกันก่อนครับเชิญเลย
เนาะฟังเพลงก็ฟังเพลงกันไปแล้วนะครับเนาะปิกมาว่ากันต่อครับสารธรรมกำเมืองผมวิโรจน์ อินทนนท์กำลังอู้จากับเจ้าปีนายน้องของเฮาในช่วงเวลานี้อยู่นะครับ FM 104.5 คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมวัดฝ่ายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับเฮากำลังอู้จากันมาเพียวตัดที่ตัวของพรหมปั่นนะครับนอนไปเมื่อค่ำเมื่อคืนครับรับก็ตึงบ่ได้รับนะครับเนาะโอ้มันตึงกลัวอยู่ดูนะครับเนาะกลัวเปิ้นจะขึ้นมาเต็กเอานะครับเนาะจะได้รับก็หมอกรับยิดยศเนี่ยนะครับเนาะปอพดมาเผียวเมื่อเจ้าครับพดมาเผียวเมื่อเจ้าแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าหมู่ป้อกาหมู่ทหารที่ตัวเก่าใจไปนั่นนะครับเนาะข้ามาเผียวประเดี๋ยวนี้หลุนะครับมาเผียวบ้านเผียวเมืองก็ฟังเข้าไปหาตัวของพรหมปั่นก็มาเล่าเรื่องของเนี่ยบันนี้จันทร์ให้ฟังกับประเดี๋ยวนี้บัดตายแต่เนิ่นปิกไปแล้วเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองอยู่ปุ้นนั่นไหนนะพอตัวของพรหมปั่นได้ยินเนี่ยแล้วก็ม่วนอกม่วนใจแล้วประเดี๋ยวนี้นะที่ให้อยู่ที่หน้าหมองประเดี๋ยวนี้ก็ยิ้มออกแล้วหลงนะก็เลยปั่นรางวัลให้กับหมู่ป้อกาทั้งหลายหมู่ควานทหารทั้งหลายเนี่ยนะไปนักหนาปาป้านเหมือนกันลูกทีนี้ความดีใจของตัวเก่าครับที่ว่าผัวของตัวเก่ายังบ่ตายเตื้อยนะก็เลยฟังไปบอกคือพ่อของตัวเก่ากันนะครับเนาะฟังเข้าไปหาตัวเจ้าพญาโสมราชครับเสร็จแล้วก็ไปบอกคือกับเจ้าพญาฟังรุ่นนะครับพ่อพญาพ่อเฮ้ยประเดี๋ยวนี้นะผัวข้าเจ้ายังบ่ตายเตื้อเนยนะคนที่ใจไปนะประเดี๋ยวนี้เปิ้นมาเล่ามาบอกคือข้าเจ้าฟังแล้วเป็นเจ้าเมืองปาราณสีผู้นะประเดี๋ยวนี้นะปอตัวของเจ้าพญาได้ยินกรรมของพรหมปั่นอย่างอี้แล้วเนี่ยนะครับเนาะเนี่ยจะได้ครับประเดี๋ยวนี้นะยกลูกสาวของตัวเก่าให้แต่งงานกับกาลิงคะไปต่างคนหนึ่งแล้วลูกจะได้ดีประเดี๋ยวนี้นะก็เลยฮ้องหมู่เสนาอำมาตย์ทั้งหลายมาแล้วกันนะครับฮ้องหมู่เสนาอำมาตย์ทั้งหลายมาแล้วทีนี้ก็มาบอกคือกับประเดี๋ยวนี้นะหูก็ผัวของลูกเขานะบ่ตายเตื้อเน้อนะเปิ้นหูข่าวกันแล้วประเดี๋ยวนี้นะเขาอย่างนี้จะได้กันดีนะก็ปรากฏว่าถามเรื่องถามราวกันก้อยหน่อยจะได้กันดีกาลิงคะก็บอกว่าถ้าเขาใครได้ตัวของพรหมปั่นก็มันยกเอาตับมาไก่น่ะมันยกตับมากับมาจนจ้างกันก้อนไก่น่ะถ้ามาจนจ้างกับผมแล้วเนี่ยนะถ้าค่าการมันเนี่ยจะยกมันได้น่ะแต่ถ้าหากว่าการหมู่บ้านหมู่จองเฮาเนี่ยนะไล่มันฆ่ามันให้ตายเห็นตั้งหมดยึดเอาครัวเอาของอย่างมาเห็นหมดน่ะถึงจะดีนะเจ้าป่อพญาได้ยินกรรมนี้แล้วก็เป็นที่เปิงอกเปิงใจเหมือนกันว่ากรรมนี้ดีหน่อยเนาะแล้วก็ไปถามหมู่เสนาอำมาตย์ทั้งหลายที่เหลือลูกสู่เขาทั้งหลายว่าจะได้น่ะก็เอาตัวของกาลิงคะว่ากะนะฮะเพราะมันเป็นผัวลูกน่ะก็ตกลงกับว่าเอาตามกรรมของกาลิงคะนั่นน่ะทีนี้ก็ยกเรื่องเอาละไว้หันก่อนนะครับเนาะทีนี้เฮาก็ปิกมาอู้ถึงตัวของมณีจันทร์ครับหลังจากที่หูข่าวของตัวของพรหมปั่นว่าประเดี๋ยวเนี้ยพรหมปั่นยังบ่ตายเตื้อยังมีชีวิตอยู่ที่บ้านที่เมืองของตัวเก่าพวกนี้นะก็สั่งให้หมู่ทหารของตัวเก่าก็ขัดใจว้ยประเดี๋ยวนี้นะเกียมครัวเกียมของอย่างให้พร้อมหมดเสร็จเรียบร้อยเนยนะจะส่งของทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะเอาไปที่เมืองป่าสินเอาไปให้กับเจ้าพญาเพื่อเป็นการบอกข่าวเล่าเรื่องให้เจ้าพญาเปิ้นฟังโดนะว่าประเดี๋ยวเนี่ยตัวเก่ายังมีชีวิตอยู่นะแต่วันหน้าวันหลังจะมาขอเอาตัวของพรหมปั่นไปเนยนะทีนี้ก็เกียมครัวเกียมของให้กับหมู่ทหารทั้งหลายหมู่ทหารทั้งหลายก็เอาจัดครัวจัดของอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ฟังออกเตียวตางกันครับเนาะไปเมืองป่าสินครับใจเวลาเตียวตางตึงมดกันอยู่2 เดือนก่อนนะครับโอ้บ่ใจใกล้ๆเหมือนกันนะครับเนาะเปิ้นว่าคัดเอาคนหูคนลวกไปทั้งนั้นเหมือนกันluônนะครับเตียวตางไป2 เดือนก็จนไปพดใส่เมืองป่าสินครับพดปุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วลุกมาเมื่อเจ้าก็ปากันเข้าไปหาเจ้าพญากะไหว้สาเจ้าพญาโลกประเดี๋ยวนี้นะครับหมู่ข้าเจ้าทั้งหลายนี่เป็นราชตูตาของเจ้าพญาปุ้นลูกเมืองปาราณสีมาเปิ้นเป็นผัวกับตัวของพรหมปั่นลูกเจ้าพญาเฮาเนี่ยลูกตั้นพญานี่นะแล้วประเดี๋ยวเนี่ยนะเปิ้นเอาครัวเอาของอย่างทั้งหลายมาฝากเป็นเครื่องบรรณาการไว้ให้วันหน้าวันหลังก็จะได้โยกเอาขันมากอย่างทั้งหลายมาขอกับป่อพญาที่แล้วมานั่นก็ขอสุมาอภัยโดยเด้อว่า
เพราะว่ามันไปปะกันในแพะในป่าอันปะกันทำตามบ้านต่างเมืองบ่ได้มาอันสู่ขออันอย่างกันก็ขอสู่มาตัวเตอน่ะอันตัวของอันเจ้าพญาพอได้ยินอย่างอันแล้วเนี่ยนะครับว่ามีหมู่อันเสนาอามาตย์ทั้งหลายจากปาราณสีมาห้องประชุมหมู่เสนาอามาตย์ทั้งหลายแต่เหมาะนะครับเนาะทีนี้ก็อันหมู่เสนาอามาตย์ทั้งหลายพอมาได้ยินกรรมอย่างอันแล้วเนี่ยนะครับก็เอาละกันนะครับเราประเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวจะได้กันดีนี่หายนะกาลิงคะแปลงหน้าโคตรเข้าใส่แล้วนะครับเนาะก็อันไหวสาเจ้าพญาก็บอกว่าพ่อพญาเฮ้ยผมว่าอย่างอี้มันบ่ถูกก้านี่หายนะจะมาขอจะมาเอาอี้เนี่ยนะเฮาก็ได้ตกลงกันเอาไว้แล้วลูกไผกระจ้างเตอะที่จะมาเอาพรมปั่นไปนี่นะมีอย่างเดียวแต่อันน่ะมาจนจ้างกันแต่อันไหนนะถ้าจนจ้างกันแล้วถ้าการก็เอาไปเตอะนะถ้าว่าอันหมู่เฮาเนี่ยแปรก็เฮาจะฮิบควมอย่างตึงมดตึงมวลในนะเอาล่ะครับเนาะพ่อพญาได้ยินกรรมกับนี้เปิ้นว่ามาทำกรรมหนึ่งก็เลยเอาล่ะครับเนาะเปิ้นก็คิดในใจหรือบ้านเฮานี่ก็เป็นบ้านใหญ่เมืองใหญ่ลูกนะครับอันแต่น่าจะได้กันดีก็บอกคือกับอันหมู่อันเมืองปาราณสีกันนะครับทูตเมืองปาราณสีทั้งหลายเราเนี่ยนะครับเนาะก็บอกขึ้นไปลูกนะโอ้บ่าวอันจะมาฮึ่งฮับครัวฮับของทั้งหลายวันนี้ข้าตึงบ่าวอีน่ะอันบ้านเมืองข้าบ่ใจว่ามาหันกับครัวตะอี้มีปะเลอะขี้เต๋อถ้าว่าใครได้ตัวของพรหมปั่นนี่นะเหมือนกับกรรมที่อันกาลิงกะเสนาของข้าว่ามาตะกี้นั่นเนาะมาจนจ้างกันอย่างเดียวแต่อันอภัยแปะก็เอาตัวของพรหมปั่นไปเตอะข้าตึงบ่ว่าหยังอีน่ะทีนี้อันหมู่อันเสนาอามาตย์ทั้งหลายของปาราณสีพอได้ยินอย่างอันแล้วก็เลยคิดว่าโหอยู่ไปบ่ได้ละไอ้น่ะฟังกรรมอู้ของเจ้าพญานี่ฟังบ่ได้ละไปหมู่เฮาปิกดีกว่าเฮ้ยน่ะก็เลยอันลาเจ้าพญานั่นนะครับเนาะลาเจ้าพญาก็ปิกบ้านปิกจองกันนะครับเนาะฟังไปนะครับเนาะเตียวตางไปปิกไปตั้ง2 เดือนแล้วนะครับพออันก็ไปอู้กับตัวของอันมณีจันทร์กันนะเปิ้นว่าอันก่อนที่จะปิกมานั้นเนี่ยนะครับได้อันไปหาตัวของอันพรหมปั่นนะครับเพราะว่าตัวของมณีจันทร์นั้นนะครับได้ฝากของไปให้กับอันพรหมปั่นตัวลูกนะทีนี้ก็อันก่อนจะปิกก็ไปบอกให้กับพรหมปั่นนะครับเอาครัวเอาของไว้ให้กับพรหมปั่นแล้วพรหมปั่นพอฮู้ว่าอันมณีจันทร์ส่งคนมาอย่างอี้แล้วก็เอาม่วนอกม่วนใจก็เอาของเนี่ยนะครับฮื้อตอบแทนไปกันนะครับเนาะเอาทรายไปลูกนะครับแล้วก็อันเขียนหนังสือส่งใส่กันไปตัวลูกนะครับก็จะเป็นจดหมายฮักกาบ่ฮักกาบ่ฮ้อนนะครับเนาะไล่ลำดับความหลังกันไปนะครับหมู่นี้ก็ฟังปิกไปกันนะครับไปแผ่วก็ไปบอกคือกับเจ้าพญามณีจันทร์แหละนะครับแล้วก็เอาอันจดหมายก้อมของตัวอันพรหมปั่นให้อ่านตัวปะตะเจ้าพญาได้อ่านกับนี้นะครับเนาะประเดี๋ยวนี้นะเปิ้นว่าหัวอกป่านไฟเผาเอาฮ้อนหายเล่าเรือตาอันมันตึงนักแกะนะครับเนาะประเดี๋ยวนี้นะหูข่าวแล้วนะครับแล้วยังบ่ปอเตื้อป้อซ้ำมายกคือกับคนอื่นไปแถมอย่างเงี้ยนะแล้วก็อันตัวของพรหมปั่นก็เล่าไว้ในหั่นตัวหลูนะเข้ามาเต็กข้าเจ้าอยู่เตื้อหนึ่งนะนายนะอันรับประเดี๋ยวนี้นะเปิ้นจะฮื้ออันเปิ้นว่าจะต้องมาจนจ้างกันแต่อันไหนนะขอเจ้าปี้ขจายเว้ยๆเน้อฟังเอาจ้างเอามายกตับมาเตอะนะมาจนจ้างกับเขาแล้วจะได้ตัวของข้าเจ้าปิกไปนะก็อันพอตัวของมณีจันทร์ได้อ่านจดหมายอย่างอันแล้วคำนี้ก็เอาแล้วครับเนาะปะโถเมียเฮาลูกจะมาใหญ่อี้ได้จะได้นี่หายนะก็เลยสั่งให้กับหมู่ทหารทั้งหลายก็ขจายเว้ยๆไปเกียมครัวเกียมของอย่างฮื้อมดดินะจ้างมาหมู่ตึงจ้างตึงมาตึงคนทั้งหลายเนี่ยนะอันเปิ้นว่าเมืองป่าสินนั้นเนี่ยนะมีอยู่ประมาณ12อัคโขพินีประมาณ12 ล้านว่าอันนั้นนะครับเนาะแต่ว่าปาราณสีตึงมดตึงมวลได้กันอยู่13 ล้านว่าอันนั้นในหมู่ทหารนี่นะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับได้หมู่คนทั้งหลายมาหมดเสร็จสิ้นเลือดเรียบร้อยแล้วก็เอาละกันนะครับเนาะได้เวลาก่อนยกตับของตัวเก่าออกจากบ้านจากเมืองก็จะไปกอยสักกำร้อยนะเปิ้นว่าจะไปฮื้อโจรจ้างก็จะไปกอยว่ามันจะเป็นจะได้ปลาล่ำปลาเหลือนี่หาหมู่นี้ไหนนะก็เลยออกต่างจากบ้านของตัวเก่าครับหนอปาราณสีครับพดเข้ามากันนะครับหนอเปิ้นว่าโอ้ออกกันมาอันจากบ้านจากจองของตัวเก่านะครับ
แต่ว่าการเตียวตังมาครั้งนี้เนี่ยนะครับบ่ใช่มาน้อยๆหลุดนะครับโอ้มันมากันเป็นอันตะไดอันเนี่ย13 ล้านว่าอันนั้นนะครับเนาะปะโถนักหนาป้าป้านนี่นะครับเนาะตึงคนตึงจ้างตึงม้าอย่างนะครับเพราะจะอันเนี่ยนะครับเนาะเดือนอันเตื้อก่อนนั้นอันหมู่นั้นเตียวไป500นะครับอันนั้นใช้เวลาอยู่2 เดือนนะครับอันนี้ตึงมดตึงมวลกันกว่าจะมาแผ่วเมืองป่าสินเนี่ยนะครับปะโถมันเกือบจะ4 เดือนไปแล้วหลุดนะครับพอมันเกือบจะ4 เดือนมาแผ่วเมืองนี้แล้วอันย่างตับของตัวเก่าอยู่ตั้งนอกเมืองเนาะนะครับเนาะอันหมู่ป่อหมอตั้งหลายนะฮะหมอเมื่อตั้งหลายก็มาพอวันดีคืนดีกะเนาะจะตาของป่อพญาเนี่ยมันตกจะได้จะตาของพรมปั่นเนี่ยมันเป็นจะได้ปะจะได้ว่าจะได้อันอยู่ด้วยกันจะได้กันดีกันนี่หายนะก็รอถ้าวันดีคืนดีว่าจะยกตับเข้าไปในเมืองอันป่าสินเนี่ยจะยกเอาไปวันใดดีนะครับคือจะยกทัพเข้าไปในเมืองนะครับประเดี๋ยวนี้มาเผียวนะครับมาเผียวหิมเมืองป่าสินละนะครับประเดี๋ยวนี้นะก็อันละกันไว้ห้านก่อนดีกว่านะครับเนาะวันนี้เวลาของสารธรรมกำเมืองก็หมดเสี่ยงกันไปเห็นแล้วครับผมวิโรจน์ อินทนนท์ก็ขอนำรายการจากเจ้าพี่นายน้องของเฮาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันหน้าวันตาปิกมาฟังกันต่อครับว่าจะเป็นจะได้กันต่อไปครับโชคดีมีใจเป็นของเจ้าพี่นายน้องเฮาจูผู้จูคนครับสวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลผู้เจริญในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอากุลพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการบุญศีลบุญทานที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้กระทำปั้มเป่งมาคุณงามความดีที่ทำไว้ในอดีตและกำลังจะทำเวลานี้คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้เสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองพระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยพระธาตุเจ้าหริพูนชัยพระธาตุเจ้าดอยกองมูจังหวัดแม่ฮ่องสอนพระธาตุเจ้าลำปางหลวงจังหวัดลำปางเป็นต้นขอได้มาปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเหลนวงศาคณาญาติทั้งสายโลหิตทั้งญาติธรรมทั้งหลายตลอดถึงข้าราชการทหารที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่และกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ชายแดนตำรวจครูบาอาจารย์พ่อค้าพาณิชย์เกษตรกรรมคนรับจ้างใจแรงงานคนขับรถขับลาทุกท่านที่เปิดวิทยุรับฟังเวลานี้ปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกคนตลอดกาลนานกาเลนะธรรมัสสวนัง
เอตัมมังคะละมุตตะมังมาแล้วเนื้อปอออกแม่ออกมาแล้วเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงเฮือนมาถึงในเฮือนมาถึงในมุ้งในสุดมาถึงเตาไฟมาถึงในห้องน้ำมาถึงในวัดมาถึงในรถมาถึงกุฏิกุฏางสำหรับท่านผู้ที่เปิดวิทยุ FM และสถานีวิทยุต่างๆที่เปิ้นถ่ายทอดมาถึงบ้านถึงจองถึงหอถึงเงินเนอตั้งอกตั้งใจฟังสุดสูสังละพะเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาถ้าฟังบดีพกฟังเอากรรมผิดกรรมพลาดเอากรรมให้กรรมขาดก็อย่าไปได้จะไม่ได้ปัญญาฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาฟังด้วยบดีย่อมได้บปัญญาปัญญาก็คือความรู้ความเฉลียวความฉลาดฟังบดีก็ย่อมได้กรรมบ่รู้กรรมบ่เฉลียวบ่ฉลาดฟังไปเน้อพี่น้องทั้งหลายกูเจ้า6 โมงถึง7 โมงตุลงจะนั่งประกาศธรรมให้ท่านทั้งหลายได้ฟังแล้วได้เก็บสอนอกสอนใจให้มีความรู้ความเข้าใจในธรรมเพราะว่าธรรมะนี้มีความจำเป็นสำหรับคนเป็นอย่างมากถ้าว่าเมื่อมีธรรมแล้วคนเฮาจะให้ยิ่งกว่านี้ที่เฮาอยู่ได้มีความสามัคคีปรองดองกันก็เพราะธรรมะทั้งนั้นที่เฮาเดือดร้อนลักจกของกันด่าตอกันบุบหูตีตากันก็เพราะขาดศีลขาดธรรมสิ่งเหล่านี้เฮาบ่ต้องการเฮาต้องการแต่สิ่งที่มีสาระมีประโยชน์อันหยังทำสิ่งที่มีสาระมีประโยชน์เกิดขึ้นกับเฮาข้อคือธรรมะเนี่ยเจือใดจะมีธรรมะหาโอกาสฟังจากตัวเจ้าพนายผู้มีความรู้มีความฉลาดแล้วเอามาประกาศให้พี่น้องทั้งหลายฟังแล้วเก็บใส่ใจไว้จะได้เป็นคนรู้คนฉลาดบอกว่าคนนั้นจะนับถือศาสนาอย่างก็ตามย่อมจะทำให้คนเฮาได้อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสงบเยือกเย็นอย่างมีความสุขบานหวานใจทุกคนทุกชาติที่เกิดมาในโลกนี้ย่อมจะมีศาสนาคนบนดอยคนป่าคนเขาก็มีศาสนาของเขาเอาผีเอาสางมาเป็นที่นับถือเช่นวันใดถ้าเผาป่ามันบ่ไหม้ก็ไปบนบานศาลกล่าวให้ผีให้สางโดนบันดาลให้การเผาป่านั้นไหม้แล้วจะเอาครัวไปปลูกบอกว่าชาติใดย่อมมีศาสนาเอามาเป็นสรณะเป็นที่เปิ้งแต่หมู่เฮาทั้งหลายที่เปิดวิทยุฟังเวลานี้เป็นการนับถือพระพุทธศาสนาพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนับถือพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้ย่อมจะสอนไปในทางที่ดีบ่มีการผิดการพลาดยังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ใดปฏิบัติตามแล้วบ่ผิดบ่พลาดแล้วการฟังเวลานี้ฟ
ฟังศาสนาของผู้รู้บาดจำเป็นที่จะต้องแต่งเนื้อแต่งตัวชุดขาวกาชุดใดชุดหนึ่งให้สะอาดสะอ้านอยู่กับบ้านล้างถ้วยไปตอยนึ่งข้าวไปตอยต่ำน้ำพริกไปตอยเฝ้าหม้อแกงไปตอยซักผ้าซักครัวไปตอยฟังไปตอยบ่เสียการบ่เสียงานฟังได้สบายสบายแต่ว่าขอเงื่อมีความเคารพเลื่อมใสในพระธรรมคำสอนนี่ก่อนคนเฮาถ้าบ่มีความเคารพบ่มีศรัทธาบ่มีความเชื่อในธรรมแล้วทำมาอย่างลงไปมันไร้ผลถ้ามีความยึดมั่นถือมั่นมีความเชื่อแล้วฟังก็จะได้ผลศาสตร์พุทธะแปลว่าผู้ตื่นอยู่ตลอดเวลาบ่ลับไหลบ่มุกมุ่นอยู่ในอบายมุขต่างๆแล้วก็ผู้เบิกบานบ่มีการโศกบ่มีการเศร้าเสียแล้วเสียไปเพราะว่าของนั้นเป็นของนอกกายตายแล้วตายไปบ่พิไรลำพันธ์บ่โศกเศร้าแล้วก็หมดแล้วหมดไปบ่พิไรลำพันธ์บ่โศกบ่เศร้าเป็นคนหูโตยตื่นโตยเบิกบานโตยน่าจะขอเชิญชวนท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ปากันฟังธรรมะในทางพระพุทธศาสนาเพื่อจะสอนให้คนเหล่านี้มีกิริยามารยาทเป็นที่เรียบร้อยเข้าหากันดูแล้วมันงามมันผ่องใสเหมือนกับผ้าที่เฮาพับแล้วงามๆเอาใส่ตู้เป็นระเบียบเรียบร้อยดีทางเฮาบ่ได้ยึดเอาธรรมะไว้เหมือนกับของเอาใส่ตู้ใส่ที่อื่นไว้มันคานกันมันดูบ่งามการที่ทำจิตใจอ่อนน้อมผ่องใสมีจิตใจที่อ่อนน้อมอ่อนโยนเหมือนกับผ้าที่เราพับเป็นระเบียบเรียบร้อยเอาไว้เป็นจันเป็นจันกางเกงเอาไว้ที่หนึ่งเสื้อเอาไว้ที่หนึ่งเป็นย่างเป็นเกิบเป็นก้อนบะสูนสารอุนอานกันเอาไว้ของไผ่ของมันมองแล้วมันม่วนตาเข้าไปแผ่ม่วนใจมูนี้เป็นต้นตุลงได้นำเอากรรมที่เป็นระเบียบเรียบร้อยมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังหลายวันแล้วลักษณะของคนที่สงเงียมเจียมตนถ้าว่าเป็นไปได้ทุกคนสงเงียมเจียมตนนี้มันจะงามเป็นระเบียบเรียบร้อยบ่ากระดกกระดักแล้วก็ม่วนตาม่วนใจตัวมูนี้เป็นต้นวันนี้จะได้นำเอามาเสนอเหมือนเก่าเหมือนเดิมทั้งหมดกันมี11ข้อตุลุงได้อธิบายมาแล้วหลายข้อแล้ว4ข้อ5ข้อแล้ว1คือมีใจอ่อนน้อมใจอ่อนน้อมอันนี้ถ้าใจอ่อนแล้วกายก็จะอ่อนตยปากก็จะอ่อนตยถ้าใจกระด้างแข็งร่างกายก็กระด้างแข็งปากก็กระด้างแข็งฟังก็บ่ม่วนพอก็บ่ม่วนข้อที่2มามีความเจียมตนสงเงียมเจียมตนบ่อวดปากกากางแข็งหูแล้วก็ทำเป็นบ่หูเหี่ยก่อนคือเปิ้นอู้ของเปิ้นบางคนมันถึงมีบัดเจียมตนหูล็อกเหลือเปิ้นถามก
ำลังถามเปิ้นสบายดีกาเปิ้นก็จะตอบว่าสบายแล้วก็เปิ้นก็จะอู้เรื่องราวของเปิ้นบางคนนี่ยังบัดทันได้อู้เด้ออู้ไปก่อนแล้วหมู่นี้บัดเจียมตนลืมไปทั้งอู้เปิ้นว่าลูกเปิ้นหายมันก็ลูกมันหายเหมือนกันนะอู้นักเหลือเปิ้นก่อนถามว่าลูกคนนี้ดีก็เปิ้นกำว่าโอ้ใครสนห้อยลูกข้าก็อย่างเงี้ยสนเหมือนกันกำเดียวก็สตางค์กำเดียวก็ตกหันตกนี่อันเนี้ยบัดเจียมตนทั้งที่เฮาถามเปิ้นเฮาเลยมาอู้เหี้ยคนเดียวอันเนี้ยเฮาลืมไปบ่มีไผสั่งบ่มีไผสอนฮือเปิ้นอู้ของเปิ้นเนี่ยก่อนกะเฮาไปฟังอู้เรื่องของเฮาอีหยังกันว่าเปิ้นผัวเปิ้นขี้เหล้าผัวมันก็ขี้เหล้าอีน่ะเหมาะอันเนี้ยมันแปลกนะคนเฮานี่นะมันบ่ได้สงเงียมเจียมตนว่าอันใดไปบ่ได้กึดข้อที่3บ่ถือตัวข้อที่4ไม่ยิ่งยโสข้อที่5ทำตนเหมือนผ้าเช็ดเท้าทำความสะอาดทุกเปิ้นเตียวที่ไหนก็จะสะอาดสะอ้านข้อที่6ทำตนเหมือนกับโคเขาขาดโคเขาขาดโคนี่ก็งัวเนี่ยเหมือนกับงัวที่บ่มีเขาหรือเขาปุดไปบ่นับได้นับควิดไผบ่นับได้นับไปตักไผว่าฮือไผพิจารณาฮือถูกต้องก่อนจะไปเบรกไผช่องหน้าส่องตาลงไปคนที่มันบ่รู้จักมักปุ้นกันคนที่บ่ใจเป็นเกยกันเป็นส่วนตัวเป็นโคเขาขาดบอกควิดไผเพราะว่าเหมือนกับบ่มีเขาบ่มีคำฮู้อู้กับครูบาอาจารย์อู้กับผู้เฒ่าผู้แก่อู้กับพระสงฆ์พระเจ้ามีกิริยาวาจาเรียบร้อยบางคนตุลุงไปได้ยินเขาใส่มันใครเกินลงไปเหมือนกับงัวไม่เป็น3เขา4เขาคันเตื้อเฮาไปเยี่ยมคนป่วยเฮาให้ถามคนป่วยจะได้ระบายความรู้สึกจากจิตจากใจให้เฮาฟังทั้งที่คนป่วยยังอู้ได้อยู่เจียตอนเฮาถามกำใดไปคนที่เฝ้านี่อธิบายให้เสร็จคนที่เป็นพญาติยังอู้ได้ไปเปลืองอยู่บ่ฮือได้อู้แล้วคนที่เฝ้าคนเป็นพญาติอู้เหี่ยหมดเฮาก็ตั้งใจไปเยี่ยมคนเป็นพญาติบาดใจว่าไปเยี่ยมคนเฝ้าอธิบายให้เรียบร้อยถ้าเปิ้นปากบ่ได้บ่รู้สึกตัวอันนั้นก็ว่าไปทำอย่างเตื้อเฮาถามผัวเมียตอบไปถามเมียผัวตอบไปเปิ้นอู้กันพ่องแบ่งกันอู้เหี่ยพ่องอย่าไปฟังอู้คนเดียวมันเป็นมารยาทอย่างหนึ่งแล้วมันเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งถ้าเฮายังบ่ทำตัวเหมือนกับงัวเขาปุดเขาขาดมันจะควิดไปเลยอย่างเงี้ยว่าไปเลยอย่างเงี้ยไปต่อยกัน4 คน5 คนเปิ้นสัมภาษณ์เปิ้นถามก็ปล่อยให้คนอื่นอู้พ่องตัวใกล้ส่งเสริมกันเมื่อรุนเปิ้นเบนหน้าไปหาคนใดให้คนนั้นตอบมารยาทอย่างนี้ถ้าทำได้จาดดีถ้าเบนหน้าไปหาเฮาเป็นคนตอบเปิ้นพุทธาโจทนากับไผ่ให้คนนั้นตอบ
อันนี้จะเป็นมารยาทที่ดีเป็นจริยธรรมที่ดีเป็นคนที่คุณธรรมที่ดีเพราะว่าตุลุงมีประสบการณ์เรื่องนี้มาเปิ้นถามผัวก็ให้ผัวตอบเปิ้นถามเมียก็ให้เมียตอบไปเยอะนะเปิ้นบ่ใจเค้นเอาความอย่างใดมันเหมือนกับเปิ้นสอบคดีถ้าผัวผิดพ้องเฮาก็บ่ทักท้วงในที่ห้านะคือมันแล้วกันไปบางคนนี่บ่ใจอย่างนั้นเปิ้นว่ามากับกัน5 คนกับกันเอาแล้วล่ะบ่ใจโล4 คนน่ะกะนายนั้นเนี่ยมันไปเบรกกันส่งหน้าส่งตามันผิดจรรยามารยาทของคนที่จะเป็นคนดีได้เพราะฉะนั้นที่ตุลุงนำมาเสนอบางคนก็หูบางคนก็บ่หูพี่หู2น้องหู1เฮาต้องเป็นคนมีจิตวิทยาโดยวิทยาทางจิตเปิ้นใครอู้คนหนึ่งตัวไปตอบแทนเหียบ่มีจิตวิทยาเปิ้นตอบผิดน้อยเดียวเปิ้นก็บ่ใจเอาความอย่างตัวใดเปิ้นว่า5 คนตัวหันมี4 คนก็ดักไว้หั่นเหียคือมันแล้วกันไปเหียถ้าจะว่าก็ว่าตอนที่เปิ้นไปแล้วไม่ใช่5 คนนะตะกี้นะ4 คนเนอะอย่างกับมีลูกศิษย์ของตุลุงตัวหนึ่งเขาว่าเปิ้นมาถามว่าตุลุงเดี๋ยวนี้ดังนะเปิ้นเอาเห็นแล้วหลวงพ่อเดี๋ยวนี้ดังไปแถวสมุทรปราการโน่นว่าเอาเห็นแล้วผิดเห็นแล้วถ้าเขาตักคำหั่นมันจะอายเพราะว่าตะกี้ว่าผิดเนอะไอ้ยังดังไปถึงอีกอ่ะแถวนี่เป็นกำเมืองโลกไม่ใช่กำไทยโลกเขาต้องว่ากันมลุนแล้วมันบัดจังกันถ้าไปเบรกคำหั่นเนี่ยเอามีหลายอย่างลองเกิดเอาเถอะกับไปฟังแซงกันเหมือนกับบ่ฮู้อย่างก่อนทำเป็นงัวเขาวอกเขาคาดบ่ต้องไปควิดไปลุบฟังจนบ่ฮู้เรื่องอันนี้เป็นข้อที่6ที่ตุลุงนำมาเสนอทำเหมือนกับโคเขาขาดแล้วเปิ้นจะฮักกำอู้กำจ่าของเฮาข้อที่7ทำตนดุจงูพิษที่ถูกถอนเขี้ยวเป็นว่าฮืดทำตัวเหมือนกับงูที่มีพิษที่ถูกถอนเขี้ยวเห็นแล้วทำตนเป็นอย่างนั้นความจริงเขายังมีเขี้ยวอยู่เขายังมีเล็บอยู่ทำตนไปอ่านก่อนอย่าไปโอหังสลิดแต่เนอะต้องออกไม่ออกบางคนหันหน้าแล้วก็เฮาก็ถึงบอกให้กินเส้นละมันอวดหูอวดลวกนั่นไปนะเนี่ยอย่างบะสะเงียมเจ็มต้นสะโหกสะหากหันก้าสลิดแล้วก็ไขบ่ค่อยพอใจแล้วยิ่งปากออกมาซ้ำบ่ม่วนแปลกนะคนเฮานี่นะบางทีจังเปิ้นก็ถามหาเปิ้นอยู่เนี่ยเฮากำลังไปถามเฮาว่ามาด้วยไผโอ้มาคนเดียวแต่วันนี้ไอ้วอกนั่นมากะเนี่ยก็จังเปิ้นก็ถามหาเปิ้นอยู่มันแปลกนะลองกึดใจเอาเถอะอันนี้เป็นเรื่องแง่ปากคอกนะแง่ที่มันอยู่หิมคอกนั่นนะคนเฮาบ่ได้กึดบ่ได้เอามาใจงัวควายที่มันปล่อยออกคอกแล้วแง่ปากคอกมันบ่กินไปกินหญ้าที่อื่นปุ่น
ฟังเงียดฟังยุกันออกไปมุ่งหน้าไปที่อื่นปุ่นความจริงเนี่ยปากคอกนั่นงามอย่าตายบ่ต้องเตียวไปไกลบ่กินไปกินที่อื่นปุ่นบางกำน่าจะอู้แต่หมูสกำไปอู้กำที่บ่สร้างสรรค์กำปากกำคองสลิดปิดป้างคือมันอยู่ในกรอบเฮาไปหันไม่ยิงตีมวยเฮาไปหันไม่ยิงเต้นดิดอยู่ในบนเวทีพอแล้วมันหมางามตาสลิดอย่างประจายทำตัวเป็นประจายทำมันผิดมนุษยชาติเมื่อเอาหูอย่างอี้แล้วเปิ้นว่าปฏิบัติตามหลักธรรมที่ว่าอัตตัญญุตาหูจักตนว่าเฮาว่าโดยชาติตระกูลยศศักดิ์สมบัติบริวารความรู้หน้าที่เฮามีเจอใดแขกมากะห้องคนตะก่อนเปิ้นเมียกาลูกกาเสาะเมียงเสาะมุลีเสาะน้ำเสาะขันมากเอามาตำผัวอู้เหี่ยคนเดียวเมียก็ไปแยกการตับแตบตั้งในเฮือนบางทีนี่บ่ไปเสาะหยังสักอย่างเปิ้นมาหาบ่ได้ทำตามหน้าที่บ่สังเงียมเจียมตนเจ้าว่านั่นเป็นงูที่มีพิษแทนที่จะเอาน้ำเอาต้ามาสู่ให้เปิ้นกินเอาผ้าเย็นให้เปิ้นเจ็ดเนื้อเจ็ดตัวอู้สุนกับผัวเปิ้นถามผัวตัวตอบแทนอันเนี้ยมันเป็นหญ้าปากคอกผู้หูตั้งหลายเปิ้นหันแล้วเปิ้นติเตียนในใจว่าหมอนี้ยังมาเกินกับผัวแตะผูกเกินว่าใครได้ความจริงแต่เอาตอบแทนเปิ้นอาจจะเป็นความจริงก็ได้เปิ้นมาหาไผเปิ้นมาหาเมียก็ให้เมียต้อนรับมาหาลูกก็ให้ลูกต้อนรับบาปไปยุ่งกับลูกกับเต้าทำเหมือนกับงูที่เปิ้นเอาปิดออกแล้วงูบ่มีปิดเถอะแล้วมันโล่งใจนะอันนี้กำหูกำลักที่สอนให้พี่น้อง10 ชาวชาวบ้านให้ได้นำไปประพฤติปฏิบัติเปิ้นถามผู้เจ้าเน้นตอบแทนเนี่ยขโยมตอบแทนเนี่ยไปที่ไหนลุงไปมานิมนต์เปิ้นนิมนต์วันที่หยังเปิ้นบอกวันที่นั้นที่นี้โอ้เปิ้นบ่ว่างอย่างนี้เป็นต้นควรที่จะให้เปิ้นไปหาตุหลวงไปหาเจ้าอาวาสแล้วเจ้าอาวาสจะได้บอกให้เปิ้นตามความจริงจะได้รับนิมนต์บ่ได้รับนิมนต์มันเหลือกันแสดงปิดออกมาผูกออกมานั้นมันบ่งามบ่ดีพยายามปฏิบัติตามหลักธรรมนี้เถอะถ้าเอาได้เงี้ยจะอี้แล้วจะมีคนฮักจะมีคนชอบสังคมเฮาก็อยู่กันม่วนอกม่วนใจถ้าเปิ้นอยู่ที่ไหนตั้งใดนำเปิ้นไปหาอันนี้ก็ไปทำอย่างเป็นการต้อนรับขับสู้กับคนเฮาหูไปเหี่ยปัดตกปัดเสียงนั้นมันไปล้ำเปิ้นมันมีปิดบางทีก็ปิดน้อยเดียวหูน้อยเดียวถามไปบ่รู้เรื่องละหูเปิดปั้นตักมือดักหัวอยู่อย่าไปฟังเตื้อเหมือนกับเฮาบ่หูบ่ลวกอย่างเนี้ยคบคนได้กูจันกูระดับ เขา
เข้าจันไหนก็ได้คนจะอีเตื้อเอาไปถามคุณงามความดีทำไว้ไปอู้อวดตัวอย่างหมดตกหมดเสียงบ่ฮื้อฝ่ายหนึ่งได้อู้ตัวคนสองคนนั้นนะตัวอู้เหี่ยวคนเดียวพี่น้องต่างหลายลองเปิดทีวีพอเด้อบางทีเอาเป็นดีดูมาบ่ได้อู้หมอนั้นอู้เหี่ยวคนเดียวหมดมาเปลี่ยนกันอู้คนฟังมันก็อารมณ์เสียหมอนี่อย่างจะได้มาด้วยกันสองคนปล่อยเมื่อเปิ้นดักไปเหี่ยตัวอู้เหี่ยวคนเดียวหมดในวิทยุก็ตามเด้อสนทนาปราศัยกันในวิทยุ3 คน4 คนกับกันเปิ้นบ่ได้อู้สักคนมันอู้ไปประตกประเสียงไผ่แม่นออกมาก็ต่อไผ่แม่นออกมาก็ต่อพอแล้วมันบ่ม่วนตาบางคนรำคาญปิดวิทยุปิดทีวีเนี่ยบ่ฟังบ่พอเปลี่ยนกันอู้คนกำ2 กำแล้วต่างคนต่างมีความรู้เหมือนกันความรู้นี่อาจเรียนเทียบเท่ากันได้แต่ว่ามารยาทการอู้กันจานั้นมันเทียบเท่ากันบ่ได้ยศย่อนผ่อนญาณเอากันเอาแบบที่พระพุทธเจ้าของเฮาเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาเดินสายกลางเฮาก็อย่างเดียวกันที่ฟังเวลานี้ใครอู้เต็มที่ก็หยุดเสียก่อนเปิ้นอู้เสียก่อนถ้ามันฉายเดียวนี่ก็บอกว่าอย่างตุลุงอู้ประเดียวนี่อู้คนเดียวอู้ได้ตลอดเวลาถ้ามีเพื่อนมาอู้เหียเฮาก็เปิดโอกาสให้เพื่อนอู้เหียพ้องเอาละเนาะพอสมควรแก่การเวลาแล้วอยู่ดีมีสุขอายุมั่นขวัญยืนหิมากาคืนเน้อยกมือไหว้เน้อจะปั่นปอนแล้วสัพพโลคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัตติโตสัพพเวลามติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะสัพพิติโยวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวะตวนตะลาโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังมุทธาปัญจายโนจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง คลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ออกอากาศณวัดฝายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์ดูต่อไปเนี่ยน้ำจะท่วมทางเนี้ยทางที่ท่วมเนี่ยคนจะตายเยอะเลยเราก็นึกท่านก็คงพูดไปแต่วันนี้ท่านพูดไว้เป็นจริงบอกมันจะมีอีกจะมีมากกันนี้อีกมันจะมีมากกันอีกคนจะตายมากกันอีกท่านว่าไว้นะมันจะระเบิดทางโน้นทางภาคเหนือนะมันจะระเบิดทางโน้นแล้วมันจะไปท่วมทางใต้อีกจะตายมากกันอีกนี่เราก็ยังไม่เชื่อนะ
หรือว่าก็ยังไม่เชื่อเต็มแต่ว่าที่ท่านพูดไปแล้วว่าคนทางใต้จะตายเยอะน้ำท่วมนี่เราก็เชื่อเลยว่าท่านพูดไว้ท่านบอกว่าต่อไปจะมีสงครามศาสนาคนจะฆ่ากันด้วยเรื่องศาสนาพูดมานานแล้ว20-30 ปีบอกท่านนั่งสมาธิเห็นในป่าช้าบันทึกมีไหมทุกวันนี้ยิงกันเรื่องศาสนาใช่ไหมศาสนาไม่ถูกกันนิกายอะไรนิกายซุนนีฆ่ากันคริสต์กับอิสลามก็ไม่ถูกกันอิสลามกับพุทธก็ฆ่ากันเพราะไม่อยากให้มีคนพุทธเขาที่จริงแล้วเขาไม่เข้าใจหรอกคำว่าศาสนาเนี่ยมันเป็นคำสอนที่ดีมากเลยคำว่าศาสนาเนี่ยเป็นคำสอนที่ให้ทุกคนมีความสุขไม่ทุกคนฆ่ากันไม่ทุกคนเบียดเบียนกันคำสอนทุกศาสนาสอนให้เป็นคนใจดีให้รักกันให้เมตตาให้เกื้อกูลกันไม่ให้เอาเปรียบกันนี่คือคำว่าศาสนาทุกศาสนาเป็นความคิดตรงนั้นที่ศาสดาเขาสอนมาแต่คนที่เอาศาสนามาใช้เนี่ยเอามาใช้เป็นกฎหมายบ้านเมืองใช้ผิดเอาตัวตนมาใช้เอากิเลสมาใช้เขาเรียกเป็นศาสนาอัตตาที่ปเตยยะถ้าเป็นศาสนาที่ธรรมาที่ปเตยยะถือธรรมเป็นใหญ่ทุกคนรักสุขกลัวทุกข์ทุกคนรักลูกรักผัวรักเมียรักพ่อรักแม่รักชาติศาสนารักที่ดินที่กินที่อยู่ตัวเองก็นี่คือคำสอนที่ทุกคนรักอย่างนี้พระเจ้าก็มาเติมให้พระพุทธเจ้าก็มาเติมให้ว่าคุณไม่มีที่พึ่งทางใจพระเยซูก็มาเติมให้คุณไม่มีที่พึ่งทางใจนึกถึงพระเยซูสิคุณพระหาเราะก็คุณไม่มีที่พึ่งทางใจนึกถึงพระหราที่พระหราจะช่วยคุณช่วยทำไมช่วยให้คุณมีความสุขไงคุณจะได้มีญาติมากมีมิตรมากมีบริวารมากไม่มีศัตรูทุกคนจะรักกันจะคบกันด้วยเป็นมนุษย์ด้วยกันถ้าภาวนามากเท่าใดก็ยิ่งเมตตามากเท่านั้นยิ่งไม่มีใครเข็นฆ่ากันเลยนี่คือศาสนาสันติภาพศาสนาที่เป็นธรรมาถ้าเป็นอย่างนี้นะทุกคนก็สำเร็จศาสนาเป็นคำสอนที่ดีมากเลยแต่หลวงพ่อท่านก็คงพูดว่าเพราะคนไม่รู้ศาสนาจริงๆก็เอาศาสนามาลบลาฆ่าฟันมาแย่งใครผิดใครถูกใครดีใครไม่ดีแต่ที่จริงแล้วคนเรานี่เกิดมาตามกรรมจำแนกมาหมดแล้วกรรมจะแนกมาให้มาเป็นมนุษย์มาเป็นสูงมาเป็นต่ำมาเป็นดำมาเป็นขาวมาเป็นโง่มาเป็นฉลาดมาจนมาพิกลพิการมาเป็นเศรษฐีหรืออย่าจบกรรมจำแนกมาหมดแล้วแต่เพียงว่าคนคนนั้นจะทำกรรมอะไรให้เริ่มต้นต่อไปถ้าคนที่คิดว่าฉันเกิดมาพิการฉันไม่อยากพิการชาติหน้าฉันจะทำความดีฉันจะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนากรรมจำแนกตัวเองไปสู่ที่สูงเลยไปข้างหน้าก็ไม่มีกรรมอันนี้ฉันเกิดมาโง่ไม่ฉลาดฉันต้องศึกษาธรรมะเรียนรู้ธรรมะให้มากๆขยันทำสร้างบุญกุศลมากกรรมอันนี้ก็จำแนกไปว่าความโง่เราก็หมดไปฉันจะเหมือนคนกลัวจนนึกเนี่ยเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วนี่ถึงว่าศาสนาที่นับถือกันอยู่เนี่ยก็คือที่พึ่งที่แท้จริงก็คือการฝึกฝนทางใจเพื่อเป็นคนดีเพื่อเป็นคนเสียสละเพื่อเป็นคนไม่มีกิเลสมัวเมาถ้าเกิดมาเราคิดว่าเราเป็นมนุษย์เราประเสริฐแล้วเราไม่ต้องทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเราจะเอารวยเอาสวยเอาฉลาดอย่างเดียวมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผลสุดตายไปแล้วเริ่มต้นใหม่เลยไอ้ความรู้ที่เราเรียนมาทางโลกจบแล้วเนี่ยแม้แต่เราจะเป็น
นักวิทยาศาสตร์ด้วยเป็นนักคอมพิวเตอร์ยังเก่งเนี่ยไม่ได้ทำบุญเลยตายไปแล้วก็เกิดมาเป็นมนุษย์ก็เริ่มต้นใหม่ต้องมาเรียนอนุบาลใหม่ปัญญานั้นไม่ตามไปแต่ถ้าเรารู้ว่าเกิดมนุษย์เนี่ยเรายังด้อยอยู่ยังไม่พร้อมยังไม่มีต้องศึกษาธรรมะฟังธรรมะให้รู้เรื่องปฏิบัติให้สงบทานยังไม่มีให้ทานศีลยังไม่มีรักษาศีลภาวนาไม่มีภาวนาให้สงบศึกษาธรรมะฟังธรรมะรู้เรื่องหมดทุกอย่างแล้วเมื่อตายไปแล้วเกิดมาไม่ต้องเริ่มต้นใหม่เลยเหมือนอย่างพระอานนท์เห็นไหมสร้างบารมีหวังว่าขอให้เกิดต่อไปในชาติสุดท้ายเนี่ยขอให้ฟังธรรมะพุทธเจ้าจำให้ได้หมดเลยขอให้เป็นพหูสูตรพอมาเป็นพระนนท์พอมาปฏิบัติธรรมฟังธรรมพุทธเจ้าจำได้หมดเลยนี่เพราะบารมีเต็มไม่ได้เอาความร่ำรวยมาเกิดนะไม่ได้เอาความหล่อความสวยความฉลาดมาเกิดเอาบุญกุศลมาเกิดต่อยอดเลยนี่คือบุญสำเร็จเนี่ยบุญสำเร็จบุญทำให้สำเร็จได้ตรงนี้แต่นี่บางคนก็คิดแบบโลกไงบางคนคิดโลกฉันรวยอย่างเดียวพอฉันมีรถมีบ้านมีเงินมีทองพอแล้วไม่ต้องทำอะไรแต่พอตายพวกนั้นไม่ได้อะไรไปเลยไปเริ่มต้นอนุบาลใหม่พอเกิดใหม่ก็ต้องเรียนใหม่โง่ใหม่เริ่มอาชีพใหม่แต่ถ้าพวกที่มีบารมีเนี่ยทำบุญกุศลให้ตายเนี่ยพวกนี้ไม่ต้องเริ่มต้นต่อยอดเลยเกิดมาฉลาดเลยเรียนรู้อะไรก็เร็วหมดเลยเหมือนพุทธเจ้าเห็นไหมสร้างบารมีจนครบเลยให้ทานจนครบรักษาพอเกิดมาปุ๊บยกนิ้วเดียวเลยชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายจะเป็นศาสดาเอกในโลกแล้วก็สำเร็จเลยนี่คือทำอย่างนั้นไม่ใช่ว่าเป็นพระเจ้าเป็นดินแล้วฉันก็เสวยทรัพย์สมบัติให้อิ่มหนำสำราญตายแล้วฉันจะมาเป็นเจ้าเป็นดินอีกไม่ได้เลยกลับมาเป็นเริ่มต้นใหม่จนใหม่อีกจะคิดว่าเป็นเศรษฐีแล้วก็จะมาเป็นเศรษฐีไม่ใช่ถ้าไม่มีศีลสมาธิปัญญาฝึกฝนอบรมให้รู้พระไตรปิฎกรู้ธรรมะพุทธเจ้าต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยนับหนึ่งใหม่แต่ถ้าทำบุญกุศลไปในชาตินี้ให้เพียงพอแล้วต่อยอดเลยไม่นับหนึ่งใหม่ดังที่สาวกทั้งหลายสาวก80 กว่ารูปปรารถนาหมดเลยนะปรารถนาขอให้ได้เป็นอย่างนั้นขอไปแล้วผลที่สุดความปรารถนาของท่านสำเร็จหมดเลยพวกนี้ต้องทิ้งความรวยนะต้องทิ้งความรวยความหล่อความสวยทิ้งความติดสุขสบายต้องไปเอาบุญกุศลมาแทนแล้วจึงจะได้สิ่งนี้ไปนี่คนเข้าใจผิดเยอะนะเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเยอะคิดว่ารวยแล้วให้คนจนไปทำบุญก็แล้วกันฉันมีสุขให้คนมีทุกข์ไปนั่งสมาธิก็แล้วผลที่สุดไอ้คนที่ไม่นั่งสมาธิเนี่ยเสียใจมากเลยทำใจไม่เป็นเพราะยอมรับไม่ได้ยอมรับความผิดหวังไม่ได้ยอมรับความแก่ความเจ็บความตายไม่ได้ยอมรับความพัดพรากจากกันไม่ได้ยอมรับไม่ได้อย่างภาคใต้เนี่ยคนยอมรับไม่ได้เพราะเขาไม่ได้เตรียมตัวมาเขาเตรียมตัวไปสนุกเตรียมตัวไปกินให้อิ่มนอนให้สนุกเที่ยวให้สนุกไปดื่มไวน์ดีๆเบียร์ดีๆเขาไม่ได้คิดเขาจะตายเขาไม่ได้เตรียมไปหาความทุกข์นี่คือสิ่งที่เขารับไม่ได้และญาติทั้งหลายก็รับไม่ได้ที่ได้ข่าวว่าลูกหลานตัวเองไปตายนี่เป็นเหมือนอกจะแตกเลยนะถ้าคนเตรียมใจได้ว่าไปที่ไหนก็ต้องตายไปที่ไหนก็ต้องพัดพรากจากกันทำใจเสมอเลยเดินออกจากบ้านเนี่ยจะได้กลับมาตายบ้านหรือเปล่าคิดว่าชีวิตเราไม่เที่ยงแล้วลมหายใจหยุดตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเนี่ยเนี่ยที่ตายเราไม่รู้อยู่ตรงไหนลมหายใจเมื่อไหร่ก็ไปก็แค่ลมหยุดพอคิดอย่างนี้ได้คนก็เตรียมตัวก็จะไม่ประมาทก็คิดจะสร้างความดีฉะนั้นการปฏิบัติเนี่ยเราจะต้องฝึกนะฝึกเอาไว้ให้ใครอะทำสมาธิไว้ให้ใครให้ตัวเองเนี่ยตัวเองจะได้เป็นคนข่มกล้าต่อสามารถทนได้ทนเขาด่าได้ทนเขาสาปแช่งได้
ทนก็นินทาได้ เขาสรรเสริญดีก็ไม่หลงตามหรือเขามาก่อกวนยั่วยวนอะไรเราก็มีสติอยู่ผลที่สุดสิ่งที่เราทำเนี่ยคือเอาไว้ช่วยตัวเราคนเราไม่มีเจ็บหรือมีเจ็บทุกคนคนเราไม่มีพัดพรากหรือมีพัดพรากทุกคนคนเราไม่มีผิดหวังหรือมีผิดหวัง